ตุใดพระคริสต์ทรงดีต่อฉันในวันที่ฉันล้มลงหมดแรงไม่เหลือไม่ว่าใครก็คงไม่อาจเติมสิ่งที่หายไปในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกายในใจร้องหาพระองค์ช่วยเติมเต็มฉันช่วยให้มันผ่านพ้นในใจร้องบอกกับฉันว่าพระเจ้าดีต่อฉันและพระองค์ทรงเติมฉันในวันที่อ่อนล้าแต่ทรงทันเวลาเส
ทรงเป็นมากกว่าคนธรรมดาตาบอดกลับหายดีโรคที่เคยเป็นพระองค์ทรงรักษาทรงเห็นคุณค่าของคนทุกคนสอนถ้อยคำมากมายด้วยเอาใจใส่ทรงเต็มด้วยฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่เปี่ยมด้วยพระปัญญาหาใครมาเทียบได้กับพระองค์ผู้นี้พระเยซูน่าเสียดายที่คนเหล่านั้นไม่ยอมรับพระองค์แต่สำหรับฉันจะไม่รักได้อย่างไรเมื่อพระเจ้ายอมทิ้งอำนาจยิ่งใหญ่สิ่งที่เห็นคือความรักที่มากจนถึงที่สุดยอมให้องค์พระบุตรรับสภาพมนุษย์เพื่อช่วยเราจะไม่รักได้อย่างไรเมื่อพระองค์ทนทุกข์บนไม้กางเขนสิ่งที่เห็นคือความรักที่มากจนถึงที่สุดรักเรามากที่สุดรักแม้ต้องยอมหยุดหายใจกลั้นน้ำตาไม่ไหวเมื่อทรงล้างเท้าให้ฉันซาบซึ้งในความถ่อมใจเปลี่ยนท่าทีข้างในฉันกลายเป็นคนใหม่โดยพระองค์ผู้นี้พระเยซูน่าเสียดายที่คนเหล่านั้นไม่ยอมรับพระองค์แต่สำหรับฉันจะไม่รักได้อย่างไรเมื่อพระเจ้ายอมทิ้งอำนาจยิ่งใหญ่สิ่งที่เห็นคือความรักที่มากจนถึงที่สุดยอมให้องค์พระบุตรรับสภาพมนุษย์เพื่อช่วยเราจะไม่รักได้อย่างไรเมื่อพระองค์ทนทุกข์บนไม้กางเขนสิ่งที่เห็นคือความรักที่มากจนถึงที่สุดรักเรามากที่สุดรักแม้ต้องยอมหยุดหายใจรักแม้ต้องยอมหยุดหายใจ วันนี้ข้าเฝ้าพระองค์
ใจชอกช้ำเหลือเกินข้ารำร้องต้องการพระองค์ขอทรงอย่าทอดทิ้งข้าไปเมื่อไม่มีแรงข้าจะนั่งลงนับพระคุณที่มีอยู่มากมายขอพระองค์นำได้โปรดทำการรื้อฟื้นหัวใจใหม่ให้ข้าพ้นวันโหดร้ายใจที่ยับยั้งแตกสลายขอพระองค์ทรงเยียวยาจนกว่าหายดีน้ำตาทุกๆหยดบาดแผลที่เคยมีวันนี้ขอพระเมตตาก็รอคอยคำคืนเปลี่ยนเป็นเช้าข้าเฝ้ารอรักพระองค์อยู่ทุกเวลาพระบิดาโปรดทรงรักษาข้าด้วยความรักข้ารู้พระองค์ได้ยินบทเพลงคร่ำครวญของใจหลบอยู่ในใต้ปีกพระองค์ข้าอุ่นใจในรักมั่นคงเมื่อไม่มีแรงข้าจะนั่งลงนับพระคุณที่มีอยู่มากมายขอพระองค์นำได้โปรดทำการรื้อฟื้นหัวใจใหม่ให้ข้าพ้นวันโหดร้ายใจที่ยับยั้งแตกสลายขอพระองค์ทรงเยียวยาจนกว่าหายดีน้ำตาทุกๆหยดบาดแผลที่เคยมีวันนี้ขอพระเมตตาคือรอคอยคำคืนเปลี่ยนเป็นเช้าข้าเฝ้ารอรักพระองค์อยู่ทุกเวลาพระบิดาโปรดทรงรักษาข้าด้วยความรักใจที่ยับยั้งแตกสลายขอพระองค์ทรงเยียวยาจนกว่าหายดีน้ำตาทุกๆหยดบาดแผลที่เคยมีวันนี้ขอพระเมตตาคือรอคอยคำคืนเปลี่ยนเป็นเช้าข้าเฝ้ารอรักพระองค์อยู่ทุกเวลาพระบิดาโปรดทรงรักษาข้าด้วยความรักพระบิดาโปรดทรงรักษาข้าด้วยความรัก
พระบิดาที่รักนับตั้งแต่วันนั้นวันที่ลูกเจอวันที่ลูกเกิดขึ้นมาใหม่ลูกก็ได้ความรักที่ไม่สมควรได้รับมันช่างยิ่งใหญ่เกินถ้อยคำใดอธิบายได้โอ้จากวันนั้นมาก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจแต่เกิดแสงสว่างภายในทำให้ลูกเห็นทางข้างหน้าจึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดาที่ทรงตามหาลูกจนเจอพระบิดาที่รักแม้กระทั่งวันนี้ยิ่งนึกทุกทียิ่งคิดทุกทียิ่งซาบซึ้งใจจากที่ไม่เชื่อในรักไม่คิดแม้แต่ยอมรับแต่พระองค์กลับเราจนลุกปรับรักที่มีให้โอ้จากวันนั้นมาก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายในทำให้ลูกเห็นทางข้างหน้าจึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดาที่ทรงตามหาลูกจนเจอจึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดาที่ทรงตามหาลูกจนเจอฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังสุดโทรมไปแต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวันเพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้นจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรบางหาที่เปรียบมิได้เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแค่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่แต่เห็นแค่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งม
กับสิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งมองไม่เห็นนั้นก็ทวารนิรันดร์ยาดีดาดีดายาดีดาดีดายาดีดาดีดา2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 ถึง 18 เลย 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 ถึง 18 เลย เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแค่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่แต่เห็นแค่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งมองไม่เห็นนั้นก็ทวารนิรันดร์ยาดีดาดีดายาดีดาดีดาแต่เห็นแค่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งมองไม่เห็นนั้นก็ทวารนิรันดร์ยาดีดาดีดายาดีดาดีดายาดีดาดีดาเพราะว่าเราไม่ได้เห็นแค่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่แต่เห็นแค่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งมองไม่เห็นนั้นก็ทวารนิรันดร์ยาดีดาดีดายาดีดาดีดาแต่เห็นแค่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่ ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมไม่ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไป
พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจช่วยได้คนชั่วอย่างฉันครั้งนั้นฉันลงพระองค์ตามหาตาบอดแต่ฉันเห็นแล้วปวงมันวางไว้ทุกภัยหลายอย่างตามทางฉันพ้นมาแล้วแต่เพราะพระคุณฉันจึงคลาดแคลวพระองค์นำฉันกลับบ้านพระคุณทรงให้ใจฉันยำเกรงเร่งให้ความกลัวต้องหนีพระคุณอันเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ไม่มีหมู่มารได้ใช้พระเจ้าประทานแต่สิ่งที่ดีพระธรรมให้มีความหวังพระองค์คุ้มครองป้องกันทุกทีเมื่อมีสิ่งชั่วบิดาเมื่อเราได้ไปอยู่เมืองสวรรค์ชาตินั้นนับหลายพันปียังมีเวลาร้องเพลงสรรเสริญเท่ากันกับเมื่อเริ่มต้นพระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ พระเยซูจึงตรัสตอบคนนั้นว่า พระบัญญัติอันดับแรกคือ โอ้ชนอิสราเอลจงฟังเถิดองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นพระเจ้าองค์เดียว พวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่าน ด้วยสุดความคิดของท่าน และด้วยสุดกำลังของท่าน ส่วนพระบัญญัติที่สำคัญอันดับสองคือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ไม่มี
เป็นพระบัญญัติที่สำคัญอันดับสองคือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไม่มีพระบัญญัติอื่นใดที่สำคัญยิ่งกว่าพระบัญญัติเหล่านี้ไม่มีพระบัญญัติอื่นใดที่สำคัญยิ่งกว่าพระบัญญัติเหล่านี้ ในวันที่ต้องทุกข์ทนสับสนและต้องผิดหวังในโลกที่ช่างโหดร้ายมองไปไม่มีหนทางแค่คิดมันก็หมดหวังว่าพรุ่งนี้จะทำอย่างไรแต่มีเสียงที่ดังสะท้อนข้างในหัวใจนั่นคือคำสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้แค่ปล่อยวางและไว้วางใจแม้ความทุกข์ยังไม่แปรเปลี่ยนพระองค์มีแผนการที่เกินเข้าใจไม่หวั่นไหวในทุกเรื่องราวแม้มันจะเป็นอย่างไรหากว่าพระองค์สัญญาไว้ฉันจะรอวันวานไม่เคยทิ้งกันวันนี้ทรงโอบกอดฉันพรุ่งนี้จะไม่เปลี่ยนไปฉันเชื่อวางใจพระองค์ผู้ที่ทรงจับมือฉันในวันที่ยืนไม่ไหวเพราะมีเสียงที่ดังสะท้อนข้างในหัวใจนั่นคือคำสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้แค่ปล่อยวางและไว้วางใจแม้ความทุกข์ยังไม่แปรเปลี่ยนพระองค์มีแผนการที่เกินเข้าใจไม่หวั่นไหวในทุกเรื่องราวแม้มันจะเป็นอย่างไรหากว่าพระองค์สัญญาเอาไว้ฉันจะรอ
เป็นดังแสงเล็กๆที่ส่องเข้ามาเป็นความหวังที่มีข้างในหัวใจช่วยนำหนทางให้ก้าวเดินข้ามผ่านจนได้มาพบสิ่งที่สวยงามในค่ำคืนนี้ในคืนที่มีแสงดวงดาวพร่างพราวส่องให้มองเห็นรักของพระเจ้านำทางหัวใจให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทยได้ชีวิตใหม่อยู่ในความรักพระองค์พระเจ้าผู้เป็นความหวังในค่ำคืนนี้ในคืนที่มีแสงดวงดาวพร่างพราวส่องให้มองเห็นรักของพระเจ้านำทางหัวใจให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทยได้ชีวิตใหม่อยู่ในความรักพระองค์พระเจ้าผู้เป็นความหวังคืนที่มีฝนเทโหมกระหน่ำคงจะทำได้เพียงแค่รอให้จางหายในเวลาต้องเจอวันลำบากทำไมมันยากเย็นเนิ่นนานไม่ผ่านไปเกิดคำถามซ้ำๆเมื่อไรจะสิ้นสุดได้ยินเสียงที่ดังและพูดในจิตใจทุกอย่างเป็นเรื่องชั่วคราวจะกลายเป็นแค่ภาพเก่าไม่นานก็เช้าทรงมีหนทางให้เราก้าวไปสักวันจะต้องพ้นผ่านไม่ว่าจะนานแค่ไหนให้รักพระองค์ดูแลโอบกอดหัวใจเรื่องมากมายร้ายดีทุกๆอย่างเป็นแค่วิวข้างทางไม่ใช่เป็นจุดหมายเมื่อเราเดินข้ามพ้นวันเวลาถ้าได้มองย้อนมาเห็นมุมที่ต่างไปเกิดคำถามซ้ำๆเมื่อไรจะสิ้นสุดได้ยินเสียงที่ดังและพูดในจิตใจทุกอย่างเป็นเรื่องชั่วคราวจะกลายเป็นแค่ภาพเก่าไม่นานก็เช้าทรงมีหนทางให้เราก้าวไปสักวันจะต้องพ้นผ่านไม่ว่าจะนานแค่ไหนให้รักพระองค์ดูแลโอบกอดหัวใจทุกอย่างเป็นเรื่องชั่วคราวจะกลายเป็นแค่ภาพเก่าไม่นานก็เช้า
ผ่านไปมีเรื่องมากมายปวดร้าวไม่อยากลืมตาเมื่อหัวใจมันเหน็บหนาวฉันแค่ไม่อยากจะก้าวไปใจที่ไม่มีเรี่ยวแรงมันล้าเพราะทางอีกไกลอาจจะชินชาเพราะเรื่องราวที่มากมายเหมือนฉันไกลห่างจากพระองค์แต่ย้อนคิดถึงพระพรอีกครั้งเหมือนฝนที่ชุ่มช่ำเรานำให้ฉันพ้นผ่านในวันวานที่ส่งเคียงข้างภาพเหล่านั้นย้ำให้ฉันอุ่นใจได้รู้พระองค์นี้เคยห่างหายหัวใจมีแรงใหม่มีความหวังและลุกขึ้นยืนผ่านวันคืนที่มีง่ายได้กลับไปมองย้อนพระพรวันก่อนฉันก้าวต่อไปใจที่ไม่มีเรี่ยวแรงมันล้าเพราะทางอีกไกลอาจจะชินชาเพราะเรื่องราวที่มากมายเหมือนฉันไกลห่างจากพระองค์แต่ย้อนคิดถึงพระพรอีกครั้งเหมือนฝนที่ชุ่มช่ำเรานำให้ฉันพ้นผ่านในวันวานที่ส่งเคียงข้างภาพเหล่านั้นย้ำให้ฉันอุ่นใจได้รู้พระองค์ไม่เคยห่างหายหัวใจมีแรงใหม่มีความหวังและลุกขึ้นยืนผ่านวันคืนที่ไม่ง่ายได้กลับไปมองย้อนพระพรวันก่อนฉันก้าวต่อไปมีความหวังและลุกขึ้นยืนผ่านวันคืนที่ไม่ง่ายได้กลับไปมองย้อนพระพรวันก่อนฉันก้าวต่อไปบางเวลาที่ต้องหมดหนทางมองทางใดมันก็ไม่เห็นใครทุกอย่างแตกสลายเธอรู้บ้างไหมใครที่พร้อมจะช่วยเธอการเดินทางมันช่างไกลแสนไกลไม่มีแรงเพราะจะเดินข้ามไปมันเดือยจนแทบไม่ไหวอย่าเพิ่งท้อแท้แต่จงก้าวเดินต่อไปพระเจ้าเป็นความหวังทรงเป็นแสงสว่างในทางที่มืดมนวันนี้แม้จะดูหมด
ท้อให้เธอมองไปที่ฟ้าไกลที่แสนสวยงามของวันใหม่ความหวังคือพลังใจให้ก้าวเดินต่อไปเมื่อท้องฟ้ากลายมาเป็นสีเทาเป็นดังเงาที่ปกคลุมหัวใจความกลัวจะไม่หวั่นไหวแต่จงรอคอยไม่นานฟ้าจะสดใสทุกครั้งที่เหนื่อยล้าลองมองที่ปลายทางแม้มันจะแสนไกลวันนี้แม้จะดูหมดหวังวันพรุ่งนี้แม้จะดูโหดร้ายอยากจะขอให้เธอมั่นใจพระเจ้านั้นไม่เคยห่างไกลวันไหนที่ใจของเธอท้อให้เธอมองไปที่ฟ้าไกลที่แสนสวยงามของวันใหม่ความหวังคือพลังใจให้ก้าวเดินต่อไปพระเจ้าเป็นความหวังทรงเป็นแสงสว่างในทางที่มืดมนวันนี้แม้จะดูหมดหวังวันพรุ่งนี้แม้จะดูโหดร้ายอยากจะขอให้เธอมั่นใจพระเจ้านั้นไม่เคยห่างไกลวันไหนที่ใจของเธอท้อให้เธอมองไปที่ฟ้าไกลที่แสนสวยงามของวันใหม่ความหวังคือพลังใจให้ก้าวเดินต่อไปมีบางสิ่งที่เราอาจไม่เหมือนความแตกต่างที่ตรงข้ามกัน เปลี่ยนเอาคำว่าเธอและฉันมารวมเป็นคำว่าเรา พระเยซูผูกพันให้เรารักร่วมทางเดินเป็นพี่น้องกัน เพื่อจะนำแผ่นดินสวรรค์ไปถึงผู้คนมากมายต่างกันแค่ไหนแต่ไม่แยกกัน อย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทาง ถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทอมใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหนแต่ไปด้วยกัน จับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่างขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ขอพระองค์ผูกพันให้เรารักให้อภัยซึ่งกันและกัน โลกจะกลายเป็นดังสวรรค์เมื่อเรารวมเป็นหนึ่งเดียวต่างกันแค่ไหนแต่ไม่แยกกันอย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทำใจฟังกันและกันต่างกันแค่ไหนแต่ไปด้วยกันจับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง
ขวากน้ำทำเราแยกทาง ถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทำใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหนแต่ไปด้วยกัน จับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ทุกอย่างคงดูยากเย็นถ้ามองด้วยตา ในช่วงเวลาที่เราต้องเจอวันเลวร้าย แต่ใจไม่ลืมเรื่องราวมากมาย จะเจอสิ่งใดพระองค์อยู่ตรงนี้ ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคง แต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจ เมื่อทรงนำไปผ่านสิ่งร้ายๆสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา พระองค์ทรงมีแผนการเกินเราเข้าใจ และมีพระพรมากมายที่เราจะได้เห็น เชื่อพระสัญญา แม้ดูยากเย็น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าไม่เปลี่ยนไป ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคง แต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจ เมื่อทรงนำไปผ่านสิ่งร้ายๆสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา ถึงแม้โลกนี้จะคอยกดดันให้ท้อใจ แต่ความหวังของเรานั้นอยู่ในพระองค์ ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคง แต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจ เมื่อทรงนำไปผ่านสิ่งร้ายๆสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา พระองค์มีสิ่งดีที่สุดให้เรา
ถึงกางเขนให้เห็นอุโมงค์ของพระองค์เจ้าที่พวกผู้หญิงโศกเศร้าที่ทูตสวรรค์พิทักษ์รักษาเมื่อบรรจุในอุโมงค์อย่าให้ข้าลืมเกสเซมานีอย่าให้ข้าลืมความทรมานอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวานโปรดนำไปถึงกางเขนให้ข้าเต็มใจแบกไม้กางเขนทุกวันจะแบกเดินตามให้ข้ารวมทุกข์กับพระเยซูเพราะพระองค์แบกแทนข้าอย่าให้ข้าลืมเกสเซมานีอย่าให้ข้าลืมความทรมานอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวานโปรดนำไปถึงกางเขนอย่าให้ข้าลืมเกสเซมานีอย่าให้ข้าลืมความทรมานอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวานโปรดนำไปถึงกางเขนอย่าให้ข้าลืมความรักอ่อนหวานโปรดนำไปถึงกางเขน ได้ยินเสียงของพระเจ้า เรียกข้าให้มาเข้าเฝ้า พระองค์ชำระความบาปหมดเวรด้วยโลหิตจากกางเขน ขอพระองค์เมตตาข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกำเวร แม้ข้าเหน็ดเหนื่อยเพราะบาปพระองค์ประทานเรี่ยวแรงบาดแผลชั่วช้าเลวสามปานใด โปรดให้สะอาดผ่องใส ขอพระองค์เมตตาข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกำเวร พระองค์เส
กางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร ข้าต้องการพระเยซูยิ่งกว่าเพชรนินจินดาอยากเป็นศิษย์พระองค์ยิ่งกว่าเศรษฐีเงินตราข้าต้องการพระเยซูยิ่งกว่าบ้านเรือนไรนาอยากให้พระเยซูนำทางชีวาพระเยซูเป็นยอดปรารถนาของข้าทรงช่วยพ้นบาปทุกเวลาข้าต้องการพระเยซูยิ่งกว่าเป็นราชาซึ่งโลกนี้มีให้ข้าข้าต้องการพระเยซูยิ่งกว่าเกียรติแห่งโลกาข้าจงรักภักดีต่อพระองค์ผู้รักข้าข้าต้องการพระเยซูยิ่งกว่าชื่อเสียงเลิศฟ้าจะรักและสัตย์ซื่อต่อพระบุตราพระเยซูเป็นยอดปรารถนาของข้าทรงช่วยพ้นบาปทุกเวลาข้าต้องการพระเยซูยิ่งกว่าเป็นราชาซึ่งโลกนี้มีให้ข้าข้าต้องการพระเยซูยิ่งกว่าความสุขสำราญข้าไม่อยากจะเดินตามโลกียวิสัยข้าต้องการพระเยซูยิ่งกว่าความเบิกบานใจอยากให้พระองค์นำไปเมืองวิไลพระเยซูเป็นยอดปรารถนาของข้าทรงช่วยพ้นบาปทุกเวลาข้าต้องการพระเยซู
อนำพระทัยสำเร็จพระเยซูเราแสนชื่นชมยินดีขอสรรเสริญทางชีวิตองค์จอมราชาเรารักพระองค์พระเยซูเราแสนรักพระองค์สิ่งที่เคยพบสิ่งที่เคยเจอไม่มีสิ่งใดอิ่มใจเราเท่าพระองค์ทรงเป็นความรัก
รเสริญเทิดทูนองค์จอมราชาขอให้พระนามพระองค์เป็นที่เคารพสักการะทั่วโลกนี้ขอให้อาณาจักรสวรรค์ของพระองค์มาตั้งอยู่บนโลกนี้และขอให้นามพระทัยพระองค์สำเร็จในสวรรค์เป็นเช่นไรให้เป็นไปอย่างนั้นในโลกนี้พระนามเยซูเรารักพระองค์พระนามเยซูเราร้องสรรเสริญเทิดทูนองค์จอมราชาขอให้พระนามพระองค์เป็นที่เคารพสักการะทั่วโลกนี้ขอให้อาณาจักรสวรรค์ของพระองค์มาตั้งอยู่บนโลกนี้และขอให้นามพระทัยพระองค์สำเร็จในสวรรค์เป็นเช่นไรให้เป็นไปอย่างนั้นในโลกนี้นามพระองค์เป็นที่เคารพสักการะทั่วโลกนี้ขอให้อาณาจักรสวรรค์ของพระองค์มาตั้งอยู่บนโลกนี้และขอให้นามพระทัยพระองค์สำเร็จในสวรรค์เป็นเช่นไรให้เป็นไปอย่างนั้นในโลกนี้พระบิดาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซูเรารวมคำอธิษฐานขอพระทัยพระองค์สำเร็จเป็นจริงพระบิดาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซูเรารวมคำอธิษฐานขอพระทัยพระองค์สำเร็จเป็นจริงขอให้อาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเราในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปนั้นให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์องค์อาเมน
ให้พระองค์เป็นจริงในเราในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้นให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์เมื่อมองดูความบริสุทธิ์ของพระองค์เมื่อเพ่งดูความรักมั่นคงของพระองค์ทุกสิ่งในชีวิตของเราโดยคุณค่าเมื่อเทียบกับพระองค์ เมื่อทำตามน้ำพระทัยของพระองค์เมื่อเธอทูลความรักมั่นคงของพระองค์ทุกสิ่งในชีวิตของเราโดยคุณค่าเมื่อเทียบกับพระองค์ เราจึงสรรเสริญเราจึงสรรเสริญพระองค์ชีวิตเราอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์เราจึงสรรเสริญเราจึงสรรเสริญพระองค์ชีวิตเราอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์เราจึงสรรเสริญเราจึงสรรเสริญพระ
เสียงชื่นมาสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระเยซูยกชูพระนามพระองค์ร้องเป็นเสียงโมทนาขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเยซูร้องเพลงด้วยความชื่นบานทั้งใจและวิญญาณมอบแด่พระองค์ทั้งใจและวิญญาณมอบแด่พระองค์ ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยั้งหยุดพระเมตตาคุณนั่งลงมาอยู่เสมอไม่ทุกเช้าเราในดวงใจสาบซึ้งทุกวันใหม่พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรงความรักนั้นของพระเจ้าไม่เคยยั้งพระเมตตาคุณนั่งลงมาอยู่เสมอไม่ทุกเช้าเราในดวงใจสาบซึ้งทุกวันใหม่พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรงไม่ทุกเช้าเราในดวงใจสาบซึ้งทุกวันใหม่พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนักพระองค์ทรงความเที่ยงตรง ที่สุดหัวใจนมัสการพระเจ้าองค์เดียวนมัสการพระเจ้าองค์เดียว
ฉันได้พบบางอย่างแสนจะดูหอมหวานมองแล้วกลายเป็นสีชมพูฉันอัศจรรย์ฉันได้พบรักพระเยซูได้รู้ว่าพระองค์รักฉันจะขอสรรเสริญนิรันดร์ทุกเวลาอยากบอกพระองค์อยากบอกรักฉันรักพระเยซูรักฉันรักพระเยซูรักผู้ทรงเป็นความรักนิรันดร์เพราะพระองค์นั้นทรงรักเราก่อนด้วยรักอากาเปนั้นช่างหวานเหลือเกินคำบรรยายหลงรักพระเยซู ฉันรักพระเยซูรัก ฉันรักพระเยซูรักผู้ทรงเป็นความรักนิรันดร์เพราะพระองค์นั้นทรงรักเราก่อนด้วยรักอากาเปนั้นช่างหวานเหลือเกินคำบรรยายหลงรักพระเยซูจิตใจเรานั้นกระหายพระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำทรงเป็นความปรารถนาแห่งจิตใจเราที่อยากสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็งทรงเป็นผู้เดียวที่เรารักเธอทูลทรงเป็นความปรารถนาแห่งจิตใจเราที่อยากสรรเสริญพระองค์ เราต้องการพระองค์กว่าเงินทองพระองค์เท่านั้นให้เราอิ่มใจ พระองค์เดียวทรงประทานความยินดีและทรงเป็นที่รักของเรา ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็งทรงเป็นผู้เดียวที่เรารักเธอทูลทรงเป็นความปรารถนาแห่งจิตใจเราที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นเพื่อนและพี่ชายที่รักทั้งทรงเป็นองค์ราชาเกรียงไกรเรารักพระองค์ยิ่งกว่าผู้ใดมากยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกา ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็งทรงเป็นผู้
เราเท่าพระองค์ทรงเป็นความรักและทรงเป็นทุกสิ่งเราขอเชิดชูยิ่งจอมราชาของเราพระเยซูเราขอพระคุณพระองค์ทรงทำทุกสิ่งให้เราขอนำพระทัยสำเร็จพระเยซูเราแสนชื่นชมยินดีขอสรรเสริญทั้งชีวิตองค์จอมราชาเรารักพระองค์พระเยซูเราแสนรักพระองค์พระเยซูเราแสนรักพระองค์ จอมราชาขอให้พระนามพระองค์เป็นที่เคารพสักการะทั่วโลกนี้ขอให้อาณาจักรสวรรค์ของ
ไทยพระองค์สำเร็จในสวรรค์เป็นเช่นไรให้เป็นไปอย่างนั้นในโลกนี้พระนามเยซูเรารักพระองค์พระนามเยซูเราร้องสรรเสริญเทิดทูนองค์จอมราชาขอให้พระนามพระองค์เป็นที่เคารพสักการะทั่วโลกนี้ขอให้อาณาจักรสวรรค์ของพระองค์มาตั้งอยู่บนโลกนี้และขอให้นามพระทัยพระองค์สำเร็จในสวรรค์เป็นเช่นไรให้เป็นไปอย่างนั้นในโลกนี้นามพระองค์เป็นที่เคารพสักการะทั่วโลกนี้ขอให้อาณาจักรสวรรค์ของพระองค์มาตั้งอยู่บนโลกนี้และขอให้นามพระทัยพระองค์สำเร็จในสวรรค์เป็นเช่นไรให้เป็นไปอย่างนั้นในโลกนี้พระบิดาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซูเรารวมคำอธิษฐานขอพระทัยพระองค์สำเร็จเป็นจริงพระบิดาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซูเรารวมคำอธิษฐานขอพระทัยพระองค์สำเร็จเป็นจริงขอให้อาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเราในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปนั้นให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์
สรรเสริญเราจึงสรรเสริญพระองค์ชีวิตเราอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์เราจึงสรรเสริญเราจึงสรรเสริญพระองค์ชีวิตเราอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์เราจึงสรรเสริญเราจึงสรรเสริญพระองค์ชีวิตเราอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์เราจึงสรรเสริญเราจึงสรรเสริญพระองค์ชีวิตเราอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ชีวิตเราอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ เ
เรานั้นรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ เราปรารถนาได้มาใกล้พระเยซู
So much of our life is lived in a fog of automatic, habitual behavior. We spend so much time on the hunt. But nothing ever quite does it for us. And we get so wrapped up in the hunt that it kind of makes us miserable. I had everything I ever wanted. I had everything I was supposed to have. Everyone around me said, "You're successful." But really, I was miserable. There was this gaping void in my life. So I tried to fill that void the same way many people do, with stuff. Lots of stuff. I was filling the void with consumer purchases. I was spending money faster than I was earning it, attempting to buy my way to happiness. I thought I'd get there one day. Eventually, happiness had to be somewhere just around the corner. I was living paycheck to paycheck, living for a paycheck, living for stuff. But I wasn't living at all. At a time when people in the West are experiencing the best standard of living in history, why is it that at the same time there is such a longing for more? I think of that as a kind of biologically based delusional craving. That auto-craving is a good strategy to keep animals alive, including early human animals, in really harsh conditions. But these days, today, it creates a disconnect. You're like a puppet whose strings are being pulled by Mother Nature and evolution, reaching back tens of millions of years. We still feel restless. We still are always scratching and clawing for more. It's why lottery winners are miserable. It's why homeowners have 3-car garages. The first car creates an exponential, awesome rush of happiness and joy and utility. The second car comes about because we tire of the first car, and as humans, we're wired to become dissatisfied. It's an addiction, really. And we are encouraged to maintain the addiction through technology and information. American culture has, for the most part, these blinders on. There's definitely this illusion of what our lives should look like, whether it's advertising or your Instagram or Facebook feed. It's this illusion that our lives should be perfect. It's natural to use other people's lives and even imagined lives, the confections we see in advertisements, as a yardstick. You open Vanity Fair or Esquire and you see very sexy and glamorous lives. And then the projects, for most people, seems to become, how can I get that or as close to that as I'm going to get? There can be an immense amount of dissatisfaction trying to live that way. And many of us see no alternative but to live that way. Advertising has polluted and infiltrated culture. It's in our movies,
It's in our television shows. It's in our books. It's in our doctor's offices. It's in the taxi cabs. It's in the bar sitting next to you. The person who you think you're just having an idle chat with could have been placed there by an alcohol company. It's been a slow evolution. This is not something that just happened yesterday. This is something that has been sold to us over, say, the past 100 years, slowly but surely, by those that want to make a whole lot of money. Now that's what I call a good-looking car. They want us to believe that you really need these things. Every year that passes, there's more stimuli, there's more pressure, there's more options, there's more media, there's more noise. And by streamlining and simplifying and just letting people know that they have the option, it's that wake-up call that is really valuable and in a very critical time right now. It got to a point in my life where I didn't know what was important anymore. Then, at some point when I was approaching 30 years old, I noticed something different about my best friend of 20-something years. Josh, he seemed happy for the first time in a really long time, like truly happy, ecstatic. But I didn't understand why, because we had both worked at the same corporation. We had both wasted our 20s climbing the corporate ladder together. And he had been just as miserable as me. So I did what any good best friend would do. I took him out to a really nice lunch. I think we went to Subway. And I sat him down and I asked him a question. Why the hell are you so happy? He spent the next 20 minutes telling me about this thing called minimalism. Before I discovered minimalism, I think my life looked like pretty much anyone else's. I had a lot of stuff. Hundreds, thousands of books. DVDs and VHSs, closets full of expensive clothes. All of these things that I brought into my life without questioning. But when I started letting go, I started feeling freer and happier and lighter. And now as a minimalist, every possession serves a purpose or brings me joy. I have a bed and a chair and a radio, and I have some furniture in my dining room. In my kitchen, I have appliances. I don't have any excess stuff. Everything that I look around at, I have to be able to justify to myself, not to anyone else, but just justify to myself. Does this add value to my life? And if not, I have to be willing to let go. Ryan and I just finished writing a book about the last 5 years of our lives, from being these suit and tie corporate guys to minimalists. And so now we're going to get on the road for 10 months this year and promote that book, but really promote a message we really believe in, a simple living message of living more deliberately with less. Oh, and I'll need a jacket. We'll see where the journey takes us. So you presented this as a 12-minute talk, 8-minute reading. Okay. Yeah. Cool. Because I just don't want to feel rushed to the talk, that's all. Right. Ready? I was born ready. Nice. Hello, thanks for coming out. My name is Ryan Nicodemus, and this is the Joshua Fields Milburn. And together we run a website called theminimalists.com. So today, Josh is going to read from our new book, but first I'm going to tell you a story about how we became the Minimalists.
we've never been shut out. So as long as one person shows up, that's all that matters. I feel really good. We've had events where we've had 2 people show up, and that was amazing because we got to spend time with 2 people and add value to their lives in a different way. I'm a hugger, man. Okay. Thanks for coming out, man. John, Thanks for coming out and seeing the talk, man. Yeah, for sure. Yeah, absolutely. Our pleasure. Thank you. Did you forget your Kindle and badge in there? Oh, yes. Thank you. From the day I was born until the 2nd grade when my parents got divorced, I had like the perfect quintessential mom and dad. When my mom left my dad, she just really went off the deep end. By junior high, we had a lot of people over at the house. And later I found out they were in there smoking crack. They would cook crack. By the 8th grade, the SWAT team was kicking in our door, busting my mother for selling drugs. It was a drug that overtook my mother. Josh had a very similar childhood to what I did. My very first memories of my father extinguishing a cigarette on my mother's chest. Shortly after she left my father, she started drinking. It was my biggest fear that I was going to get taken away from her. When she was sober, she was a phenomenal mother. I think she kind of felt trapped. My mom always complained about money. She didn't have any money. I remember being poor growing up. And I remember thinking, when I graduate high school, I want to start on a path that is going to take me somewhere other than a struggle. Half a mile turn left on the San Pedro Drive. We're currently on our way to NPR for a radio interview. Those are our peeps. That's our demographic. Howdy. You're looking for Rita Daniels. I think so, yes. The Minimalists. We are indeed. How are you? I'm Scott. I'm Ryan. I'm a hugger, man. Oh, nice to meet you, buddy. Oh, thanks for we're having filming us. too. Joshua. Nice to meet you. All right. I think my light bulb moment is when I was showing my guys how to sell cell phones to a 5-year-old. I was like, what am I doing? This mentality of getting a better promotion, getting a better house, getting a better car, getting a bigger paycheck, being able to buy more expensive bar tabs. And to do that, I had to sell cell phones to 5-year-olds. There's a template out there. You can call it the American Dream or keeping up with the Joneses or whatever. That's just a template. It's not the template. And once we realize that, I think we can create our own template that works just for us. The American Dream has a long history. It started out as a concept that was really more about opportunity. The U.S. is a land of opportunity where somebody could start out at the bottom, work hard, and do well. There's no question that what it means to have made it or to have achieved the American dream in the United States has increased tremendously in material terms. $100,000 a year plus kind of income became more and more an aspirational norm across the society because that's what's portrayed as normal on TV. A 6-figure income. Beginning from about the mid-1990s, Americans went on a buying spree that was probably unprecedented in human history. And a lot of it had to do with the cheapness of products coming mostly from China. Whether we're talking about fashion, electronics, all types of household goods. So stuff's cheaper, but it's also more available. You can order stuff 24 hours online, they're big box stores.
we ended up accumulating a lot more stuff. So much so that even though we have about 3 times the space per person that we used to in the 50s, so a lot more space, we got so much stuff, we need space on top of that, and so there's a 2.2 billion square foot personal storage industry. So you have people living in these enormous homes. And if you really look at it, people don't use the space that they have. Someone did a study and they showed a heat map of like where people traveled inside their homes over the course of a normal day. It was a family of 4 and they were in a very average home. And what they found is that people used about maybe 40% of their space. Nobody used the dining room. No one used the living room. There was a big, porch. No one used the porch. I mean, I'm not saying this is the way everyone lives. Some people use dining rooms, but it creates this big vacuum that you have to fill. So people are throwing all this crap into their homes that they don't need. We're living our life depending on the space we've got rather than creating our space to fit our lives. It's so easy to go wrong, and you wind up with 3 dining tables in the same house. Well, you got to run pretty fast to eat at 3 tables at the same meal. Very average home. And what they found is that people used about maybe 40% of their space. Nobody used the dining room. No one used the living room. There was a big, porch. No one used the porch. I mean, I'm not saying this is the way everyone lives. Some people use dining rooms, but it creates this big vacuum that you have to fill. So people are throwing all this crap into their homes that they don't need. We're living our life depending on the space we've got rather than creating our space to fit our lives. All this crap into their homes that they don't need. We're living our life depending on the space we've got rather than creating our space to fit our lives. It's so easy to go wrong, and you wind up with 3 dining tables in the same house. Well, you got to run pretty fast to eat at 3 tables at the same meal. Nothing is more responsible than living in the smallest space you possibly can. We've probably sold or donated, I'd say at least 90% of our stuff. I mean, you can't bring all your stuff into a tiny house. I was commuting about 2 hours a day and then sitting in a cubicle for 10 to 12 hours a day. I had gained a lot of weight. I was unhappy. And I was kind of like, what's wrong with me? I should be happy. I've got all this stuff. Nice home, great husband.
And Logan was like, well, you know, you could probably quit your job if we simplified and moved into a smaller apartment. And I was like, what the hell are you talking about? I don't want to get rid of my stuff. I found a YouTube video, saw the tiny houses, and I was hooked. Hi, Earl. What's up, dude? I think the biggest thing for me, at least in the beginning, was the financial side of things. When we looked at our budget and the numbers, I was like, well, let's just give it a go. If I hate a smaller apartment, we can always upsize. I think there's this element of affordability, simplicity, and sustainability that just makes tiny houses seem like the perfect solution to a problem we haven't yet figured out, which is how do we go from working all throughout a lifetime to enjoying a lifetime with a bit of work here and there. For a long time, when people were looking to buy their first house, they looked at their budget and they said, how much money do I have to spend? Oh, I have $500,000. Let me buy whatever $500,000 can get me. And the big mistake there was that these individuals didn't have $500,000. They had a loan that would guarantee them that amount. And of course, after a few years of people buying houses that they weren't actually buying, they were just hoping to buy someday, the entire housing market collapsed. We're down 1.7% here, a loss of 37 points or so. Apple shares are just getting hammered this morning. We're down by between 3 and 4.5% generally across these markets. Let's talk about the speed with which we are watching this market deteriorate. It was the worst day on Wall Street since the crash of 1987. This could be the most serious recession in decades. And that means life, as most Americans know it, is about to change, in some cases dramatically. I think where that has left us in the wake of a recession is with a really, really strong appeal to buying a house outright. The vision that really came out of Life Edited is just like, hey, I think we got to take a step back here. We're very much a mission-based company. The mission being to do more with less. So the Life Edited prototype apartment started with me buying a place, 420 square feet in New York, and coming up with a really aggressive program. What I was asking for was a lot. Live at home for a couple, be able to have a sit-down dinner for 10 or 12, be able to have guests over in a civil manner, and be able to work at home with some sort of standing desk. Very quickly, I realized that small space made so much sense environmentally, but it also made sense on many other levels. One of the things that we really want to do is design homes around A, how people live, and B, what's truly important, creating more social homes, homes that actually bring people closer together. It was kind of an incredible experience because going from the 1,200 square foot space, I had never felt more calm in my life. There was less stuff to think about, our overhead was lower. This is when I first started to say, this Life Edited thing, this philosophy, maybe there's something to it. A beautiful future for us would be to do development that does really well financially, has a much lower footprint, and have lots of developers copy what we're doing. And so that it really spreads and we start to change how we live as Americans and just change this desire for the bigger is better philosophy. I think we've only begun to re-examine what it means to be successful in life. It's no longer that white picket fence. It's no longer that McMansion. I think that people are beginning to recognize that they've maybe been tricked and that they maybe have more agency over their options than they once thought they did. We're out sharing a recipe. We're not out here trying to proselytize. I'm not trying to convert anyone to minimalism.
but I do want to share a recipe and see if there are ingredients that other people can get value from and apply those ingredients to their own life. There's this underlying discontent, and I think that it starts to manifest in our stuff. And what I'm finding as we go out on the road and we talk to so many people, everyone is looking for more meaning in their lives. We're at the Tucson Book Festival. We're getting ready to go sign some books. And then a little bit later, we'll do our speech. Man, look at all these people waiting to get their books signed by us. Let's sit on the outside. This just doesn't feel like us. If one person comes, then we will go out to the front and stand there. Okay. What's up, man? Love your stuff. Oh, thanks. I'm a hugger, brother. I'm gonna give you a hug. Yeah. I follow you guys on Facebook, and you got your talk this afternoon. What time is it at? We are at 7 o'clock. Imagine a life with less stuff, less clutter, less stress and debt and discontent. A life with fewer distractions. Now imagine a life with more time, more meaningful relationships, more growth and contribution and contentment. So it's funny because people will inevitably come up to us and they'll be like, now I'm not a minimalist like you. I've got this book collection. I love books and I've got a nice big library and I love the way the books smell. I love turning the pages. I love how they feel. I love lending them out to my friends and then we talk about the books later. And I'm like, hey, keep your books. It sounds like you get a lot of value out of your books. And that's what I would say with any type of collection. If you get a book or whatever, that's great. Make sure you minimize it afterwards. But I'd love to get a hug from you as well. You know, we're big time huggers, so they're free and transferable. Make sure you grab one from us afterward. I was 27 years old. I was the director of operations for 150 retail stores. It was December 23rd, 2008. I got a phone call from my mom. I sent it to voicemail because I was in a meeting at 7 p.m., going through this barrage of emails. And I realized I had several voicemails. One was from my mom, and she had been sober for a while, but I could tell in the message she had been drinking. On her voicemail, she just said, "Honey, it's me. Can you call me back?" She told me the doctors have found something. She found out she had stage 4 lung cancer. She went through chemo and radiation, but stage 4, you usually don't get out of that. I got to hospice, my mom was still in the bed. It was the first time I cried in my adult life. Sobbed uncontrollably. I kept saying, "I'm sorry." I didn't even know why at the time I was saying it. It just was the only thing that I could say. I really wish that I would have spent more time with her. My mother's death still hangs in the air around me. And now, during the same month, my 6-year marriage is ending. But even while Rome is burning, there's somehow time for shopping at IKEA. See, when I moved out of the house earlier this week, toting my many personal belongings in large bins and boxes and 50-gallon garbage bags, my first inclination was, of course, to purchase the things I still needed for my new place. You know, just the basics. A shower curtain, towels, a bed, and
Oh, I need a couch and a matching leather chair and a love seat and a lamp and a desk chair and another lamp for over there. And oh yeah, don't forget about the sideboard that matches the desk and a dresser for the bedroom. And oh, I need a coffee table and a couple end tables and a TV stand for the TV I still need to buy. And now that I think about it, I'm gonna want my apartment to be my style. You know, my own motif. So I need certain decoratives to spruce up the decor. But wait, what exactly is my style? And do these stainless steel picture frames embody that particular style? Does this replica Matisse sketch accurately capture my edgy but professional vibe? Exactly how edgy am I? What espresso maker defines me as a man? Does the fact that I'm asking these questions preclude me from being a, quote, man's man? How many plates and cups and bowls should a man own? I guess I need a dining room table too, right? And a rug for the entryway and bath mats, and what about that one thing? That thing that's sort of like a rug, but longer? Yeah, a runner. I'm gonna need one of those. And I'm also gonna need, well, hell, what else do I need? My name is Sam Harris. I'm an author and neuroscientist, and I'm interested in how our growing understanding of ourselves scientifically can and must and really should change our conception of what it means to live a good life. Gratifying desires in a starkly materialistic way is really an interesting phenomenon. You have this thing that you were obsessed about, but then the new version comes out, which is new and improved in a dozen ways. When it comes to the newest, hottest, most crave-worthy status symbols, you can bet customers will wait long hours to snag one. And now you no longer care about the one you have. In fact, the one you have is a source of dissatisfaction. I think we're confused about what's going to make us happy. Many people think that material possessions are really at the center of the bullseye, and they expect that gratifying each desire as it arises will somehow summate into a satisfying life. It is clear that as human beings, we have strong attachment, initially in our lives to people who are caring for us. And sometimes it feels like those attachments spill over to objects, as if they were as important as people. I'm not so sure that we have such a great relationship with things. I was talking to the author and sociologist Julie Shore, and I said, the problem with our society is that we're too materialist. And she said, actually, if you think about it, in some ways, we're not material enough. We are too materialistic in the everyday sense of the word, and we are not at all materialistic enough in the true sense of the word. We need to be true materialists, like really care about the materiality of goods. Instead, we're in a world in which material goods are so important for their symbolic meaning, what they do to position us in a status system based on what advertising or marketing says they're about. The status quo in the fashion industry right now is driven by fast fashion. Maybe when our moms were shopping for clothes, or our grandmothers, there were 4 seasons a year, or maybe even 2 seasons. You dressed for the cold, you dressed for the warm. Now we work in a cycle of 52 seasons per year.
They want you to feel like you're out of trend after 1 week so that you will buy something new the following week. There have actually been accounts of big fashion retailers bailing all of the clothes from 1 week together, slashing through them with scissors, destroying them and leaving them on the side of the road so that nobody can resell them or even wear them. They want consumers to buy as much clothing as quickly as possible. The era of fast fashion in which we're making clothes in sweatshops, so we're not paying the true labor costs and we're not paying the ecological costs of these things, drove the price of apparel down so far that used apparel became worthless. I like to think rice and beans cost more than used apparel. In historical terms, that's the world upside down. And that represents the economics of such an extreme and profound unsustainability. For a scholar of these things, it's kind of breathtaking and horrifying. Fast fashion is what's happened to apparel and then increasingly to the whole consumer goods sector. Almost anything in the home now, it becomes an object of fashionability. And that's been a just dramatic transformation. If you think about the concept of fashion, it embodies in it the idea that you can throw things away, not when they're no longer usable, but when they no longer have that social value or they're no longer fashionable. I think people buy because they're trying to fulfill this void inside of them. And I know that because that was me. But no matter how much stuff we buy and how many different fads that we try, we don't become a more whole person. We keep looking. This hunger never gets fulfilled. I think it goes to the bottom line fact that you can never get enough of what you don't really want. In other words, deep down, we don't really want more goodies, more toys, more cars. We want what they will bring us. We want to feel whole. We want to feel content. This mindless consumption, this same thing that's not making us happy is also causing the degradation of our habitat. We can afford to have 350 parts per million of carbon dioxide in the atmosphere. We're closing in on 400 parts per million. It's caused by the burning of oil, of natural gas, of coal, of all the fuels that we use to power our consumer economy, to power the making of crap that we don't need. This is real, and we really have to do something about it. We're not going to ever be able to achieve the environmental gains that we're seeking while still expecting our lives to be the same. We're going to have to give up a lot. The secret is that a lot of that we're not actually going to miss. It has been like 4+ years that I've technically been homeless, though I go to new countries and rent flats, so it's maybe in between homes, or maybe home full. I just have a lot of homes, just not in one place, not for very long. It's always interesting, you go on a date or something and have to explain, well, yes, I'm homeless. Maybe I shouldn't lead with that. When I first started reducing the number of things in my life and started getting rid of essentially everything that didn't fit into these bags, so I went through and took photos of everything that I owned in the world and counted. And as a result, I found out that I had 51 things in the entire world. I started living this way about 4 years ago. I was running a branding studio. I'd always wanted to travel the world, and I had never left the country. And that was kind of a sign of my failure in a lot of ways. So I started up a blog, left my career behind in Los Angeles, and started looking for something new, something a little bit different, and something a little bit more in line with what I wanted out of life. And now I carry everything that I own on my back, much like a hermit crab or turtle. I was able to get rid of everything that I owned that didn't fit into carry-on luggage, which was an immense decision and not something that I expected from the get-go.
I realized very quickly I wouldn't need as much, and came to the conclusion that anything I left behind would probably be left behind forever. What did it at the end of the day? Knowing this path had been well tread, the direction I was going, and these very, very successful men and women with all of this money and all this prestige and all this professional background behind them, they weren't happy. They're very successful, but not in an absolute sense. They're dollars and cents successful. It seemed far more likely that I could find something, find a definition of success that would actually get me to a place where I was both successful and just incredibly happy. It does look like money can buy happiness in some sense. In global research, below $70,000 US a year, adding greater material well-being is linked to greater psychological well-being. But when you start pushing past that rough threshold, money doesn't buy happiness. You can have more money, but you're not happier. Jim Carrey has a quote where he says, "I wish everyone could become rich and famous so they could realize it's not the answer." The first response is always this: well, it's easy for Jim Carrey to say. He's rich and famous, right? And I'm like, wait a minute, who else could say that? It would take someone rich and famous to be able to say it's not worth it. We all need to have our basic needs met. Having a house, food on the table, being safe. That's really important to recognize because not everyone has those things. You think that more money is going to, say, give you security. The problem is that you don't necessarily have control over making more. One thing you do have control over is spending less. What you do have control over is having less, and that by having less, you automatically stretch what you do have. It's not so much about financial gain for me as it is about financial freedom, which is the ability to wake up in the morning and spend one's day as they see fit. And part of why we consume a thing is that we work for so long, and a lot of people aren't finding fulfillment in their jobs, and they need some way to tell themselves that it is worth it, that it is amounting to something more than a few numbers in a bank account. There's more to life than bills and money and work. How do you win? You win by the traditional monikers of success. You win by how many zeros are at the end of your paycheck. I remember I was sitting, in a Barnes & Nobles, and I was deciding what major I would study, and all I was doing was leafing through this book. It was a book that showed degree versus earning potential over time. And that's when I zeroed in on finance and accounting. My entire life became about winning with a capital W. My entire life became about being the guy that would be respected. Had a series of vertical leaps through my 20s, which landed me to this place in 2008. I'm making a ridiculous six-figure salary. I've got a corner office. And on December 31st, 2007, my boss calls me into his office, and he tells me that I'm getting a promotion. And this was it. This was the game changer. This is me being a junior partner in this firm, and everything that I'd ever worked for was gonna be handed to me right then and there. In banking terms, I was minted. And I remember just hearing this man say that, and it was just a really bizarre kind of ethereal moment where I was like watching this happen, it was almost, and I walked out of his office and I walked back into my own, and I just closed the door behind me and I just started weeping because I realized that I was completely and utterly trapped, and that I would never be able to walk away from that amount of money ever in my life. And any dream that I had of living a life of purpose and meaning and being an adventurer and somebody that would actually take risks and live a life that's deliberate and intentional, those were gone. When you see your life scripted out and you recognize that this is not anything I want. Why am I doing this? This guy that's handing me this, I don't want to be him. I don't envy his life. Maybe this was never for me to begin with, and maybe if I don't leave right now,
I'm gonna be that dude for the rest of my life. And I just took the elevator down 28 stories and that was it. And ever since then, I decided that this life was gonna be mine and it was gonna be wildly, flamboyantly my life, you know? Ready? Here it is. Nevada, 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 Nevada! Yeah! We're back in Nevada! Woo! Yeah, that was good. All those people are waiting. That's what we're. And I'm not sure where they're supposed to be. I'm thinking. Yeah. Do you want to go take a look over here? Sure, we can do that. We're scrambling to find seats for roughly 30 people. This is the most disorganized night of the tour so far. We're in Las Vegas, go figure. And the space that we rented here, for whatever reason, aren't ready for us, even though that we paid to rent the space. Thankfully, there's some awesome people here who are really helping us. Somehow we're gonna make this work. Yes. Wow. Thank you very much. You know, it's funny. I used to think rich was earning $50,000 a year. Then when I started climbing the corporate ladder in my early 20s, I quickly began earning 50 grand. But I didn't feel rich. Something went wrong. I had to go back to the drawing board. And I found out that I hadn't adjusted for inflation. Okay, so we can pontificate for only so long. We're really here for you, as Ryan mentioned. And so we like to do what we call questions and attempted answers. You're dedicated, you're creative, you're innovative, you have a sincere desire for mankind. The very people who the wolves of Wall Street fear, and to me, you're moving yourself from the war. If you're really talking about mentalism, the ultimate mentalist is a hermit, a recluse, or a monk. And to me, that's not going to change the world. You know what I'm saying? You're the only threat to that system. You're right. There are two sides of the spectrum. I think, you know, we're ideally somewhere in the middle of that, right? Because I don't think there's anything wrong with consumption. The problem was compulsory consumption, buying stuff because that's what you're supposed to do. That's what advertising tells you to do, or that's what the magic template is for happiness. And then when you get it, you realize that it doesn't make you as happy as you thought it would. Yeah, it was a great comment. Thank you so much. But try to destroy those wolves of Wall Street. I'm serious. Amen. Let me grab a hug. Yeah, thank you so much. I tell you, their personality and their straightforwardness and answering all the questions, that charisma about it is what's connecting with the people, as you can see yourself. It's like 4:30 in the morning. Yes. And we are gonna go be on TV. Good morning, 5:23. A lot of us look forward to buying the latest gadget or smartphone. But this morning, I'm joined by two men who've taken what they say is the simpler route and are living a life of minimalism. Hi, we're here for 5 o'clock hour and 6 o'clock hour. Josh and Ryan with the Minimalists. I was living the American dream, and I realized it wasn't my dream. I looked around all the stuff in my life when my mother died and my marriage ended, both in the same month, and started questioning what was actually important, what things were actually adding value to my life. And I realized that many of the things that I bought to make me happy, they weren't actually doing their job. Okay, well, good luck to you. Take it easy. Don't do too much. Don't buy anything today, all right? Amen. Good luck with that. We'll be back in just a bit. Well, next at 5:30, the latest on the search for a missing Malaysian flight that disappeared 5 days ago. Plus, how you can show your... Minimalism is not a radical lifestyle. I absolutely believe in quality over quantity, right? So I'd much rather have one nice sweatshirt than a closet full of ugly sweatshirts that I don't enjoy wearing. I don't own a lot of clothes now, but all the clothes I do own are my favorite clothes. So let's take a look at what I have packed for 10 months of traveling. I'm wearing my one pair of jeans. Got a couple denim shirts. I have a short sleeve button-up Oxford,
a few t-shirts, a blow dryer. Every good minimalist has a blow dryer. And plenty of underwear. Now here's the secret with underwear. You have to have one color that's in the middle. This is how you separate your dirty underwear from your clean underwear, with the red pair of underwear. Toiletry bag. Everyone needs a toiletry bag, obviously. And I also have a laptop with me, but that's it for 10 months. We didn't really have a plan, which is pretty much our story. In 2010, when I was really digging into this decluttering and simplifying, I thought about the one place in my house that was the most cluttered, and that was my closet. And so I decided to create a minimalist fashion challenge to use less than what I had. So Project 333, the challenge for me was to wear 33 items for 3 months. And the 33 items included clothing, jewelry, accessories, and shoes. And that's where I usually lose people. It was a great way for me to really see what I needed, what I was using, and just if it would make a difference. And so I was working in advertising. I had a lot of clients I had to see every day. I'd go to sales meetings, and for that first 3 months, nobody noticed. The story got picked up by the Associated Press because so many people were writing about it and practicing it and trying it. In this video, I'm going to talk more about how I plan my Project 333. Project 333. Project 333. And I thought, oh boy, this is it. And they didn't notice. So I probably went that full year until I left my job with no one really knowing that I was dressing with only 33 items. I do this thing called Project 333, and it just kind of helps me keep my wardrobe really simple. I went from this giant closet where I had, I don't know, 100 sweaters to now having this super tiny wardrobe and being able to share a closet with Logan. And that's made a big difference. Just, I don't fret about what I'm gonna put on in the morning because all the stuff in my closet is awesome. At least I think so. There's something about not being prepared for every moment that actually helps you engage with your community. Being pregnant, for instance, it's such a limited time. I had a dress-up event to go to, and I said to David, let me go see if I can find a dress. And I was thinking, gosh, this is really outdated. I have 2 months left. The event is next week. What am I gonna do? So I called a couple of my girlfriends. Hey, do you have any dresses I can, go through? But in the past, I definitely would have bought what I needed when I needed it, because that's what you do. You prepare yourself, for your situation. The beauty of it is it's become very communal. Our friends ask us for stuff. We've become closer to people because of it. Mark and I got married in 2005, and a year later, I started feeling really bad. Had a lot of vertigo and tingling and fatigue. That following year got really bad, and in July I was diagnosed with MS. And at first we were both terrified. It was hard. That was a tough time. I mean, immediately my response wasn't, I gotta simplify things. I'm a slow learner, so I decided I had to really push hard to prove that I was okay. And so I worked more. I worked out more. I really pushed myself for probably that first month, and I felt terrible. In any disease or sickness, one of the biggest factors, one of the things that contributes to these things in a negative way is the stress in your life. By getting rid of these things in our lives, these material items and all this excess that we used to live in, good things happen. Since then, I have not had what I would consider a relapse. I'm in better health than I was before I was diagnosed. People always tell you, or at least they did for me in the early stages of MS, you have to listen to your body. Like, listen to my body? I can't even listen to my family. I don't know how I'm gonna hear my body. And so as I started to move that stuff out,
I was able to finally realize what I had sacrificed by being busy, by engaging in constant work. We have this capacity for focus, but we're living in a context where we are continually moving from one stimulus to the next in search of the dopamine experience, where we're rewarded by the next email or the next retweet or the next thing that comes into our phone rather often. I think there's a price we pay for that. It's really become an issue. There was a Nokia study that says the average person checks his or her phone like 150 times a day. You walk down the street in any major city, locked into their devices. We are totally in the matrix. And it's easier to be mindless and just read the paper, update your social media feed, and consume. Because you can do anything you want, you can potentially do everything you want. But to do everything you want, you have to sacrifice the things that really are important. When it comes to the overwhelm, the easiest way to solve that is to turn it off. Really, just turn it off. It was really powerful to realize that most of my life was in a daydream. In an apparent attempt to garner sympathy. I got here to ABC News when I was 28 years old. I was a really ambitious young guy. And my way of compensating for my insecurity about being such a newbie was to throw myself into the job and really become a workaholic. And after 9/11, I raised my hand to go overseas and cover the ensuing conflicts. We were fortunate this week to have our reporter Dan Harris on a trip organized by the Taliban. We arrived at night, a spine-rattling ride down a single, mangled road into a city under siege. Spent a lot of time in Iraq and Afghanistan without really thinking much about the psychological consequences. And when I came home from a particularly long trip in Iraq, I got depressed. And then I did something really, really dumb, which was I started to self-medicate with recreational drugs. It was enough, according to my doctor, to provoke a panic attack on live television. We're going to go now to Dan Harris, who's at the news desk. Dan. Health news now. One of the world's most commonly prescribed medications may be providing a big bonus. Researchers report people who take cholesterol-lowering drugs called statins for at least 5 years may also lower their risk for cancer. But it's too early to prescribe statins slowly for cancer production. That does it for news. We're going to go back now to Robin and Charlie. It raised the level of adrenaline in my brain, which, according to my doctor, primed me to lose it on Good Morning America in front of 5 million people. 5.019 million people, according to the Nielsen ratings. That moment set me off on a weird and windy road that ultimately led me to the last thing that I ever thought would be useful for anybody, which was meditation. We're ruminating about past and future in a way that keeps us from really connecting with the present moment in a way that values it as good enough. Meditation is a technique of finding well-being in the present moment before anything happens. You can be happy and satisfied simply being aware of the sensation of breathing. Very rarely are we fully dedicated to one thing. We're interrupting ourselves or allowing ourselves to be interrupted by these streams of data and what would in any other context be thought of as distractions, but now we think of them as just sort of all necessary parts of our bandwidth. If I leave my phone in my pocket and it's on vibrate mode, unconsciously I'll flinch when it vibrates. I even flinch when it doesn't vibrate, thinking it vibrates. And that kills that little discussion, like those nanoseconds of distraction
I think has a hugely detrimental effect. Everywhere I look, it's like constant high-frequency flinches. This anticipation of novelty has the character of making us the lab rat that's just pressing the bar. Meditation is a great antidote to that. People around here at ABC News would ask me, why are you meditating? Parenthetically, what's the matter with you? What happened to you? Eventually, I started to answer, oh, because it makes me about 10% happier. And I could see the looks transform from scorn/skepticism into interest. Like, oh, that sounds reasonable. I'd like that. One of the best pieces of advice I've ever received in my entire life was from a meditation teacher named Joseph Goldstein. I was asking him about the utility of worry. In the specific context, I was talking about whether it makes sense to worry about missing a flight. และคำถามต่อไปนะครับมีพี่น้องบางท่านถามผมนะฮะและข้องใจมากเกี่ยวกับเรื่องว่าคือเราหายใจเอาพระคริสต์อยู่ในพระคัมภีร์ข้อไหนสำหรับการหายใจเข้าเพื่อรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เต็มล้นนะฮะคือไม่มีข้อพระคัมภีร์แต่เราจะเห็นว่าลมนะครับหรืออากาศนะฮะลมเป็นคำเดียวกันในภาษากรีกนะครับเป็นคำเดียวกันกับวิญญาณนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาษาฮีบรูหรือภาษากรีกก็ตามคำว่าลมเนี่ยทุกครั้งที่เราเห็นในพระคัมภีร์นะครับว่าวิญญาณก็คือคำเดียวกันกับลมนั่นเองนะฮะในยอห์นบทที่20ข้อที่22นะครับพระคัมภีร์กล่าวว่าพระองค์ก็ระบายลมหายใจให้เขาและกล่าวว่าจงรับพระวิญญาณเถิดนะครับ receive the Holy Spirit นะฮะคือความจริงอยู่ที่นี่นะครับคือพระเยซูในสภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะหรือในสภาพของพระวิญญาณเนี่ยพระองค์ทรงเป็นขนมปังเป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับเรากินได้จากทางการรับเข้าหายใจเข้าและจากการอ่านนะครับพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นอาหารแห่งชีวิตเป็นพระคำที่มีชีวิตเป็นความจริงและเป็นฤทธิ์เดชซึ่งเป็นอาหารเป็นชีวิตของพระคริสต์นะครับพระคริสต์เองที่อยู่ในสภาพของอาหารที่ให้ชีวิตแก่เราได้นะฮะและอีกทางหนึ่งก็คือการหายใจเข้านะครับคือรับเข้าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือพระเยซูเป็นน้ำแห่งชีวิตนะครับ living water นะครับเป็นน้ำแห่งชีวิตก็คือการสรรเสริญพระเจ้ารับพระเจ้าเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางหายใจก็ตามทางไหนก็ตามอธิษฐานก็ตามยกย่องสรรเสริญพระเจ้าอะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งเราเชื่อว่าเรากำลังรับการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณด้วยชีวิตพระคริสต์นะฮะไม่ว่าจะเป็นการหายใจหรือการอ่านพระคัมภีร์หรือการอธิษฐานการอะไรก็ตามนะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่าเรารับพระเยซูคริสต์ที่เป็นพระวิญญาณเนี่ยในสภาพของอาหารแห่งชีวิตนะครับ the bread of life และในสภาพของน้ำแห่งชีวิตนะครับคือสันติสุขเนี่ยก็คือ joyfulness หรือว่า living water นะครับและอันที่3ก็คือเป็นอากาศหายใจเป็นลมหายใจเป็นวิญญาณที่เรารับเข้ามาเพื่อให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณนะครับก็คือ the air นะครับก็คือลมนะฮะคำถามต่อไปนะฮะคือพี่น้องถามผมมาว่าคริสเตียนเด็กหรือคริสเตียนศาสนาที่จะไม่ได้เข้าไปในราชอาณาจักรสวรรค์ในยุคหน้าแต่เขาจะต้องถูกบ่มถูกบังคับถูกตีสอนให้สุกงอมเพื่อที่จะได้รับความรอดในวันสุดท้ายรอดจากบึงไฟนรกอยู่ในพระคัมภีร์ข้อไหนสำหรับเรื่องคำว่าบ่มให้สุกงอมนะครับเป็นคำที่ผมใช้แต่แท้ที่จริงนะครับคือการตีสอนคือการลงโทษคือการที่ปล่อยให้อยู่ข้างนอกอาณาจักรคือไม่ได้เข้าไปในอาณาจักรเขาจะอยู่แบบทนทุกข์ร้องไห้ขบเคี้ยวฟันเป็นการใช้หนี้ให้ครบนะฮะเนื่องจากว่าการดำเนินชีวิตเป็นคริสเตียนแต่ไม่เป็นคริสเตียนนะฮะคือเป็นครอบครัวคริสเตียนแต่ไม่ใช่ครอบครัวคริสเตียนเป็นคริสตจักรแต่ไม่ใช่คริสตจักรเป็นศิษยาภิบาลแต่ไม่ใช่ศิษยาภิบาลเป็นผู้เชื่อแต่คำพูดแต่การกระทำไม่มีนะครับซึ่งอาจจะพอมีเล็กๆน้อยๆนะฮะเป็นคริสเตียนก็แบบว่าไปโบสถ์อ่านพระคัมภีร์ทำดีบ้างนะฮะแต่ชีวิตยังไม่มาถึงมาตรฐานของพระบัญญัติใหม่ของพระเยซูคริสต์ที่ก่อตั้งในมัทธิวบทที่5บทที่6และบทที่7นะครับซึ่งเขาจำเป็นที่จะต้องอยู่ข้างนอกอาณาจักรเพื่อใช้หนี้ให้ครบและอยู่อย่างร้องไห้ขบเคี้ยวฟันทนทุกข์ทรมานเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าการดำเนินชีวิตใหม่การรับใช้ด้วยตัวใหม่การดำเนินชีวิตด้วยพระคริสต์ที่อยู่ในเราเนี่ยเป็นยังไงคือตลอดชีวิตเขาแสวงหาการรับใช้การใช้เวลาอยู่กับการประกาศข่าวประเสริฐไล่ผีรักษาโรค
นำคนมาเชื่อใช้เวลาอธิษฐานอดอาหารอะไรก็ตามนะครับเป็นลักษณะของศาสนาแต่คนที่จะเข้าในราชอาณาจักรคือจะต้องมีจิตใจใหม่นะครับไม่เกี่ยวกับการรับใช้นะฮะการรับใช้ต่างๆเนี่ยเป็นเลข0000ที่อยู่ข้างหลังของเลข1เลข1หมายเลข1นะครับก็คือจิตใจใหม่นะครับความชอบธรรมนะครับความชอบธรรมคือความดีคือจิตใจใหม่เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีเพราะว่านี่คือหลักการแห่งความรอดในยุคสุดท้ายหรือการได้เข้าในราชอาณาจักรในยุคสุดท้ายยุคหน้านะฮะซึ่งเป็นงานแต่งงานงานเลี้ยงการฟื้นฟูแผ่นดินโลกการที่พระเยซูจะนำอาณาจักรลงมาครอบครองโลกนี้เป็นเวลา1,000 ปีนะครับและเรานะฮะผู้ชนะเนี่ยถ้าหากมีจิตใจใหม่แล้วความชอบธรรมเหนือกว่าฟาริสีและธรรมอาจารย์ดำเนินชีวิตที่มนุษย์โลกเห็นนะครับเห็นพระคริสต์ในเราเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆไม่ใช่แต่คำพูดไม่ใช่ไปโบสถ์ไม่ใช่แต่เทศนาสั่งสอนประกาศข่าวประเสริฐแต่มีจิตใจใหม่ด้วยนะครับคนในครอบครัวเรายอมรับนะฮะว่าเราเปลี่ยนคนในคริสตจักรยอมรับว่าเราเปลี่ยนและคนในที่ทำงานยอมรับว่าเราเปลี่ยนนะครับอันนี้ต้องใช้เวลาตลอดชีวิตของเราเพื่อแก้ไขสิ่งนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งการดำเนินชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ในเราเป็นผลของพระวิญญาณนะครับและเราก็จะเข้าไปข้างในส่วนคริสเตียนที่อยู่ข้างนอกนะฮะในมัทธิวบทที่25ข้อที่30นะครับกล่าวว่าจงเอาเจ้าผู้รับใช้ที่ไร้ประโยชน์นี้ไปทิ้งเสียที่มืดภายนอกซึ่งที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเราจะเห็นข้อนี้ครับคือมัทธิวบทที่25ข้อที่30เนี่ยเป็นเรื่องของคนต้นเรือนหรือผู้รับใช้ก็คือคริสเตียนนะครับก็คือคนต้นเรือนคนใช้ในบ้านก็คือคนที่พระเจ้าเลือกแล้วพระเจ้าเรียกแล้วมาเป็นคริสเตียนเป็นผู้เชื่อแล้วเป็นผู้รับใช้แล้วแต่ผู้รับใช้คนนี้ไร้ประโยชน์คืออะไรก็คือชีวิตเขาไม่มีชีวิตใหม่นะครับมีผลงานมีการรับใช้มีการไปโบสถ์มีการอธิษฐานมีการทำงานเพื่อพระเจ้าแต่ไม่ได้ปฏิบัติพระเจ้าและไม่ได้เติบโตในชีวิตใหม่ไม่มีจิตใจใหม่ไม่มีผลของพระวิญญาณ9ประการในกาลาเทียบทที่5ข้อ22ถึง23นะครับเราจะเห็นว่าพระเยซูตรัสนะฮะจงเอาเจ้าผู้รับใช้ก็คือคริสเตียนนะครับที่ไร้ประโยชน์ก็คือไม่ได้ดำเนินตามน้ำพระทัยพระเจ้าไม่ได้ดำเนินชีวิตในชีวิตใหม่นะฮะเอาไปทิ้งเสียข้างที่มืดภายนอกและที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันก็คือแค้นใจนะครับร้องไห้เสียใจนะฮะคือและทนทุกข์ทรมานด้วยนะครับจะถูกตีสอนถูกลงโทษด้วยการลงโทษอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกแน่นอนนะฮะว่าการตีสอนการลงโทษนี้คืออะไรนะฮะอาจจะต้องเจ็บปวดร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอาจจะต้องเสียใจแต่เป็นที่มืดภายนอกนะฮะและในอีกข้อหนึ่งนะครับในมัทธิวบทที่22ถึง13ก็กล่าวในลักษณะเดียวกันนะครับก็คือกษัตริย์จึงรับสั่งแก่ผู้รับใช้ว่าจงมัดมือมัดเท้าคนนี้เอาไปทิ้งเสียที่มืดภายนอกที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันซึ่งผู้ชายคนนี้นะครับเป็นคริสเตียนแล้วเป็นผู้รับใช้เป็นอะไรก็ตามนะในสังคมคริสเตียนได้บังเกิดใหม่แต่สวมเสื้อไม่เหมาะกับงานเนื่องจากว่าเขาถูกเลือกนะครับเป็นคริสเตียนแล้วถูกเชิญเข้ามาในงานนะครับงานก็คืองานในยุค1,000 ปีในยุคหน้างานแต่งงานระหว่างพระเยซูคริสต์กับเจ้าสาวก็คือคริสเตียนคือผู้ชนะทั้งหลายนี้นะครับแต่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้สวมเสื้อที่เหมาะสมกับงานนะครับเสื้อที่เหมาะกับงานสมรสนะฮะเขาจึงต้องถูกมัดมือมัดเท้าและโยนออกไปข้างนอกและอีกข้อนะครับอยู่ในมัทธิวบทที่24ข้อที่51นะครับกล่าวว่าและจะทำโทษเขาถึงสาหัสทั้งจะขับไล่ให้เขาไปร่วมไปเข้าส่วนกับพวกคนน่าซื่อใจคดซึ่งที่นั่นจะมีแต่การร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันนะครับข้อพระคัมภีร์ที่ผมยกมาทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องของคริสเตียนที่ไม่ได้เข้าไปอยู่ข้างในอาณาจักรและไม่ได้มีส่วนครอบครองร่วมฉลองกับพระเยซูเป็นเวลา1,000 ปีนะฮะแต่เขาจะอยู่ข้างนอกนะครับอีกคำที่พระเยซูใช้นะครับก็คือใช้หนี้จนครบนะฮะอันนี้ปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่5ข้อที่26นะครับก็คือเราบอกความจริงแก่ท่านว่าท่านจะออกจากที่นั่นไม่ได้จนกว่าท่านจะได้ใช้หนี้จนครบนะฮะอันนี้คือชีวิตของคริสเตียนนะครับที่มาเชื่อพระเจ้าแล้วเป็นบุตรพระเจ้าเป็นคริสเตียนแล้วแต่ชีวิตยังไม่ได้มาถึงมาตรฐานของชีวิตที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้ให้เป็นผู้ชนะนะครับเขาจำเป็นที่จะต้องอยู่ที่นั่นก็คืออยู่ที่พระเจ้าให้อยู่เพื่อรอจนกว่าจะใช้หนี้จนครบเป็นเวลา1,000 ปีนะครับและอีกข้อนะครับก็คือมัทธิวบทที่18ข้อที่33นะฮะและ34ครับที่กล่าวว่าเจ้าควรจะเมตตาเพื่อนผู้รับใช้ด้วยกันเหมือนเราได้เมตตาเจ้าไม่ใช่หรือแล้วเจ้านายของเขาก็กริ้วจึงมอบผู้นั้นไว้แก่เจ้าหน้าที่ให้ทรมานจนกว่าจะใช้หนี้หมดอันนี้คือผู้ชายที่ไม่ยกโทษให้อีกคนหนึ่งที่เป็นหนี้เขาแ
แต่กษัตริย์นะฮะยกโทษให้เขาเมื่อพระเจ้ายกโทษให้เราแล้วเราเป็นคริสเตียนเราได้บังเกิดใหม่เราได้รับการชำระด้วยพระโลหิตแล้วแต่เราไม่ยอมยกโทษให้ผู้อื่นนะครับการได้รับความรอดในวันสุดท้ายเรารอดโดยทางพระคุณและความเชื่อนะฮะคือเชื่อปุ๊บก็ได้รอดปั๊บได้บังเกิดใหม่ได้เป็นบุตรพระเจ้าได้รับมรดกฝ่ายวิญญาณทุกประการที่พระเยซูมีแต่ถ้าจิตใจเราไม่เปลี่ยนนะครับเราก็จะไม่มีโอกาสได้เข้าไปข้างในซึ่งเป็นราชอาณาจักรเนื่องจากว่าเราไม่ยกโทษให้ผู้อื่นนะครับคือการที่มีจิตใจใหม่มีความรักความดีเมตตาอดทนนานกระทำคุณให้ยกโทษอะไรทั้งหลายนี้นะครับและในมัทธิวบทที่5ใช่ไหมอาจจะเป็นข้อที่13หรือข้อ14นะครับที่พระเยซูตรัสว่าเราทั้งหลายเป็นเกลือใช่ไหมและถ้าหากเกลือไม่มีรสเค็มไม่มีความเค็มนะครับก็จะไม่มีประโยชน์อะไรมีแต่จะทิ้งเสียออกไปข้างนอกนะฮะและเพื่อให้คนเหยียบย่ำคนเหยียบย่ำก็คือคนมองไม่มีคุณค่าไม่เห็นคุณค่าเป็นผู้ที่ไม่มีค่าอะไรอีกแล้วนะครับคือจะถูกลงโทษจะถูกตีสอนอยู่ข้างนอกอาณาจักรและผู้ที่ไม่เชื่อที่ดำเนินชีวิตอยู่นอกอาณาจักรนะฮะมองเขาเห็นเขาไม่มีค่าอะไรเลยนะครับแล้วเขาจะดูถูกเหยียดหยามด้วยเนี่ยเป็นคริสเตียนแต่ไม่มีปัญญาเข้าไปอยู่ข้างในเป็นคริสเตียนภาษาอะไรเขาเป็นคริสเตียนแบบไหนนะครับสำหรับคำว่าสุขงอมนะครับผมได้มาจากคือสำหรับพระเจ้านะครับสำหรับพระเจ้าในพระคัมภีร์ใหม่พระเจ้ามองเรานะฮะว่าเป็นข้าวเป็นต้นข้าวนะครับและโลกนี้ก็คือไร่นาก็คือทุ่งนานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากใครที่สุขงอมก็ถูกเรียกว่าเป็นผู้ชนะเป็นคริสเตียนที่ชนะแล้วได้รับการเปลี่ยนแปลงมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์มาถึงความไพบูลย์มาถึงชีวิตมาถึงพระลักษณะของพระเยซูคริสต์นะครับคือ image of Christ หรือว่า image of the Son หรือพระฉายาของพระคริสต์พระฉายาของพระบุตรเนี่ยมีครบบริบูรณ์ในเราเป็นคนใหม่แล้วมีจิตใจใหม่แล้วพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตแทนเราทุกวันแล้วนะฮะซึ่งอันนี้เรียกว่าสุขงอมแต่คนที่เป็นคริสเตียนศาสนาหรือเป็นคริสเตียนเด็กนะครับขึ้นลงดีบาปสุขทุกข์ไปในแต่ละวันเนี่ยก็คือคริสเตียนที่ยังไม่สุขงอมหรือไม่เป็นผู้ชนะนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นนะครับที่จะต้องรับการตีสอนถูกลงโทษเพื่อถูกบ่มบังคับให้สุขงอมนะฮะในยุคพันปีขณะที่ผู้ชนะทั้งหลายร่วมครอบครองกับพระเยซูร่วมฉลองงานเลี้ยงยิ่งใหญ่เป็นเวลา1,000 ปียืนยาวมากครับงานเลี้ยงนี้แต่น่าเสียดายที่พี่น้องเหล่านั้นไม่มีโอกาสได้เข้าไปนะครับและนี่คือคำตอบนะฮะแต่คำว่าบ่มให้สุกงอมหรือบังคับให้สุกงอมเนี่ยไม่มีในพระคัมภีร์นะครับแต่อันนี้เป็นการใช้คำซึ่งผมได้มาจากคำว่าการใช้หนี้ให้ครบในยุคหน้าหรือว่าอยู่ที่มืดภายนอกอยู่อย่างทนทุกข์ทรมานร้องไห้ขบเคี้ยวฟันหรือว่าในมัทธิวบทที่7ข้อที่24ถึง27นะครับกล่าวว่าเป็นชีวิตเป็นเรือนที่พังพินาศนะฮะคือทนต่อการดำเนินชีวิตที่อยู่ใต้พระบัญญัติใหม่ของพระเยซูไม่ได้การทดลองมาฝนมาลมมาแม่น้ำไหลเชี่ยวเข้ามาพัดแสงแดดปรากฏขึ้นเขาก็ทนไม่ได้และไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้กฎหมายใหม่ของพระเยซูนะครับเขาล้มเหลวและการล้มเหลวนี้ถ้าหากแก้ไขไม่ได้จนถึงตลอดชีวิตของเขานะครับเขาก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปข้างในนะฮะแต่จะรอดในวันสุดท้ายนะครับได้รอดแน่นอนนะครับเนื่องจากพระคุณของพระเจ้านะฮะหลังจากที่พี่น้องบางท่านได้ดูคลิปนะครับก็เกิดมีความสงสัยและถามผมว่าทำไมคริสตจักรเมื่อเวลานมัสการผู้นำรายการประกาศหรืออธิษฐานเนี่ยเขาก็จะอัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเสด็จมาเพื่อเคลื่อนไหวทำงานท่ามกลางที่ประชุมที่นมัสการในเวลานั้นอันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับสำหรับพี่น้องคริสเตียนมากมายนะครับที่ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้นะครับเป็นการกระทำตามคนอื่นที่เขาทำกันมานานแล้วพระเยซูตรัสเองนะครับในมัทธิวบทที่18ข้อที่20นะฮะด้วยว่ามี 2-3 คนประชุมกันที่ไหนในนามของเราก็อยู่ท่ามกลางเขาที่นั่นอันนี้เป็นสัญญาของพระเยซูคริสต์นะครับที่ตรัสกับสาวกนะฮะว่าถ้าหากว่ามี 2-3 คนนะครับหรือมากกว่านั้นอยู่ที่ไหนร่วมกันประชุมนมัสการอธิษฐานอะไรก็ตามนะฮะพระเยซูก็อยู่ที่นั่นนะครับเมื่อคริสตจักรเมื่อกลุ่มผู้เชื่อรวมตัวกันนะครับเรียกว่าคริสตจักรเรียกว่าพระกายของพระเยซูนะครับถ้าหากว่าพระกายฟอร์มตัวก่อตัวขึ้นอยู่ที่ไหนก็ตามนะฮะเรียกว่าคริสตจักรเรียกว่าพระกายและศีรษะนะครับพระเยซูคริสต์ที่เป็นพระเศียรที่เป็นศีรษะเนี่ยก็อยู่ที่นั่น
คืออัตโนมัติเลยนะครับไม่จำเป็นนะครับที่เราจะต้องอัญเชิญพระองค์เสด็จมาร่วมกับเราเพื่อเคลื่อนไหวเพื่อทำงานหรือว่าอัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับสำหรับเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นะฮะในโรมบทที่8ข้อที่26ถึง27กล่าวว่าพระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเช่นกันเพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไรแต่พระวิญญาณเองทรงช่วยขอเพื่อเราด้วยความคร่ำครวญซึ่งเหลือที่จะพูดได้และพระองค์ผู้ทรงตรวจค้นใจมนุษย์ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณเพราะว่าพระองค์ทรงอธิษฐานขอเพื่อวิสุทธิชนตามที่ชอบพระทัยของพระองค์คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับอยู่กับเราและขอเพื่อเราอธิษฐานเผื่อเราอธิษฐานกับเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ที่นั่นและทำงานกับเราเคลื่อนไหวในเราท่ามกลางที่ประชุมนั้นแล้วนะฮะคือไม่จำเป็นนะครับคือในพระคัมภีร์ใหม่นะฮะไม่มีสักที่เดียวที่บอกว่าเราต้องอัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยลงมาเข้ามาในท่ามกลางที่ประชุมที่อธิษฐานที่อ่านพระคัมภีร์หรือสามัคคีธรรมร่วมกันเพื่อให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานเพื่อพระเจ้าจะสดับฟังเพื่อจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าอันนั้นไม่ครับผมคือเป็นการเข้าใจผิดนะฮะเป็นความเข้าใจผิดที่เราทำกันมานานแล้วเป็นประเพณีของคริสเตียนนะครับเมื่อไหร่ผู้นำรายการขึ้นมาใช่ไหมก็บอกว่าขออัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเคลื่อนไหวท่ามกลางคริสตจักรเราด้วยนะครับเราจะเห็นมากเห็นบ่อยมากๆเลยคริสตจักรไหนก็มีนะฮะเนื่องจากความไม่เข้าใจนะครับและพระคัมภีร์2ข้อนี้คิดว่าคงพอนะครับที่จะเป็นหลักฐานยืนยันว่าเรานะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องอัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเพื่อเคลื่อนไหวหรือขออัญเชิญพระเยซูคริสต์มาร่วมกับเราไม่ครับผมทุกวันอาทิตย์หรือว่าวันไหนก็ตามที่เรานมัสการสามัคคีธรรมอธิษฐานก่อตัวขึ้นนะครับเรียกว่าพระกายของพระเยซูนะครับอัตโนมัติเลยนะครับที่ไหนมีพระกายที่นั่นก็มีศีรษะก็มีหัวนะครับมีศีรษะของพระเยซูคริสต์อยู่ที่นั่นแล้วนะฮะอีกครั้งนะครับพระเยซูตรัสว่ามัทธิวบทที่18ข้อ20ด้วยว่ามี 2-3 คนประชุมกันที่ไหนในนามของเราก็อยู่ท่ามกลางเขาที่นั่นซึ่งภาษากรีกและภาษาอังกฤษนะครับแปลในความหมายเดียวกันก็คือเราก็อยู่ที่นั่นนะฮะแต่ภาษาไทยภาษาลาวหรือภาษาอื่นๆนะครับอาจจะมีบางภาษาอีกที่แปลว่าเราก็จะอยู่ที่นั่นคือเอาคำว่าจะเข้ามาด้วยจะก็หมายถึงการที่ยังไม่ได้มาอยู่และกำลังจะมาหรือว่ารอให้คริสเตียนเนี่ยอัญเชิญพระองค์ลงมาพระองค์ก็จะมานะครับแต่ไม่ครับผมคือภาษากรีกและภาษาอังกฤษนะครับบอกว่า I am there หรือว่าเราก็อยู่ที่นั่นนะครับคือร่างกายไปไหนศีรษะหัวนะครับก็ไปอยู่ที่นั่นแล้วนะครับถามว่าการได้รู้หรือไม่รู้นะครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราเมื่อมี 2-3 คนหรือมากกว่านั้นร่วมกันนมัสการสรรเสริญอธิษฐานเรียนพระคัมภีร์นะครับสามัคคีธรรมร่วมกันพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับก็จะอยู่กับเราถึงแม้ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะฮะแต่การที่เราได้รู้ความจริงนะครับเราก็ดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงของพระเจ้าประการต่อไปนะครับก็คือเรารู้ว่าพระเยซูคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับอยู่กับเราทุกครั้งที่เราร่วมกันนะฮะซึ่งเราก็มีความหวังเราก็มีความชื่นชมยินดีเราก็ไม่ต้องมองซ้ายมองขวาไม่ต้องคิดนะครับว่าทำไมวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ทำงานไม่เคลื่อนไหวในกลุ่มของเราสงสัยพระเจ้าไม่อยู่ด้วยสงสัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่สถิตอยู่กับเราเคลื่อนไหวท่ามกลางเรานะฮะเป็นความเข้าใจผิดเป็นความคิดที่เรามักจะล้มเหลวในการนมัสการพระเจ้าและการสามัคคีธรรมกับพี่น้องนะฮะซึ่งทุกครั้งนะครับเรามั่นใจเราเชื่อและมั่นใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ที่นั่นและพระเยซูคริสต์นะครับเป็นพี่ชายคนโตเรานะพระองค์เป็นผู้นำเราที่จะเรียนรู้พระคำพระเจ้านำเราในการอธิษฐานขอเพื่อเราและช่วยเราในการเรียนรู้ช่วยเราในการที่จะสัมผัสกับพระเจ้ากับความรักกับพระกรุณากับพระวจนะที่เป็นความจริงเนื่องจากว่าเราไม่เข้าใจเราคิดว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเราและเราต้องอัญเชิญพระองค์ลงมาและบางครั้งเมื่อเราเห็นการทำงานการเคลื่อนไหวเราได้สัมผัสเราได้เห็นการอัศจรรย์เราก็คิดว่าพระเจ้าวันนั้นมาแต่วันไหนที่เราไม่เห็นอะไรไม่มีเครื่องหมายไม่มีไซน์หรือไม่มีการสัมผัสไม่เห็นฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจไม่รู้สึกอะไรเลย
เราก็คิดว่าวันนั้นนะครับพระเจ้าไม่ได้มาร่วมกับเราและการสามัคคีธรรมร่วมกันของเราเนี่ยก็เสียเวลาเปล่าอันนั้นไม่ครับผมแตกต่างกันอย่างมากมายนะฮะเราชื่นชมยินดีเราขอบพระคุณพระเจ้าเมื่อเรารู้ว่าทุกครั้งที่ 2-3 คนหรือมากกว่านั้นร่วมกันอยู่ที่ไหนก็กลายเป็นคริสตจักรและพระเยซูคริสต์ก็นำเราก็พยายามทำงานเคลื่อนไหวในท่ามกลางกลุ่มของเรานะฮะพี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าทุกครั้งที่เราไปโบสถ์และโบสถ์เรียกว่าคริสตจักรไม่ครับผมสำหรับพระเจ้านะฮะฝ่ายพระเจ้าคริสตจักรคือ2หรือ3คนหรือมากกว่านั้นร่วมกันอยู่ที่ไหนที่นั่นเรียกว่าคริสตจักรหรือเรียกได้อีกอันหนึ่งก็คือพระกายของพระเยซูคริสต์นะครับซึ่งเมื่อมีพระกายก่อตัวขึ้นฟอร์มตัวขึ้นอยู่ที่ไหนพระเศียรนะครับคือศีรษะก็อยู่ที่นั่นด้วยนะครับอีกครั้งนะครับสรุปก็คือเราอย่าท้อแท้อย่าหวั่นใจอย่าหวั่นไหวเมื่อเรารู้สึกเคว้งคว้างเวงว้างว้าเหวการสัมผัสของพระเจ้าไม่มีในวันนั้นรู้สึกเงียบเหงาซึมเศร้ายังไงก็ไม่ทราบแต่นะฮะในฝ่ายวิญญาณในวิญญาณนะครับเราไม่จำเป็นต้องอัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์หรืออัญเชิญพระเยซูคริสต์มาเยี่ยมเรามาสถิตอยู่กับเราเพื่อเคลื่อนไหวทำงานทุกครั้งพระเจ้ามาอยู่แล้วทำอยู่แล้วถึงว่าเราจะเชิญหรือไม่ก็ตามแต่ถ้าหากเราเชื่อเรารู้ความจริงและเราเชื่อเราก็อยู่ในพระนิเวศเราก็อยู่ในการสามัคคีธรรมร่วมกับพระเยซูคริสต์และเราชื่นชมยินดีซึ่งแตกต่างกันมากนะครับแตกต่างจากคนที่ไม่เชื่อคนที่ไม่รู้นะก็มัวแต่อัญเชิญอยู่นั่นแหละถ้าหากเราเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ที่นั่นแล้วคือเราไม่ได้อยู่ในความจริงของพระเจ้านะครับคือไม่ได้อยู่ในความสว่างการอยู่ในความสว่างเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยและพระเจ้าต้องการให้เรารู้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรอะไรต้องเชิญอะไรต้องขออะไรต้องขอบพระคุณเฉยๆเพื่อชีวิตของเรานะครับจะมาถึงการจำเริญขึ้นในพระคุณของพระเจ้าตาสว่างนะครับได้เห็นทุกสิ่งที่เป็นความจริงของพระเจ้าและอยู่ในความสว่างมากขึ้นนะฮะและพระเจ้าก็พอพระทัยในชีวิตของเราครับผมสำหรับพี่น้องที่ยังสงสัยหรือข้องใจเกี่ยวกับเรื่องราชอาณาจักรสวรรค์และราชอาณาจักรของพระเจ้าซึ่งถูกแทนที่ด้วยคำว่าแผ่นดินสวรรค์และแผ่นดินของพระเจ้านะครับเราต้องเข้าใจนะครับคือคำว่าสวรรค์เนี่ยเป็นที่ประทับของพระบิดาเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าอยู่ไกลโพ้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับเป็นสถานที่เป็นสวรรค์สถานที่พระเจ้าทรงประทับอยู่นะครับมีพระวิหารมีพระบัลลังก์ของพระเจ้ามีทูตสวรรค์ชั้นผู้ใหญ่มีทูตสวรรค์มากมายนะครับที่นมัสการพระเจ้าและเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่กับพระเจ้านะฮะส่วนคำว่าแผ่นดินสวรรค์ที่พระคัมภีร์หลายฉบับแปลผิดเพี้ยนนะฮะก็คือแท้ที่จริงนะครับก็คือราชอาณาจักรสวรรค์นะฮะซึ่งคำว่าราชอาณาจักรสวรรค์มีแต่เฉพาะในพระคัมภีร์มัทธิวเท่านั้นไม่มีที่อื่นนะครับที่อื่นไม่มีและคำว่าราชอาณาจักรสวรรค์นะครับไม่ใช่แผ่นดินสวรรค์เราคิดว่าแผ่นดินสวรรค์ก็คือสวรรค์ชั้นฟ้าที่เราจะไปอยู่กับพระเจ้าเมื่อเราตายหรือการพิพากษาจบสิ้นลงนะฮะแต่แท้ที่จริงนะครับเรามาดูนะครับพระคัมภีร์ที่ถูกแทนที่ด้วยคำว่าแผ่นดินสวรรค์นะแท้ที่จริงเป็นคำว่าราชอาณาจักรสวรรค์นะครับคือในมัทธิวบทที่3ข้อที่2นะครับท่านยอห์นเริ่มประกาศท่านยอห์นกล่าวว่าจงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าราชอาณาจักรสวรรค์มาใกล้แล้วไม่ใช่แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วนะครับอันนี้แปลผิดนะฮะภาษากรีกนะครับและภาษาอังกฤษแปลตรงกันนะฮะก็คือราชอาณาจักรสวรรค์ the kingdom of heaven is draw near จงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าราชอาณาจักรสวรรค์มาใกล้แล้วคือการครอบครองของพระเยซูที่พระเจ้ามาบังเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยกำลังจะมาถึงแล้วนะฮะและในมัทธิวบทที่4ข้อที่17นะครับเมื่อพระเยซูชนะการทดลองนะครับพระเยซูเริ่มต้นประกาศข่าวประเสริฐนะฮะเพื่อไปตามหาประชากรแห่งราชอาณาจักรสวรรค์พระเยซูตรัสว่าจงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าราชอาณาจักรสวรรค์มาใกล้แล้วนะครับไม่ใช่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วไม่ใช่ครับผมอันนี้แปลผิดอีกแล้วฮะคือคำที่ถูกต้องก็คือราชอาณาจักรสวรรค์มาใกล้แล้วนะครับและบทที่4ข้อที่23นะครับและอีกข้อนะครับก็คือมัทธิวบทที่9ข้อที่35พระเยซูก็ประกาศเรื่องราชอาณาจักรสวรรค์นะครับในมัทธิวบทที่5ข้อที่3นะครับพระเยซูตรัสว่าราชอาณาจักรสวรรค์เป็นของบุคคลผู้ที่ยากจนในวิญญาณนะครับไม่ใช่แผ่นดินสวรรค์นะฮะต่อไปนี้นะครับคำว่าราชอาณาจักรสวรรค์ถูกแทนที่ด้วยแผ่นดินสวรรค์นะครับในมัทธิวบทที่5ข้อที่10นะครับพระเยซูตรัสว่าผู้ที่ถูกข่มเหงเพราะเห็นแก่ความชอบธรรมและเห็นแก่พระคริสต์นะครับคือบุคคลที่จะได้เข้าในราชอาณาจักรสวรรค์นะฮะและในมัทธิวบทที่5ข้อที่20นะครับที่แปลกันว่าแผ่นดินสวรรค์เนี่ยไม่ถูกครับคำที่ถูกต้องในภาษากรีกและอังกฤษนะฮะคำว่าราชอาณาจักรสวรรค์อยู่ที่นี่ครับ
มัทธิวบทที่5ข้อที่20พระเยซูตรัสว่าความชอบธรรมของท่านจะต้องเหนือกว่าฟาริสีและธรรมาจารย์จึงจะเข้าไปในราชอาณาจักรสวรรค์ได้นะฮะและในมัทธิวบทที่6ข้อที่10นะครับพระเยซูสั่งว่าให้ท่านอธิษฐานว่าขอให้ราชอาณาจักรของพระองค์ลงมาตั้งอยู่ไม่ใช่แผ่นดินของพระองค์ลงมาตั้งอยู่นะอันนี้แปลผิดนะครับข้อต่อไปนะครับก็คือมัทธิวบทที่6ข้อที่13พระเยซูตรัสว่าเพราะว่าราชอาณาจักรของพระองค์ก็ดำรงอยู่เป็นนิจนะครับและในมัทธิวบทที่6ข้อที่33นะครับพระเยซูตรัสว่าจงแสวงหาราชอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแต่พระคัมภีร์มากมายแปลกันใช่ไหมว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าอันนี้แปลผิดนะครับแปลผิดแล้วนะฮะและในมัทธิวบทที่7ข้อที่21นะครับพระเยซูตรัสว่าคนที่กระทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาเท่านั้นจึงจะเข้าไปในราชอาณาจักรนี้ได้นะฮะและเมื่อถึงมัทธิวบทที่10ข้อที่17นะครับพระเยซูสั่งให้สาวกออกไปประกาศเรื่องอะไรประกาศเรื่องราชอาณาจักรสวรรค์นะครับซึ่งพระคัมภีร์ทั่วไปทุกวันนี้แปลว่าแผ่นดินสวรรค์นะฮะและในมัทธิวบทที่13นะครับข้อที่11ข้อ13ข้อ17ข้อ19พระเยซูตรัสว่าข้อลึกลับแห่งราชอาณาจักรนะครับคริสเตียนมากมายเนี่ยมีสติปัญญาเป็นอาจารย์เป็นผู้นำนะครับแต่เขาจะไม่มีโอกาสได้รู้พระเจ้าให้รู้คนที่ทรงเปิดให้รู้เท่านั้นนะครับถ้าพระเจ้าไม่เปิดนะครับเราจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเราจะมีความรู้มากมายแค่ไหนก็จะไม่มีโอกาสได้รู้นะฮะเพราะว่าเป็นข้อลึกลับไงนะครับอีกครั้งนะฮะข้อลึกลับแห่งราชอาณาจักรสวรรค์จะเปิดให้ท่านแต่ไม่เปิดให้เขานะฮะและในมัทธิวบทที่13ข้อที่43นะครับพระเยซูตรัสว่าคราวนั้นผู้ชอบธรรมหรือผู้ชนะนะฮะจะส่องแสงอยู่ในอาณาจักรของพระบิดาของเขาดุจดวงอาทิตย์นะครับก็คือในช่วงเวลาที่พระเยซูจะนำอาณาจักรนี้ลงมานะครับและเราผู้ชนะนะครับจะส่องสว่างความชอบธรรมนะครับคือมีพระคริสต์ทำแทนเรามีพระคริสต์นะครับสง่าราศีของพระองค์เนี่ยปรากฏออกมาในชีวิตของเรานะฮะในเวลานั้นในยุคนั้นด้วยนะครับและข้อต่อมานะครับในมัทธิวบทที่13ข้อที่44นะฮะคือพระเยซูตรัสว่าราชอาณาจักรสวรรค์เนี่ยเปรียบเหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้นะครับและข้อที่45-46นะครับพระเยซูตรัสว่าราชอาณาจักรสวรรค์นะครับเปรียบเหมือนผู้ชายคนหนึ่งพ่อค้าคนหนึ่งเดินทางและพบไข่มุกนะครับและในมัทธิวบทที่13ข้อที่47นะครับพระเยซูยังตรัสอีกว่าราชอาณาจักรสวรรค์นะครับเปรียบเหมือนอวนที่ลากอยู่ในทะเลติดปลามาทุกชนิดนะครับและพระเจ้านะฮะจะเลือกปลาที่ต้องการให้เข้าสู่ในราชอาณาจักรสวรรค์และให้เลือกผู้เชื่อทุกคนให้ได้รอดในวันสุดท้ายนะครับเป็นการเลือกของพระเจ้านะฮะและในมัทธิวบทที่13ข้อที่47นะครับพระเยซูตรัสว่าเพราะฉะนั้นพวกธรรมอาจารย์ทุกคนที่ได้รับการสั่งสอนถึงอาณาจักรแห่งสวรรค์แล้วก็เป็นเหมือนเจ้าของบ้านที่เอาของทั้งของเก่าและของใหม่ออกมาจากคลังของตนสำหรับธรรมอาจารย์ที่ฉลาดธรรมอาจารย์ที่ถ่อมใจนะฮะธรรมอาจารย์คือพวกที่แกะหรือเขียนพระคัมภีร์เมื่อพระคัมภีร์เก่าหรือมันขาดนะครับเขาจะเอาหนังสัตว์มาแล้วแกะสลักนะครับสกัดสกิดนะฮะให้เป็นตัวหนังสือคือ copy แบบสมัยเดิมนะฮะเขาจะใช้หนังสัตว์และเอาปลายมีดนะครับที่คมๆนะฮะเอามาจุ่มน้ำหมึกนะครับแล้วก็เขียนทีละตัวนะฮะซึ่งพวกธรรมอาจารย์นะครับเป็นคนที่รู้พระคัมภีร์มากและเมื่อเขาได้ยินคำสอนการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เรื่องราชอาณาจักรนะฮะเขาก็จะเอามาพิจารณาคนที่ฉลาดนะครับคนที่ถ่อมใจก็จะมาพิจารณาดูและเขาจะรับเอาข่าวประเสริฐนี้นะครับและในมัทธิวบทที่18นะครับกล่าวถึงเรื่องใครจะเป็นใหญ่ในราชอาณาจักรนี้นะฮะก็คือคนที่ถ่อมมากๆก็คือคนที่เป็นเหมือนเด็กนะครับในข้อ2ถึงข้อ4นะฮะและคนที่ไม่ทำให้คนอื่นสะดุดไม่ทำให้ผู้อื่นสะดุดและไม่ก่อเรื่องที่ทำให้ผู้อื่นสะดุดด้วยนะครับในข้อที่5ถึงข้อที่9และคนที่เป็นผู้ที่ไม่ดูหมิ่นผู้เชื่อเล็กน้อยแม้แต่คนเดียวนะครับในข้อที่10ถึง14นะฮะและเชื่อฟังคริสตจักรเที่ยงแท้นะครับคริสตจักรที่เที่ยงแท้เท่านั้นและอย่าให้ถูกคริสตจักรปรับโทษนะฮะในข้อที่15ข้อที่20และในข้อที่21ถึง35นะครับคือคนที่จะได้เข้าในราชอาณาจักรสวรรค์นี้คือคนที่จะต้องยกโทษให้พี่น้อง70คูณ7นะครับคือไม่มีขีดจำกัดนะฮะและในบทที่19ข้อที่23นะครับพระเยซูตรัสว่าราชอาณาจักรสวรรค์เนี่ยคนที่มั่งมีจะเข้าได้ก็ยากนะครับและผู้ที่จะมีโอกาสได้เข้าไปในราชอาณาจักรสวรรค์นะครับคือถ้าหากเขาไม่สุขงอมถ้าหากชีวิตของเขาไม่เปลี่ยนใหม่แต่เมื่อเขาไปประกาศข่าวประเสริฐนะครับและเมื่อเขาถูกข่มเหงถูกฆ่าตายเพราะเห็นแก่พระนามของพระเยซูและเห็นแก่ข่าวประเสริฐเขาจะกลายเป็นผู้ชนะโดยอัตโนมัตินะครับคือชีวิตยังไม่สุขงอมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่เขาถูกฆ่าตายนะฮะการตายเพื่อพระคริสต์เขาจะมีโอกาสได้เข้าไปในราชอาณาจักรนะครับ
เราจะเห็นนะครับว่าผู้ชนะมี2แบบผู้ชนะแบบที่1ก็คือชนะความบาปชนะชีวิตโลกนี้ชนะการเป็นคริสเตียนศาสนาชนะการเป็นคริสเตียนที่ตายแล้วชนะการเป็นคริสเตียนที่เป็นอุ่นๆชนะการเป็นคริสเตียนที่ขาดรักดั้งเดิมให้พระเจ้าชนะการเป็นคริสเตียนชาวโลกชนะการเป็นคริสเตียนฟาริสีชนะการเป็นคริสเตียนต่างๆที่มีปัญหาที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเนี่ยเราชนะแล้วก็คือผู้ชนะนะครับและเขาดำเนินชีวิตอยู่ในการครอบครองจิตใจของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ทำแทนเขาทุกอย่างนะฮะและผู้ชนะประเภทที่2นะครับผู้ชนะแบบที่2ก็คือเขาถูกข่มเหงเขาถูกฆ่าตายเพราะเห็นแก่พระนามพระเยซูและเห็นแก่ข่าวประเสริฐนะครับและมัทธิวบทที่20ข้อที่20ถึง23นะครับพระเยซูตรัสว่าผู้ที่เสียดายชีวิตนี้ก็จะเสียชีวิตนี้ผู้ที่ไม่เสียดายนะครับยอมสละชีวิตนี้ก็จะได้ชีวิตซึ่งเป็นการที่เราจะต้องแลกนะครับแลกเอาความสุขเอาความรักโลกทิ้งหมดและแลกราชอาณาจักรสวรรค์นะครับและในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่21ข้อที่43นะครับพระเยซูตรัสว่าราชอาณาจักรสวรรค์นะฮะจะถูกยึดไปจากชนชาติอิสราเอลที่เป็นบุตรแห่งอาณาจักรและพระเจ้าจะมอบอาณาจักรนี้ให้คนต่างชาติทั่วโลกนะครับขอบพระคุณพระเจ้าที่เราทุกคนมีโอกาสแย่งชิงกันเข้าและเรามีโอกาสที่จะได้เป็นประชากรมีตำแหน่งใหญ่โตและอยู่ในราชอาณาจักรสวรรค์นี้นะครับในมัทธิวบทที่24ข้อที่14นะครับพระเยซูตรัสว่าถ้าหากข่าวประเสริฐเรื่องราชอาณาจักรนี้ประกาศไปทั่วโลกแล้วนะครับพระเยซูคริสต์ก็จะเสด็จมาแต่ทุกวันนี้เราจะเห็นใช่ไหมคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์ข่าวประเสริฐเรื่องความหวังข่าวประเสริฐเรื่องชีวิตนิรันดร์ข่าวประเสริฐเรื่องไม้กางเขนทุกข่าวประเสริฐเนี่ยประกาศไปทั่วโลกแล้วนะครับทุกที่ทุกแห่งทุกคนก็จะมีข่าวประเสริฐของพระเยซูไปถึงแล้วแต่ข่าวประเสริฐเรื่องราชอาณาจักรสวรรค์ยังไปไม่ถึงไหนนะครับถ้าหากเราพูดในคริสตจักรก็บอกว่าผิดเพี้ยนคริสตจักรจะไม่ยอมรับนะครับเขาบอกว่าอาณาจักรก็คือสวรรค์นี่แหละอันเดียวกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับแต่แท้ที่จริงเมื่อพระเจ้าเปิดตาเราจะเห็นว่าราชอาณาจักรสวรรค์ไม่ใช่สวรรค์นะครับไม่ใช่ความรอดในวันสุดท้ายเป็น2รอดนะฮะเป็นคนละรอดนะครับและเรื่องหญิงพรหมจารี10คนนะครับเป็นเรื่องของอาณาจักรสวรรค์นะฮะซึ่งหญิงพรหมจารี5คนมีชีวิตจิตใจใหม่คือเอาภาชนะที่เตรียมน้ำมันมาด้วยคือจิตใจของเขาภาชนะคือจิตใจนะฮะจิตใจที่เตรียมมีพระวิญญาณครอบครองมีพระวิญญาณที่ดำเนินชีวิตแทนเขาคือผู้ที่ชนะแล้วนะฮะอีก5คนที่ไม่ฉลาดนะครับคือเขาไม่มีภาชนะมาเผื่อคือไม่มีน้ำมันในจิตใจไม่มีพระวิญญาณในจิตใจครอบครองใจเขาและเขาดำเนินชีวิตตามใจชอบของเขาและเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมารับเขาก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปนะครับเพราะว่าพระเจ้าจะมองดูที่จิตใจของเราว่าได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือยังนะฮะซึ่งคลิปต่อๆไปผมจะพูดถึงเรื่องหญิงพรหมจารี10คนนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะแต่ตอนนี้ขอให้เราเข้าใจก่อนว่าตะเกียงที่มีน้ำมันทุกคนมีหมดนะครับทุกคนมีหมดตะเกียงก็คือวิญญาณน้ำมันก็คือพระวิญญาณเมื่อเราเชื่อเรามีพระวิญญาณอยู่ในตะเกียงแล้วนะครับแต่ภาชนะนะครับภาชนะคือจิตใจ5คนที่ฉลาดมีและอีก5คนไม่มีนะครับและภาชนะที่5คนมีเขาเตรียมน้ำมันมาเผื่อด้วยและน้ำมันมาเผื่อก็คือการที่พระเยซูพระวิญญาณครอบครองจิตใจเราได้แล้ว5คนนั้นไม่มีนะครับและเมื่อเขาไม่มีโอกาสได้เข้าไปข้างในนะครับเพราะฉะนั้นการได้เข้าไปข้างในเนี่ยไม่ได้วัดที่ผลงานไม่ได้วัดที่การทำงานรับใช้พระเจ้าตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่ได้วัดที่การเกิดผลนำคนมาเชื่อมากๆไล่ผีได้ครับรักษาโรคได้ในมัทธิวบทที่7ข้อที่21ถึง23นะครับพระเยซูปฏิเสธผู้รับใช้มากมายเลยทีเดียวแต่คนที่มีจิตใจใหม่แล้วดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระบิดานะครับอยู่ในกฎเกณฑ์ของพระบัญญัติใหม่ของพระเยซูพระเยซูตรัสในมัทธิวบทที่7ข้อที่23นะครับว่าเจ้าผู้กระทำการชั่วร้ายในความหมายที่นี้คือพระเยซูตรัสว่าเจ้าผู้ไม่รักษาพระบัญญัติของเรานะฮะคือไม่ได้อยู่ใต้พระบัญญัติใหม่ของพระเยซูคริสต์นะครับและจะเป็นเหตุให้เขาไม่มีโอกาสได้เข้าไปในราชอาณาจักรนะครับพระเยซูคริสต์นะครับเมื่อฟื้นคืนพระชนและอยู่กับสาวก40วันพระเยซูทำอะไรพระเยซูสอนเขาอธิบายเรื่องราชอาณาจักรของพระเจ้านะครับคือราชอาณาจักรสวรรค์นี้นะฮะในกิจการบทที่1ข้อที่3นะครับที่ผ่านมาทั้งหมดนี้นะครับพระคัมภีร์หลายฉบับแปลว่าแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินสวรรค์แต่แท้ที่จริงนะครับความหมายที่แท้จริงคำไหนที่พี่น้องเห็นนะครับว่าแผ่นดินของพระเจ้าหรือแผ่นดินสวรรค์นะฮะให้เราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นคำว่าราชอาณาจักรสวรรค์และราชอาณาจักรของพระเจ้าซึ่งความหมายก็คือเป็นช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จลงมาเพื่อครอบครองโลกนี้นะครับ
และคำว่าราชจักรของพระเจ้าก็คือการครอบครองของพระเจ้าพระบิดาในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่และในอาณาจักรสวรรค์ก็มีส่วนด้วยนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือความหมายของคำว่าราชจักรของพระเจ้าเนี่ยมีความหมายที่กว้างกว่าราชจักรสวรรค์นะครับถามว่าเปาโลนะครับประกาศเรื่องราชจักรสวรรค์ไหมหรือว่าท่านประกาศเรื่องข่าวประเสริฐเรื่องความรอดเรื่องไม้กางเขนเรื่องสันติสุขเรื่องชีวิตนิรันดร์เรื่องพระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโลประกาศทุกเรื่องครับและเรื่องที่สำคัญที่อาจารย์เปาโลประกาศก็คือเรื่องราชจักรของพระเจ้านะครับในกิจการบทที่14ข้อที่22นะครับพระคัมภีร์กล่าวว่าเราทั้งหลายจำต้องทนทุกข์ความยากลำบากมากจนกว่าจะได้เข้าไปในราชจักรของพระเจ้าและในกิจการบทที่19ข้อที่8นะครับกล่าวว่าเปาโลเข้าไปกล่าวโต้แย้งในธรรมศาลาด้วยใจกล้าสิ้น3 เดือนชักชวนให้เชื่อในสิ่งที่กล่าวถึงอาณาจักรของพระเจ้ากิจการบทที่28ข้อที่23นะครับกล่าวว่าเมื่อเขานัดวันพบกับท่านคนเป็นอันมากก็พากันมาหายังที่อาศัยของท่านจึงกล่าวแก่เขาตั้งแต่เช้าจนเย็นเป็นพยานถึงอาณาจักรของพระเจ้าและชักชวนให้เขาเชื่อในพระเยซูนะครับอาจารย์เปาโลกล่าวถึงอาณาจักรของพระเจ้านะฮะและในกิจการบทที่28ข้อที่31นะครับเปาโลจึงได้อาศัยอยู่ครบ2 ปีในบ้านที่ท่านเช่าและได้ต้อนรับคนทั้งปวงที่มาหาท่านทั้งประกาศอาณาจักรของพระเจ้าและสั่งสอนเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้าโดยใจกล้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดขัดขวางเราจะเห็นนะครับว่าข่าวประเสริฐเรื่องราชจักรสวรรค์เรื่องราชจักรของพระเจ้าเนี่ยมีการประกาศแต่เนื่องจากพี่น้องคริสเตียนผู้ที่เขียนพระคัมภีร์นะครับไม่เข้าใจนะฮะจึงแปลว่าแผ่นดินสวรรค์และแผ่นดินของพระเจ้าทำให้เราผู้เชื่อนะครับเมื่ออ่านเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นความรอดในวันสุดท้ายเราไม่รู้นะครับว่ามีอาณาจักรที่รอเราอยู่มียุคหน้าที่รอเราอยู่มีงานแต่งงานงานเลี้ยงใหญ่โตที่รอเราอยู่นะครับที่พระเจ้าที่บังเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยคือพระเยซูเนี่ยจะกลับมาลงมาครอบครองโลกนี้เป็นเวลา1,000 ปีและพระเยซูนะครับจะคืนอำนาจให้พระบิดาและพระเยซูกับพระบิดานะครับจะครอบครองร่วมกันไปจนชั่วนิรันดร์ในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ที่เรียกว่าอาณาจักรของพระเจ้าครับผมในมัทธิวบทที่7นะครับข้อที่1กล่าวว่าอย่าพิพากษาเขาเพื่อเขาจะไม่พิพากษาท่านข้อ2นะฮะเพราะว่าท่านทั้งหลายจะพิพากษาเขาอย่างไรเขาก็จะพิพากษาท่านอย่างนั้นและท่านตวงให้เขาด้วยทนานอันใดเขาก็จะตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้นเหตุไฉนท่านมองดูเสี้ยนไม้ที่ในตาของพี่น้องของท่านแต่ไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของท่านท่านกลับไม่พิจารณาหรือเหตุไฉนท่านจะว่าแก่พี่น้องของท่านว่าให้เราเขี่ยเสี้ยนไม้ออกจากตาของท่านแต่ที่จริงไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของท่านเองเจ้าคนหน้าซื่อใจคดจงชักไม้ทั้งท่อนออกเสียจากตาของเจ้าก่อนแล้วเจ้าจะเห็นชัดจึงจะเขี่ยเสี้ยนไม้ออกจากตาพี่น้องของเจ้าได้สำหรับพระคัมภีร์ข้อนี้นะฮะพี่น้องคริสเตียนมากมายเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเป็นเรื่องการตัดสินความผิดของผู้อื่นนะฮะอาจจะเป็นการทำบาปการโกหกการดำเนินชีวิตที่ไม่เหมาะของใครบางคนที่เราเห็นเขานะฮะแล้วก็ไปตัดสินกันนะครับแต่แท้ที่จริงนะฮะถ้าเราจะดูดีๆนะครับพระคัมภีร์ข้อนี้พระเยซูตรัสถึงอะไรหมายถึงอะไรพระเยซูต้องการที่จะสื่อกับเราในเรื่องอะไรพระเยซูตรัสเกี่ยวกับเรื่องตาใช่ไหมเป็นเรื่องของตานะครับคือในข้อ3นะครับพระเยซูตรัสว่าเหตุไฉนท่านมองดูเสี้ยนไม้ที่อยู่ในตาของพี่น้องของท่านที่อยู่ในตานะฮะหมายความว่ายังไงคือตาของเรานะครับมองไม่เห็นเพราะว่ามีไม้ทั้งท่อนมันบังอยู่นะครับถ้าหากไม้ทั้งท่อนบังตาเรากลับไปมองคนอื่นที่มีผงเล็กน้อยนะครับผงเล็กน้อยเพียงเล็กน้อยนะฮะอยู่ในตาเขาหมายความว่ายังไงมันเป็นเรื่องของตาเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตาก็คือการได้เห็นได้รู้ได้เข้าใจเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจเราคิดว่าเขาเชื่อผิดแต่เราเนี่ยเชื่อผิดมากกว่าเขาจนถึงขนาดที่ว่าไม้ทั้งท่อนเลยนะครับไม้ทั้งท่อนมันบังตาเราไม่สามารถเห็นพระคำพระเจ้าไม่สามารถเข้าใจพระวจนะคำของพระเจ้าเราตีความหมายผิดเราเข้าใจผิดเราเชื่อผิดเราอ่านพระคัมภีร์แล้วเราแปลผิดมันเป็นไม้ทั้งท่อนที่บังตาเราไว้แล้วเรานะครับคิดว่าเราถูกเราเห็นคนที่ผิดน้อยกว่าเราความผิดของเขาเท่าผงฝุ่นที่บังตาเขาเล็กๆน้อยๆเขายังมองเห็นมากกว่าเราเขารู้ดีกว่าเราเขาเข้าใจมากกว่าเราแต่เราเนี่ย
คิดว่าเราถูกเราคิดว่าเราเห็นเราก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยฉันจะเขี่ยผมออกจากตาของเธอแต่เราไม่รู้ตัวนะว่าเราเนี่ยผิดมากกว่าเขาเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นเรื่องของการได้รู้น้ำพระทัยของพระเจ้าเราเนี่ยไม่รู้น้ำพระทัยของพระเจ้าเราไม่รู้นะครับว่าพระคำพระเจ้าแปลความหมายยังไงตีความหมายยังไงเราใช้ไม้นะครับใช้สติปัญญาของอาดัมทำความเข้าใจกับพระคัมภีร์ตีความหมายพระคัมภีร์และคนอื่นนะครับเขารู้มากกว่าเราพระเจ้าเปิดตาเขาและเขายังเหลือนิดเดียวนะฮะคือมีฝุ่นนิดเดียวซึ่งเขาไปไกลแล้วแต่เราเนี่ยคิดว่าเขาผิดนะครับพี่น้องเคยสังเกตไหมมีบางคนที่เขาเชื่อและพระเจ้าเปิดตาเขาได้รู้ข้อลึกลับความล้ำลึกของพระคำพระเจ้าและเราเนี่ยไม่รู้เราเรียนพระคำพระเจ้าเราเรียนพระคัมภีร์นะครับในลักษณะของการใช้สติปัญญาของอาดัมแปลตีความหมายเราตกเป็นคริสเตียนศาสนาเรากลายเป็นคริสเตียนศาสนาเราไม่รู้ความหมายของพระคำพระเจ้าไม่รู้น้ำพระทัยพระเจ้าแล้วเราไปบอกคนนั้นว่าเนี่ยแกเป็นคนผิดแต่แท้ที่จริงนะครับเราเป็นคนผิดนะฮะพี่น้องจำได้ไหมครับเรื่องแผ่นดินสวรรค์เรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเป็นความเชื่อที่เราเชื่อกันมานานเหลือเกินคือมันแก้ไม่ได้นะครับถ้าจะมีใครมาบอกว่านี่นะเป็นการแปลที่ผิดคำว่าแผ่นดินสวรรค์ไม่มีแต่คำว่าราชอาณาจักรสวรรค์เขารับไม่ได้นะเพราะว่าเราใช้คำนี้มานานแล้วนะครับเราเปลี่ยนไม่ได้แต่ขอบพระคุณพระเจ้าที่พี่น้องหลายท่านนะครับถ่อมใจและเปิดใจยอมให้คนอื่นนะครับเอาไม้ทั้งท่อนออกจากตาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยมีพี่น้องคริสเตียนมากมายเหลือเกินที่ไม่รู้แต่คิดว่าเขารู้ที่ไม่เห็นแต่คิดว่าเขาเห็นไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของเขานะครับมันบังตาเขาไว้อยู่นะฮะคือไม่สามารถเห็นพระคำพระเจ้าไม่เข้าใจน้ำพระทัยไม่รู้เลยว่ายุคนี้ยุคไหนไม่รู้นะครับว่ารอดมีกี่รอดไม่รู้นะครับว่าอาณาจักรสวรรค์คืออะไรไม่รู้นะครับว่าการรอดเชื่อเท่านั้นก็ได้รอดเขารับไม่ได้คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินนะครับที่เขาไม่รู้และเขาคิดว่าเขารู้แต่ไม้ทั้งต้นที่บังตาเขาอยู่นะครับเขากลับคิดว่าคนอื่นผิดคนที่พระเจ้าเปิดตาแล้วเนี่ยเขากลับว่าคนนั้นเป็นคนที่ผิดเชื่อผิดนะครับพระเยซูจึงเตือนเรานะครับว่าอย่าตัดสินผู้อื่นนะฮะทั้งที่ไม้ทั้งท่อนนะบังตาเราอยู่สังเกตง่ายๆนะครับคนที่มีแค่ฝุ่นหรือผงบังตาเล็กๆน้อยๆเขาเห็นมากขึ้นแล้วคือคนที่เขาเริ่มเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงได้พบพระคำที่ล้ำลึกได้พบพระคำพระเจ้าสติปัญญาความไพบูลย์ของพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยเปิดให้เขาเห็นนะครับเขาได้เข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงเขาเลิกกลัวพระเจ้าได้แล้วเขาสัมผัสกับพระคำพระเจ้าวิญญาณของเขานะครับหิวกระหายนะฮะและพระเจ้านะครับสัมผัสจิตใจของเขาชีวิตของเขานะครับเลิกกลัวพระเจ้าและเริ่มเห็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเขานะฮะมัทธิวบทที่7ข้อที่1จนถึงข้อที่5นะครับเป็นเรื่องของตาเป็นเรื่องของการรู้นะครับพระเจ้าเปิดตานะฮะเพราะว่าพระเยซูตรัสถึงอะไรตานะครับอะไรปิดบังตาอะไรมีผงอยู่ในตาแต่เรานะครับเป็นคนที่มีความเชื่อที่ผิดมากเหลือเกินเป็นไม้ทั้งท่อนที่บังตาเราอยู่แต่ว่าเราคิดว่าเราถูกและเราเองนะครับก็อยากไปตัดสินคนอื่นนะฮะว่าเขาเป็นคนผิดแท้ที่จริงเราผิดนะฮะเราไม่มีสันติสุขทุกวันเวลานาทีได้เราไม่อยู่ในความสงบสุขกับพระเจ้ามานานกี่ปีแล้วนะครับและเราไม่เคยเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะทุกวันพูดแต่พระคำพระเจ้าทุกวันเทศนาสั่งสอนได้แต่ชีวิตจริงของเรานะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงเรารักได้แต่ฟิลิโอใช่ไหมนะฮะและชีวิตของเรานะครับไม่เคยอยู่ภายใต้กฎหมายใหม่ของพระเยซูเลยผมพูดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะฮะสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าใครมีไม้ทั้งท่อนบังตาคือคนนั้นที่ไม่มีสันติสุขทุกวันเวลานาทีได้และไม่เชื่อว่าจะมีได้และไม่ได้อยู่ในความสงบสุขกับพระเจ้าและไม่ได้เข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับและในข้อที่6นะครับพระเยซูเตือนเรานะฮะว่าอย่าให้ของดีแก่สุนัขอย่าเอาของดีโยนให้สุนัขและอย่าเอาไข่มุกนะครับโยนให้สุกรถามว่าสุนัขเนี่ยคือใครสุนัขคือคนที่ไม่ยอมรับข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์เรื่องความรอดเรื่องไม้กางเขนเพื่อให้ได้รับพระคุณพระเจ้าและได้เข้าสู่การชำระด้วยพระโลหิตและได้รอดในวันสุดท้ายก็คือของดีนะครับแล้วถามว่าอย่าโยนไข่มุกให้สุกรล่ะคืออะไรไข่มุกก็คือชีวิตที่มาถึงผู้ชนะพระคำพระเจ้าที่เข้าสู่ความล้ำลึกซึ่งเป็นมานาที่ซ่อนไว้เมื่อเราได้เรียนรู้ได้เข้าใจเราเริ่ม
มีความสัมพันธ์ผูกพันที่ดีกับพระเจ้าเราหลงรักพระเจ้าเราหลงรักในพระคำที่ล้ำลึกนี้เราอ่านเราฟังเราซาบซึ้งในการเปิดตาของพระเจ้าเพื่อให้เราได้เห็นความไพบูลย์ของพระคำพระเจ้าเนี่ยในที่สุดเราก็มาถึงชีวิตแห่งการเป็นไข่มุกนะครับไข่มุกก็คือชีวิตที่ก้าวเข้าสู่ชัยชนะชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยชีวิตที่เป็นผู้ชนะได้แล้วนะครับของดีคือข่าวประเสริฐสุนัขคือใครก็ตามที่ไม่ยอมรับข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์เรื่องความรอดไข่มุกก็คือชีวิตที่ชัยชนะที่จะนำเขาเข้าสู่ราชอาณาจักรสวรรค์และเป็นผู้ร่วมครอบครองกับพระเยซูตลอดไปสุกรคือใครสุกรคือใครก็ได้คริสเตียนก็ได้ผู้ไม่เชื่อก็ได้ใครก็ตามที่เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราชอาณาจักรสวรรค์เราบอกเขานะครับว่ามีอาณาจักรสวรรค์ที่รอเราอยู่ยุคหน้ายังมีอีกยุคหนึ่งยุคนี้ไม่ใช่ยุคสุดท้ายถ้าเขารับได้เขาไม่ใช่สุกรนะครับเราจะเห็นนะครับว่าในมัทธิวบทที่7ข้อที่1จนถึงข้อที่5เป็นเรื่องของตานะฮะคนที่เขาไม่รู้มีไม้ทั้งท่อนบังตาเขาอยู่นะครับแล้วเขาไปบอกคนอื่นนะครับไปตัดสินคนอื่นว่าเนี่ยเธอผิดเธอเพี้ยนเธอเชื่อไม่ถูกความเชื่อของเธอไม่ได้รับการยอมรับในท่ามกลางของสังคมคริสเตียนทั่วไปทุกวันนี้และเรานะครับคิดว่าเราถูกอันนี้คือไม้ทั้งท่อนที่บังตาเราอยู่และสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าใครเป็นคนเชื่อถูกหรือเชื่อผิดนะครับก็คือคนนั้นเขาจะมีสันติสุขทุกวันเวลาได้มีความสงบสุขในพระเจ้าตลอดวันตลอดเวลาได้และเขาเข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงเริ่มเห็นแล้วนะครับเริ่มเห็นไม่มากก็น้อยนะฮะเมื่อเวลาผ่านไปชีวิตของเขาก็จะเติบโตขึ้นจนกลายเป็นผู้ใหญ่และดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้กฎหมายใหม่ของพระเยซูในมัทธิวบทที่5บทที่6และบทที่7ได้และชีวิตของเขานะครับจะเป็นผู้ชนะและเขาสามารถเกิดผลให้พระเจ้าได้อย่างมากมายผลนี้ก็คือผลของชีวิตใหม่ในกาลาเทียบทที่5ข้อที่22ถึง23และพระเยซูตรัสว่านะครับถ้าหากใครไม่ยอมรับอย่าเสียเวลาถ้าเขาไม่ยอมรับไข่มุกคือความรู้ล้ำลึกความรู้ที่ลึกมากเนี่ย deeper knowledge spiritual knowledge นี่นะครับคืออาหารแข็งนะฮะที่คริสเตียนเด็กส่วนมากเนี่ยรับไม่ได้นะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะฮะและช่วยพี่น้องเหล่านั้นที่จะไม่ได้กลายเป็นสุกรดังที่พระเยซูพูดนะครับแต่น่าเสียดายนะฮะซึ่งทุกวันนี้มีพี่น้องคริสเตียนมากมายเหลือเกินที่เป็นสุกรคือยอมรับเรื่องราชอาณาจักรไม่ได้เพราะว่าคำว่าแผ่นดินสวรรค์เนี่ยเราเชื่อกันมานานแล้วและเราเชื่อว่าเป็นความรอดในวันสุดท้ายใช่ไหมแต่เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่สวรรค์เป็นของเราเมื่อเราเชื่อเราก็รอดและเราจะไม่สูญเสียความรอดอีกเลยนะครับเราเป็นแกะที่พระเยซูรู้จักดีและพระเยซูก็เป็นผู้ที่เราที่เป็นแกะเนี่ยรู้จักพระองค์ดีพระองค์เป็นผู้เลี้ยงของเราเมื่อให้กำเนิดเราแล้วพระองค์ไม่ทิ้งเราโดยเด็ดขาดนะฮะซึ่งคนที่สูญเสียความรอดได้คือคนที่ไม่เคยบังเกิดใหม่เลยไม่เคยเลยนะครับคือหลงเข้ามาอยู่ในท่ามกลางสังคมคริสเตียนเชื่อพระเจ้าเหมือนกันไปโบสถ์เหมือนกันอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์เหมือนกันฟังเทศนาร้องไห้ได้เหมือนกันนะครับแต่อันนั้นเป็น emotion คือเป็นอารมณ์ความรู้สึกของจิตใจเขาสำแดงออกมาแต่วิญญาณของเขานะครับไม่เคยบังเกิดใหม่เลยนะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่เราจะสามารถเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าเราจะสามารถเห็นพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งมาจากพระวิญญาณเราไม่สามารถที่จะใช้ไม้นะครับซึ่งเป็นสติปัญญาความคิดปัญญาของเราเนี่ยเพื่อตีความหมายพระวจนะคำของพระเจ้าและเพื่อพยายามเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าได้เป็นไปไม่ได้ครับพระเยซูตรัสว่านะครับเขามีตาแต่เขาจะไม่เห็นเขามีหูแต่เขาจะไม่ได้ยินนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังข้องใจนะครับเกี่ยวกับมัทธิวบทที่7ข้อที่23ที่พระเยซูตรัสว่าเจ้าผู้กระทำการชั่วร้ายคำนี้นะครับถ้าจะแปลให้ถูกนะฮะก็คือเจ้าผู้ไม่รักษาพระบัญญัติเจ้าผู้ละเมิดกฎหมายพระบัญญัตินะครับซึ่งเราจะรู้ว่าพระบัญญัติอันนี้คือพระบัญญัติใหม่นะฮะเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่มัทธิวบทที่5นะครับมัทธิวบทที่5ข้อที่3จนถึงมัทธิวบทที่7ข้อที่20นะครับเป็นกฎหมายใหม่ที่พระเยซูก่อตั้งซึ่งพระองค์นำเอากฎหมายกฎเกณฑ์ข้อบังคับทั้งหลายที่มาจากพระบัญญัติเดิมซึ่งเป็นกฎหมายของโมเสสนะฮะที่พระเจ้าประทานให้โมเสสต่อให้ชนชาติอิสราเอลและพระเยซูนำมายกระดับมาตรฐานให้สูงขึ้นให้ยากขึ้นให้หนักขึ้นจนเราทำไม่ได้เพื่อพระองค์จะกลับมาและอยู่ในเราและเป็นผู้ที่รักษาพระบัญญัติแทนเรานะฮะพระเยซูให้พระบัญญัติและพระเยซูเป็นผู้มาเพื่อรักษาพระบัญญัติให้เราอยู่ใต้พระคุณของพระองค์ก็คือการอยู่ใต้การทรงกระทำแทนของพระองค์เพื่อเราเพราะว่าเราทำไม่ได้นะครับ
นี่คือพระคุณซ้อนพระคุณนะครับที่คริสเตียนมากมายไม่รู้ไม่เข้าใจนะฮะกลับมาพูดกันถึงเรื่องมัทธิวบทที่7ข้อที่23ดีกว่านะฮะคือพระเยซูตรัสว่าเจ้าผู้กระทำการชั่วร้ายที่พระคัมภีร์หลายฉบับแปลใช่ไหมแต่แท้ที่จริงนะครับก็คือเจ้าผู้ไม่รักษาพระบัญญัติเจ้าผู้ละเมิดพระบัญญัตินะครับภาษาอังกฤษคือ law breaker ก็คือคนที่ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายไม่มีกฎหมายไม่นับถือกฎหมายนะฮะซึ่งเราจะเห็นว่าพระเยซูตรัสถึงใครตั้งแต่มัทธิวบทที่7ข้อที่21ถึง23พระเยซูตรัสว่ามีคนเป็นอันมากมาหาเราในเวลานั้นในคราวนั้นนะครับก็คือวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาเพื่อก่อตั้งราชอาณาจักรในโลกนี้นะฮะเป็นวันที่พระองค์เสด็จกลับมาและวันนั้นเป็นวันพิพากษาครั้งแรกวันพิพากษาเฉพาะแต่คริสเตียนเท่านั้นคริสเตียนส่วนมากไม่รู้นะครับว่ามีการพิพากษา2ครั้งด้วยกันนะฮะเรามักจะคิดว่าการพิพากษาเนี่ยมีครั้งเดียวมหาวิทยาลัยศาสนศาสตร์ส่วนมากนะครับยอมรับกันว่ามีการพิพากษา2ครั้งครั้งแรกก็คือพระที่นั่งของพระคริสต์ the seat of Christ นะครับเราจะเห็นนะครับว่าพระเยซูตรัสถึงผู้รับใช้ผู้นำคริสเตียนมากมายที่ยังรับใช้อยู่ไม่ใช่คนที่หลงหายนะไม่ใช่ครับผมเพราะว่าเราจะเห็นว่าคริสเตียนทุกวันนี้นะครับคือไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายใหม่ของพระเยซูผมพูดถูกไหมครับการดำเนินชีวิตที่ต่ำอยู่ที่ไหนการดำเนินชีวิตที่ถ่อมอยู่ที่ไหนการดำเนินชีวิตที่เสียเปรียบอยู่ที่ไหนนะครับส่วนมากชีวิตของเราจะยังมีความโกรธความหยิ่งพยองพองตัวความรักในโลกนี้การเป็นคริสเตียนที่ขาดรักดั้งเดิมให้พระเจ้าการเป็นคริสเตียนที่อุ่นๆนะครับเป็นอุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็นนะฮะและเป็นคริสเตียนศาสนาเป็นคริสเตียนเด็กนะครับซึ่งชีวิตของเราไม่สอดคล้องไม่ได้อยู่ภายใต้พระบัญญัติใหม่ของพระเยซูและคริสเตียนทุกวันนี้นะครับเราเป็นคริสเตียนชาวโลกคริสเตียนชาวโลกคืออะไรก็คือยังรักโลกยังสนใจในฝ่ายโลกยังสนใจในเรื่องการเมืองยังสนใจในเรื่องทรัพย์สินสิ่งของการเป็นอยู่ชีวิตที่ต้องการความสุขสบายของร่างกายของฝ่ายเนื้อหนังนะครับเราใช้สิ่งบันเทิงเราใช้อะไรก็ตามที่เป็นของโลกเพื่อช่วยให้เรามีความสุขดำเนินชีวิตในความเชื่อแต่ใช้ทุกสิ่งที่เป็นของโลกนะครับเข้ามาประกอบกับชีวิตคริสเตียนอันนี้เรียกว่าคริสเตียนชาวโลกนะครับก็คือยังทิ้งโลกไม่ได้นะฮะและยังมีปัญหาอีกมากมายนะครับซึ่งพระเยซูจำต้องปฏิเสธเราในวันนั้นนะฮะคือพระเยซูตรัสว่าเจ้าผู้ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายหรือภายใต้กฎหมายของเราก็ว่าได้เพราะว่ากฎหมายในมัทธิวบทที่5ถึงบทที่7เป็นกฎหมายใหม่ของพระเยซูนะครับภาษากรีกนะครับคืออนอเมียนะครับซึ่งการออกเสียงผมอาจจะไม่ตรงกับการออกเสียงที่แท้จริงนะฮะแต่วันนี้เราจะพูดถึงคำที่เกี่ยวข้องนะฮะคือภาษากรีกนะครับคืออนอเมียเนี่ยก็คือคนที่ไม่มีกฎหมายไม่อยู่ภายใต้กฎหมายไม่รักษากฎหมายไม่นับถือกฎหมายนะฮะไม่ยอมอยู่ใต้กฎหมายของพระเยซูนะครับและอีกครั้งนะครับอย่าลืมนะฮะว่ากฎหมายใหม่ของพระเยซูในมัทธิวบทที่5บทที่6และบทที่7เมื่อถึงบทที่7นะครับข้อที่21ไปจนถึงข้อที่27พระเยซูเตือนพระเยซูสรุปนะครับว่าใครที่รักษาพระบัญญัติใครที่ทำตามน้ำพระทัยคือรักษาพระบัญญัติเนี่ยดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้การทรงทำแทนของพระเยซูนะฮะและการดำเนินชีวิตที่กระทำได้ทั้งหมดนะฮะคือคริสเตียนตามน้ำพระทัยนะฮะและคริสเตียนเหล่านี้นะครับจะมีโอกาสได้เข้าไปในราชอาณาจักรซึ่งพระเยซูนำกลับมาตั้งอยู่ในโลกนี้และคริสเตียนที่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปนะครับผู้นำผู้เชื่อมากมายเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้หนี้ให้ครบอยู่นอกอาณาจักรนะฮะพระเยซูตรัสว่าจงถอยไปนะครับถอยไปจากเราพระเยซูไม่รับนะสิ่งที่สำคัญนะครับผมอยากให้พี่น้องเข้าใจว่าความรอดในวันสุดท้ายซึ่งเป็นความรอดจากนรกบึงไฟเราได้รับความรอดนี้โดยทางพระคุณโดยความเชื่อของเรานะฮะความเชื่อของเรานำพระคุณของพระเจ้าเข้ามาสู่ชีวิตเราได้รับความรอดแน่นอนนะฮะมีพี่น้องบางท่านนะครับพูดกับผมว่าการที่เราเชื่อพระเจ้าแล้ววันหนึ่งเราอาจจะสูญเสียความรอดได้อันนี้เป็นไปไม่ได้ครับสำหรับคนที่เชื่อพระเยซูแล้วนะฮะมาโบสถ์รับใช้มีส่วนในคริสตจักรอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่วันหนึ่งเขาเลิกเชื่อนะฮะการเลิกเชื่อของเขายืนยันว่าเขาไม่เคยบังเกิดใหม่นะครับเรื่องนี้พี่น้องบางท่านบอกว่าตลกมากนะครับเป็นเรื่องที่ตลกเพราะว่าเข้าโบสถ์เชื่อพระเยซูรับใช้อ่านพระคัมภีร์อธิษฐานร้องไห้คือเหมือนมากๆเลยเหมือนคริสเตียนแล้วทำไมอยู่ดีๆบอกว่าไม่เคยบังเกิดใหม่มีครับ
ทุกวันนี้เราดูหนังเราดูละครนะฮะหรือว่าดูหนังเกาหลีใช่ไหมดูซีรีส์เกาหลีถ้าในเรื่องนะครับมีคนที่ผิดหวังเราก็ร้องไห้ไปด้วยถ้าในเรื่องนะครับเขารักกันนะฮะเขาสมหวังเราก็ดีใจไปด้วยนี่คืออาการของจิตใจนะครับคือ emotion อาการของจิตใจเนี่ยมันเหมือนมากเวลาฟังเทศนาฟังอ่านพระคัมภีร์นะซาบซึ้งนะครับร้องไห้ได้นะฮะแต่คนที่บังเกิดใหม่ในพระวิญญาณขอให้จำคำนี้นะครับคือในพระวิญญาณนะฮะใครที่บังเกิดใหม่ในพระวิญญาณแล้วเนี่ยเขาจะไม่ตายอีกเลยเขาจะทิ้งพระเจ้าไม่ได้นะครับสัญชาตญาณของคริสเตียนสัญชาตญาณของธรรมชาติใหม่ของการที่ได้บังเกิดใหม่แล้วและจู่ๆนะครับวันหนึ่งหลายปีผ่านไปเขาเลิกเชื่อพระเจ้าอันนี้มันเป็นไปไม่ได้ไม่มีห้องว่างให้คำว่าปฏิเสธพระเยซูในอนาคตถ้าใครที่ได้บังเกิดใหม่แล้วในพระวิญญาณนะครับคำว่าบังเกิดใหม่ในพระวิญญาณเนี่ยมีความหมายมากและความหมายลึกซึ้งมากที่พี่น้องคริสเตียนหลายท่านไม่เข้าใจนะครับการได้บังเกิดใหม่คือเกิดใหม่ในพระวิญญาณคือได้เป็นบุตรพระเจ้าแล้วนะครับและธรรมชาติสัญชาตญาณของผู้ที่ได้บังเกิดใหม่ที่มีชีวิตพระเจ้าเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งพระเจ้าเด็ดขาดนะฮะเขาอาจจะโกรธที่คริสตจักรทำให้เขาเสียใจเขาอาจจะท้อเมื่อชีวิตของเขาพบปัญหาเขาอาจจะหนีจากคริสตจักรเขาอาจจะหนีจากพระเจ้านะฮะแต่เขาไปไม่ได้ไกลนะครับวันหนึ่งเขาจะกลับมาหรือไม่ก็ภายในจิตใจของเขานะครับเขาจะไม่ทิ้งพระเจ้าเขาจะไม่ดูถูกดูหมิ่นพระนามพระเจ้าและเขาจะไม่บอกนะครับว่าฉันจะเลิกเชื่อไม่เชื่ออีกแล้วพระเจ้าอันนี้ไม่มีนะครับถ้าหากว่าใครนะฮะมาบอกว่าเนี่ยพระเจ้าของเธอไม่ดีพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าภายในจิตใจของคนคนนั้นนะครับเมื่อเขาไม่อยู่ในคริสตจักรเมื่อเขาหนีออกมาแล้วนะฮะและเขาไม่ได้อธิษฐานไม่ได้อ่านพระคัมภีร์แต่ถ้าหากใครดูถูกดูหมิ่นพระนามของพระเจ้าต่อหน้าเขาจะเสียใจเขาจะรู้สึกมีอาการโกรธแค้นมีอาการที่ไม่พอใจต่อคำพูดคำนั้นนี่คืออาการของคนที่บังเกิดใหม่แล้วเขาจะกลับไปเชื่อศาสนาเดิมเขาจะทิ้งพระเจ้าเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดนะฮะซึ่งฟังดูแล้วบางคนก็อาจจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ตลกมากมันไม่ตลกครับตลกได้แต่ไม่ขำนะฮะเพราะว่าธรรมชาติของบุตรพระเจ้าธรรมชาติของพระเจ้าชีวิตของพระเจ้าที่เข้ามาอยู่ในเราแล้วนะฮะเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเราจะไปไหนก็ไปแต่ไปไม่ได้ไกลนะฮะวันหนึ่งเราจะกลับมาหาพระเจ้าหรือว่าถึงว่าเราจะไม่กลับมาหาพระเจ้าแต่ภายในจิตใจส่วนลึกของจิตใจของเรานะฮะเราจะไม่ทิ้งพระเจ้าโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังข้องใจอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องไม้ฟางและหญ้าแห้งการก่อชีวิตการก่อการรับใช้ขึ้นด้วยไม้ด้วยฟางและด้วยหญ้าแห้งเนี่ยคืออะไรกันแน่ใน1 โครินธ์นะครับบทที่3ข้อที่12ถึงข้อที่15มีไม้มีฟางและหญ้าแห้งมีทองคำมีเงินและเพชรพลอยทองคำเล็งถึงพระเจ้าเล็งถึงพระสติปัญญา resurrected Christ ก็คือพระเยซูคริสต์ผู้เป็นขึ้นมาจากความตายและทุกวันนี้เงินนะครับอยู่กับเรานะฮะเป็นชีวิตของเราที่เป็นตัวใหม่ที่บังเกิดใหม่อยู่กับพระคริสต์ที่เป็นสภาพของเงินและเรากับพระคริสต์นะครับอยู่ในร่างกายนี้2 คนอยู่ในร่างเดียวกันเราดำเนินชีวิตร่วมกับพระคริสต์เราทำอะไรพระคริสต์ก็ทำกับเราและถ้าหากว่าพระบัญญัตินะครับมายืนอยู่ต่อหน้าเราบอกว่าพระองค์พระเยซูรักแทนข้าเถิดพระบัญญัติข้อนี้ไม่ให้โกรธข้าพระองค์ทำไม่ได้พระเยซูทุกสิ่งที่กำลังเข้ามาที่เป็นพระบัญญัติใหม่เนี่ยมันหนักมากมันสูงมากข้าพระองค์ทำไม่ได้พระเยซูทำเถิดเป็นหน้าที่ของเงินนะครับเป็นหน้าที่ของพระเยซูคริสต์นะครับที่จะดำเนินชีวิตแทนเราและพระเยซูคริสต์นะครับก็จะใช้เพชรพลอยก็คือเรี่ยวแรงกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งร่วมกับพระเยซูคริสต์นะฮะในการดำเนินชีวิตสำแดงผลของพระวิญญาณผ่านเราคือผลของพระวิญญาณ9 ประการเนี่ยออกมาผ่านเรานะครับคือใช้ร่างกายของเราและเราเป็นคนที่ยอมให้พระองค์ใช้ชีวิตของเราซึ่งเพชรพลอยนะครับก็คือเรี่ยวแรงกำลังนะฮะส่วนไม้นะครับเป็นตัวแทนของชีวิตอาดัมความรู้สติปัญญาความคิดสมองนะครับ
นี่คือสิ่งที่เราได้รับจากอาดัมจากชีวิตที่ถือกำเนิดมาจากพ่อแม่ทางฝ่ายร่างกายฝ่ายเนื้อหนังนี้นะฮะส่วนฟางนะครับก็คือตัวนี้ชีวิตนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า old man old man ก็คือชีวิตเก่าตัวเก่ามนุษย์คนเก่านะฮะมนุษย์คนที่เสื่อมแล้วถูกสาปแช่งแล้วป่วยแล้วไม่สบายแล้วมีปัญหาแล้วเป็นเสื้อที่ขาดแล้วนะครับนี่คือฟางและหญ้าแห้งล่ะคืออะไรหญ้าแห้งก็คือเรี่ยวแรงกำลังที่เราทำออกมานะครับคือเรามีกำลังเท่าไหร่เราก็มีหญ้าแห้งเท่านั้นนะฮะสมมุติว่าเรารักได้แต่ฟิเลโออันนี้เรียกว่าหญ้าแห้งนะฮะเป็นความรักที่ได้มาจากหญ้าแห้งแล้วความรักอะกาเปล่ะได้มาจากไหนความรักอะกาเปได้มาจากตัวเงินคือพระเยซูคริสต์นะครับที่ใช้เพชรพลอยนะฮะคือการดำเนินชีวิตของเพชรพลอยที่นำอะกาเปออกมานะฮะโอเคนะครับเราจะเห็นว่าไม้คือสติปัญญาความรู้ความเข้าใจความคิดของอาดัมทองคำคือความรู้คือสติปัญญาคือความคิดคือสมองของพระเจ้านะครับและฟางก็คือตัวเก่ามนุษย์คนเก่ามนุษย์คนเดิมมนุษย์อาดัมที่เสื่อมแล้วตกต่ำแล้วเป็นมนุษย์อาดัมนะครับส่วนเงินนะครับเงินก็คือพระเยซูคริสต์ที่ฟื้นขึ้นมาจากตายและอยู่กับเราที่เป็นมนุษย์คนใหม่นะครับที่เราบังเกิดใหม่เนี่ยพระคริสต์ที่เป็นขึ้นมาจากความตายนะครับอันนี้เรียกว่าเงินผมจะย้ำหลายครั้งนะครับสำหรับคลิปก่อนๆนะฮะซึ่งพูดถึงการดำเนินชีวิตที่เราเชื่อว่าเราเป็นตัวใหม่เชื่อทุกวันนะครับว่าเราเป็นตัวใหม่เพราะว่าเราอยู่ในความจริงของพระเจ้าในความจริงของมนุษย์ก็คือเราเป็นตัวเก่าแต่ในความจริงของพระเจ้าเนี่ยเราเป็นตัวใหม่การดำเนินชีวิตด้วยตัวใหม่คือเราเชื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อคือเชื่อว่าเราเป็นตัวใหม่เมื่อพระวิญญาณนะครับเห็นความเชื่อของเราพระวิญญาณก็จะทำงานทุกสิ่งนะครับสำหรับฝ่ายพระเจ้าฝ่ายวิญญาณจะปรากฏเพื่อให้เรามีประสบการณ์ได้ในแต่ละวันเราเชื่อพระวิญญาณทำนะครับเราเชื่อมากเท่าไหร่พระวิญญาณก็ทำมากเท่านั้นนะฮะนี่คือเคล็ดลับของการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะไม่ใช่พยายามทำดีแต่เชื่อว่าดีแล้วเมื่อเราเชื่อว่าดีแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ให้เห็นความดีนั้นจิตใจที่ดีนั้นรักอะกาเปนั้นความอดทนนานนั้นการกระทำคุณให้นั้นการยกโทษ70 คูณ 7นั้นนะครับเป็นสิ่งที่พระวิญญาณทำในเราพระคริสต์ทำแทนเราเป็นเงินนะครับและพระวิญญาณให้เกิดผลของพระวิญญาณพระวิญญาณนะครับให้เกิดผลของเพชรพลอยคือสิ่งที่เราจะสามารถสะสมเป็นรางวัลพระเจ้ามีรางวัลให้เรานะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดเมื่อเรามีผลงานยังไม่พอเราจำเป็นนะครับที่จะต้องมีชีวิตใหม่จิตใจใหม่และการดำเนินชีวิตที่มีจิตใจใหม่ก็คือการใช้ทองคำเงินและเพชรพลอยสำหรับคริสเตียนมากมายทุกวันนี้นะครับเขายังใช้ไม้ฟางและหญ้าแห้งอยู่พี่น้องสังเกตดูสิครับว่าถ้าหากมี5 คนหรือ10 คนนะครับมีเท่าไหร่มีกี่คนก็ตามร่วมกันนมัสการเรียนพระคัมภีร์ศึกษาพระวจนะนะฮะคนนี้ก็บอกว่าผมคิดว่าฉันคิดว่าอาจารย์คิดว่านะครับแต่ละคนก็บอกว่าคิดว่าบางคนก็บอกว่าผมเข้าใจว่านะจะต้องเป็นแบบนี้คืออันนี้คือสติปัญญาความคิดการแปลพระคัมภีร์การตีความหมายพระคำพระเจ้าเนี่ยด้วยไม้นะครับไม้เป็นสติปัญญาที่มาจากอาดัมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ายิ่งเราเรียนรู้ด้วยการใช้สติปัญญาของอาดัมตาของเราก็จะบอดมากขึ้นมืดนะครับสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำนะฮะเพื่อให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าให้เราเห็นความหมายที่แท้จริงของพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยก็คือการพึ่งพระวิญญาณนะครับเราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เปิดตาเราให้รู้ว่าพระคำพระเจ้ามีความหมายแบบไหนมีความหมายยังไงตีความหมายไปในลักษณะไหนในลักษณะใดนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เราจะเห็นกันเยอะมากเต็มไปหมดเลยเชื้อยีสต์นะครับมันเต็มโบสถ์แล้วนะครับไม่ว่าโบสถ์ไหนคริสตจักรไหนก็มีชาติไหนก็มีนะฮะเนื่องจากว่าเราใช้ไม้นะครับสติปัญญาความคิดความเข้าใจความรอบรู้นะฮะที่ได้มาจากไม้นะครับและในที่สุดสิ่งเหล่านี้มันเป็นเชื้อยีสต์และสิ่งเหล่านี้มันระบาดมันแพร่กระจายขยายไปทั่วในคริสตจักรทำให้คริสเตียนมากมายเนี่ยกินเชื้อและโตไม่ได้นะครับแทนที่นะครับคือพระคำพระเจ้าเนี่ยจะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระแต่ทุกวันนี้พระคำพระเจ้าทำให้คริสเตียนมากมายแบกภาระหนัก
นะครับรักษาพระบัญญัติถวาย10ลดกลัวนะคือถวาย10ลดไม่ได้ไม่มีใครทำได้กลัวนะครับและเชื่อฟังพระเยซูไม่ได้นะครับอ่านพระคัมภีร์มัทธิวบทที่5บทที่6บทที่7คำสอนอะไรต่างๆที่พระเยซูสอนเนี่ยเราทำไม่ได้เราทำได้นิดเดียวนะครับเมื่อทำไม่ได้เราก็กลัวกลุ้มใจนะคือโอเครับใช้ไปประกาศข่าวประเสริฐทำอะไรสักอย่างอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์นะฮะร่วมนมัสการกับพี่น้องเพื่อแก้ตัวนะครับเราคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันก็โอเคอยู่ก็ดีอยู่แล้วแต่แท้ที่จริงนะครับชีวิตของเรานะผมขอย้ำอีกครั้งนะครับเรายังอยู่ห่างไกลจากกฎหมายใหม่ของพระเยซูในมัทธิวบทที่5บทที่6และบทที่7และเรานะครับยังอยู่ห่างไกลจากประตูเข้าราชอาณาจักรสวรรค์ในยุคหน้าเราอาจจะรอดในวันสุดท้ายแต่เราไม่มีบำเหน็จรางวัลพระเจ้าไม่มีอะไรให้เราเนื่องจากว่าผลงานที่เราทำเนี่ยจะถูกเผาไหม้ทิ้งหมดเพราะว่าเราไม่มีจิตใจใหม่เราไม่ใช้ทองคำนะครับซึ่งเป็นสติปัญญาความรู้ความเข้าใจความคิดของพระเจ้าที่เปิดตาเราให้รู้ให้เข้าใจและเราไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในสภาพของคนใหม่ทุกวันไปเรื่อยๆนะฮะและเราจะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นก็คือพระเจ้าจะรักแทนเราอดทนนานแทนเราถอดเสื้อคลุมให้เขาด้วยเดินไปอีก2กิโลหันแก้มอีกข้างให้เขาตกทำทุกสิ่งได้หมดนะครับและการพัฒนานี้การกระบวนการการเปลี่ยนแปลงนี้นะฮะก็จะค่อยเป็นค่อยไปแต่น่าเสียดายที่ทุกวันนี้พี่น้องคริสเตียนมากมายเนี่ยไม่มีโอกาสได้เข้าสู่กระบวนการนี้เลยคือยังไงก็อย่างนั้นนะครับ5 ปีผ่านไป10 ปีผ่านไป20 ปีผ่านไปบางคนจนตายเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะฟิเลโอก็เหมือนเดิมนะครับอดทนก็ไม่นานนะฮะอภัยยกโทษให้พี่น้องก็ยังโกรธแค้นอยู่นะครับคือเราเป็นคริสเตียนศาสนาโดยที่เราไม่รู้ตัวเราปฏิเสธนะเมื่อมีคนบอกเราว่าเนี่ยคุณเป็นคริสเตียนศาสนาแล้วยอมรับเถอะเราบอกว่าไม่ฉันเป็นคริสเตียนอยู่ในฝ่ายวิญญาณอยู่ในความเชื่อฉันไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ฉันอ่านพระคัมภีร์ประจำแต่พี่น้องถามตัวเราเองนะครับว่าทุกวันนี้เรามีชีวิตจิตใจใหม่หรือยังเราอยู่ในความรักเราอยู่ในการทำดีในผลแห่งพระวิญญาณในกาลาเทียบทที่5ข้อที่22ถึง23หรือยังเราดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้กฎหมายใหม่ของพระเยซูในมัทธิวบทที่5บทที่6และบทที่7หรือยังสำหรับผมนะครับขอหนุนใจพี่น้องและก็ให้กำลังใจนะฮะเพื่อเราจะมีโอกาสได้เข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญที่สุดก็คือเราเริ่มต้นชีวิตใหม่นี้เริ่มต้นการฝึกฝนชีวิตฝ่ายวิญญาณนะฮะด้วยการมีสันติสุขมีความสงบสุขกับพระเจ้าก่อนคือเลิกกลัวพระเจ้าผมเชื่อนะครับว่าพี่น้องหลายท่านที่ติดตามคลิปมาตลอดเนี่ยและได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ใหม่สำหรับเราแต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยถูกปิดนะครับตาถูกปิดและเราไม่เคยได้พบพระคำที่ล้ำลึกไม่ได้กินอาหารฝ่ายวิญญาณที่เป็นอาหารแข็งมานานซึ่งคริสตจักรไม่กล้าเอามาป้อนหรือแม้แต่คริสตจักรมากมายทุกวันนี้ก็ไม่รู้นะฮะจึงไม่มีโอกาสนำมาป้อนเราและทำให้เราเนี่ยไม่โตนะครับขอพระเจ้าช่วยเราสิ่งแรกก็คือสันติสุขก่อนความสงบสุขกับพระเจ้าก่อนเลิกกลัวพระเจ้าเชื่อมั่นในพระโลหิตของพระเยซูเกี่ยวกับเรื่องความบาปของเราในแต่ละวันไม่กลัวนะครับสารภาพพระเจ้ายกโทษให้70 คูณ 7นะฮะ490 ครั้งกล้าทำผิดกล้ามาสารภาพเสียใจนะฮะบอกว่ายอมรับผิดแล้วพระเจ้ายกโทษข้าเถิดข้าจะตั้งใหม่จะไม่ท้อแท้ I will never give up นะครับบอกพระเจ้าเลยข้าพระองค์จะไม่ท้อแท้เมื่อพระองค์ไม่เคยท้อแท้พระองค์สู้ข้าพระองค์ก็จะสู้เหมือนกันนะครับขอพระเจ้านำเราให้ถึงเส้นชัยนะฮะนำเราให้ถึงผู้ชนะและในที่สุดราชอาณาจักรสวรรค์ก็จะเป็นของเราและการครอบครองของเราจะมีส่วนกับพระเยซูไปจนชั่วนิรันดร์ขณะที่พี่น้องผู้เชื่อมากมายนะครับไม่มีโอกาสได้เข้าไปในอาณาจักรในยุคหน้าและเมื่อเขาได้รอดในวันสุดท้ายเขาก็เป็นแค่ประชากรของฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่เท่านั้นนะครับหรือว่า Rano นะครับแต่ปัญหาอยู่ตรงนี้นะฮะทุกครั้งที่พระคัมภีร์ฉบับแปลผิดนะครับที่แปลว่าแผ่นดินสวรรค์แผ่นดินสวรรค์แผ่นดินสวรรค์ถึง32ครั้งเนี่ยมีคำว่าอาณาจักรก่อนนะครับและมีคำว่าสวรรค์นะครับอยู่ข้างหลังนะฮะและมีคำว่าสวรรค์นะครับอยู่ตอนท้ายนะฮะคือจงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าอาณาจักรสวรรค์มาใกล้แล้วมี2คำอาณาจักรและสวรรค์นะครับแต่พระคัมภีร์ที่แปลผิดนะฮะก็คือจงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าสวรรค์หรือว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วอันนี้เป็นคำที่แปลผิดนะครับ
และ 32 ครั้งนะฮะในพระคัมภีร์มัทธิวนะครับที่แปลผิดนะฮะที่ใช้คำว่าแผ่นดินสวรรค์แทนที่คำว่าอาณาจักรสวรรค์นะครับอยู่ที่นี่นะฮะมัทธิวบทที่3ข้อที่2นะครับและมัทธิวบทที่4ข้อที่17มัทธิวบทที่5ข้อที่3บทที่5ข้อที่10บทที่5ข้อที่19ข้อที่20และบทที่7ข้อที่21บทที่8ข้อที่11บทที่10ข้อที่7บทที่11ข้อที่11บทที่11ข้อที่12บทที่13ข้อที่11ข้อที่24ข้อที่31ข้อที่33ข้อที่44ข้อที่45 47 52และบทที่16ข้อที่19บทที่18ข้อที่1บทที่18ข้อที่3บทที่18ข้อที่4ข้อที่23บทที่19ข้อที่12ข้อที่14ข้อ23และบทที่20ข้อที่1บทที่22ข้อที่2บทที่23ข้อที่13สุดท้ายนะครับบทที่25ข้อที่1 32ครั้งนะฮะคือภาษากรีกใช้คำว่าอาณาจักรและสวรรค์นะครับอาณาจักรสวรรค์แต่ภาษาไทยภาษาลาวและอาจจะมีชาติอื่นภาษาอื่นด้วยนะครับที่ใช้คำว่าสวรรค์และเรียกง่ายๆนะครับแผ่นดินสวรรค์ก็คือสวรรค์นะฮะอันนี้เป็นการแปลผิดนะครับทำให้เราคิดว่าโอ้สิ่งที่สูงสุดเป้าหมายที่สูงสุดของชีวิตคริสเตียนของเราก็คือการได้ไปอยู่กับพระเจ้าที่สวรรค์ที่แผ่นดินสวรรค์อันนั้นผิดนะครับผิดเลยนะฮะคือพระเยซูต้องเสด็จมาก่อนตามสัญญานะครับพระองค์จะครอบครองโลกนี้เป็นเวลา1,000 ปีนะครับตามสัญญานะฮะผู้ชนะนะครับก็ได้ร่วมครอบครองกับพระเยซูเป็นรัฐบาลนะฮะและการครอบครองของเขานะครับจะสืบเนื่องยืดเยื้อไปจนถึงฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าด้วยส่วนผู้เชื่อนะครับผู้รับใช้มากมายนะฮะที่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปข้างในก็จะอยู่ข้างนอกเพื่อใช้หนี้ให้ครบนะครับและชีวิตของเขานะครับจะไม่มีสันติสุขนะฮะซึ่งผู้เชื่อมากมายที่ไม่ได้เข้าไปข้างในนะฮะเขามีกายทิพย์นะครับเขาไม่ตายเขาอยู่ได้ถึง1,000 ปีนะฮะแต่สันติสุขเขาไม่มีเขาร้องไห้เสียใจเนื่องจากว่าชาวโลกนะครับชาวโลกที่ยังมีชีวิตอยู่และเขาอยู่ในช่วงยุค1,000 ปีเนี่ยเขาจะดูถูกเหยียดหยามนะฮะเขาจะมองว่าเนี่ยคริสเตียนเชื่อพระเจ้ารู้จักพระเยซูแต่ไม่มีปัญญาได้เข้าไปข้างในไม่เคยดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้กฎหมายใหม่ของพระเยซูไม่มีผลของพระวิญญาณมีแต่ผลของตัวอาดัมมีแต่ผลของฟิเลโอใช่ไหมมีแต่หยิ่งพยองพองตัวโกรธรักโลกดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ใช้โลกนี้เป็นประโยชน์สำหรับความสุขความบันเทิงความรื่นเริงสำราญทั้งหลายของเขานะฮะขณะที่คริสเตียนมากมายผู้เชื่อที่เป็นผู้ชนะนี้นะครับดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าใช้ชีวิตของเขาเพื่อสำแดงชีวิตของพระเจ้าออกมาผ่านเขาดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้กฎหมายใหม่ของพระเยซูนะฮะและเข้าถึงการเป็นผู้ชนะแล้วมีชีวิตที่มีสันติสุขได้ทุกวันทุกเวลานาทีแล้วนะฮะสรุปนะครับการแปลพระคัมภีร์ผิดคำเดียวทำให้ผู้เชื่อมากมายหลงประเด็นหลงทางเดินอยู่ในความมืดความสว่างก็คือได้รู้ได้เข้าใจพระวจนะคำของพระเจ้าได้เข้าใจน้ำพระทัยและแผนการงานการบริหารของพระเจ้าในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับและเราได้รู้ว่าเป้าหมายที่สูงสุดที่พระเจ้าวางให้ชีวิตของเราเดินไปเนี่ยก็คือเราคือประชากรของอาณาจักรของพระเจ้าพระเจ้าต้องการเป็นกษัตริย์ของเราในยุคหน้าและชั่วนิรันดร์ครับผมสำหรับข่าวดีนะครับหรือข่าวประเสริฐเนี่ยพี่น้องคริสเตียนมากมายมักจะพูดใช่ไหมว่ามีข่าวประเสริฐเดียวแต่คำพูดที่พี่น้องคริสเตียนส่วนมากใช้นะครับก็คือข่าวประเสริฐเดียวคือข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์พี่น้องบางท่านก็บอกว่าข่าวประเสริฐเดียวแท้ที่จริงก็คือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดหรือรอดในวันสุดท้ายเนี่ยและบางท่านก็บอกว่าข่าวประเสริฐเรื่องไม้กางเขนบางคนก็บอกว่าข่าวประเสริฐเรื่องชีวิตนิรันดร์แล้วแต่จะพูดกันนะครับแต่แท้ที่จริงนะครับคำที่ถูกต้องที่สุดก็คือข่าวประเสริฐมีข่าวประเสริฐเดียวถูกครับแต่ข่าวประเสริฐเดียวนั้นก็คือข่าวประเสริฐของพระเจ้านะฮะ There's only one gospel มีข่าวประเสริฐเดียวเท่านั้น and that is the gospel of God และข่าวประเสริฐเดียวนั้นก็คือข่าวประเสริฐของพระเจ้าในข่าวประเสริฐเดียวของพระเจ้านะครับมีหลายเรื่องด้วยกันนะฮะอย่างเช่นในมาระโกบทที่1ข้อที่1ใช่ไหมกล่าวถึงข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์นะฮะและในมาระโกนะครับบทที่1ข้อที่14นะฮะกล่าวถึงข่าวประเสริฐเรื่องพระเจ้าในกิจการบทที่4ข้อที่16นะครับกล่าวถึงข่าวประเสริฐเรื่องสันติสุขในกิจการบทที่20ข้อที่24นะครับกล่าวถึงเรื่องข่าวประเสริฐเรื่องพระคุณของพระเจ้าและเอเฟซัสนะครับบทที่1ข้อที่13กล่าวถึงเรื่องความรอดหรือความรอดในวันสุดท้ายนี้นะฮะ
และ1โครินธ์บทที่1ข้อที่18นะครับกล่าวถึงข่าวประเสริฐเรื่องไม้กางเขนและในวิวรณ์บทที่14ข้อที่6นะครับกล่าวถึงเรื่องข่าวประเสริฐเรื่องอมตะและข่าวประเสริฐที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือข่าวประเสริฐเรื่องราชอาณาจักรซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าพระเยซูเริ่มประกาศคือพระองค์ประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราชอาณาจักรนะฮะท่านยอห์นเริ่มต้นก่อนใช่ไหมในมัทธิวบทที่3ข้อที่2นะครับท่านยอห์นกล่าวว่าจงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าราชอาณาจักรสวรรค์มาใกล้แล้วนะครับคือข่าวประเสริฐเรื่องราชอาณาจักรนะครับและเราจะเห็นนะครับว่าพระเยซูประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราชอาณาจักรเช่นกันนะในมัทธิวบทที่4ข้อที่17นะครับและมัทธิวบทที่4ข้อที่23และบทที่9ข้อที่35นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรรู้และเข้าใจก็คือข่าวประเสริฐทุกข่าวประเสริฐนะครับจำเป็นที่จะต้องประกาศและข่าวประเสริฐทุกเรื่องเนี่ยมีไว้เพื่อสนับสนุนและมีไว้เพื่อข่าวประเสริฐเรื่องราชอาณาจักรเท่านั้นนะฮะข่าวประเสริฐเรื่องราชอาณาจักรนะครับเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สำคัญและเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สูงสุดนะฮะคือพระเจ้านะครับต้องการเป็นกษัตริย์และเรานะครับควรจะเป็นประชากรของพระเจ้าและพระองค์นะครับเป็นผู้ที่สมควรเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะเป็นกษัตริย์เนื่องจากว่าระบบการปกครองประชาธิปไตยก็ล้มเหลวราชาธิปไตยก็ล้มเหลวอะไรก็ตามนะครับระบบการปกครองทุกระบบเนี่ยในโลกนี้นะครับที่มนุษย์นำใช้เนี่ยล้มเหลวหมดแต่นะครับสำหรับพระเจ้าต้องการที่จะปกครองมนุษย์นะครับในลักษณะรูปแบบของพระเจ้าเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่และกษัตริย์องค์นี้นะครับไม่เคยล้มเหลวต่อมนุษย์นะฮะพระองค์ไม่เคยผิดพลาดพี่น้องคริสเตียนส่วนมากไม่รู้หรือว่าอาจจะรู้แต่รู้ไม่ครบนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะพูดถึงหนังสือมัทธิวนะครับเป็นข่าวประเสริฐเรื่องราชอาณาจักรเราจะเห็นว่ากิตติคุณ4 เล่มมัทธิวเน้นเรื่องราชอาณาจักรและพระเยซูเป็นกษัตริย์ที่ออกไปตามหาประชากรแห่งราชอาณาจักรและมาระโกนะครับเป็นข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์นะครับและลูกานะครับเป็นข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าหนังสือยอห์นนะครับเป็นข่าวประเสริฐเรื่องชีวิตนิรันดร์เราจะเห็นนะครับว่าในบทที่3นะฮะพระเยซูในสภาพของกษัตริย์ในฐานะของกษัตริย์นะฮะออกมารับบัพติศมาการรับบัพติศมาของพระเยซูไม่ใช่เพื่อสารภาพบาปเพื่อกลับใจเสียใหม่แต่พระเยซูรับบัพติศมานะครับเพื่อตายจากโลกนี้ซึ่งเป็นอาณาจักรของอาดัมที่ถูกมารซาตานครอบครองแล้วเป็นอาณาจักรของความมืดการรับบัพติศมาของพระเยซูก็คือการยอมรับการตายของพระองค์ในอนาคตและการฟื้นขึ้นมาใหม่เป็นสภาพของพระวิญญาณเป็นมนุษย์คนที่2เพื่อที่จะเริ่มต้นเชื้อสายใหม่เผ่าพันธุ์ใหม่ของมนุษย์ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้เพื่อเข้ามาแทนที่เชื้อสายของอาดัมคนแรกที่เสื่อมสลายและทำลายเกียรติของพระเจ้านะฮะและพระเยซูนะครับเข้าสู่การทดลองในสภาพของกษัตริย์นะคือสมัยก่อนนะครับถ้าใครจะเป็นกษัตริย์หรือเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ต้องเข้าสู่การทดลองเพื่อพิสูจน์นะครับว่าคนคนนั้นมีดีนะฮะไม่ใช่ว่าการที่จะเป็นกษัตริย์หรือผู้รับใช้ผู้เผยพระวจนะผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยคือเข้าได้ง่ายๆไม่ครับผมต้องผ่านการทดลองนะฮะและสมัยก่อนนะครับเขามีการอดอาหาร40 วันทั้งกษัตริย์และผู้เผยพระวจนะนะครับสำหรับพระเยซูคริสต์นะครับเมื่อพระองค์เข้าสู่การทดลองพระองค์เข้าสู่การทดลองในสภาพของกษัตริย์และพระองค์ต้องอดอาหาร40 วันเหมือนกันนะครับเหมือนในสมัยก่อนเลยนะฮะและการทดลองครั้งนี้พระเยซูยืนอยู่ในสภาพของบุตรมนุษย์ของมนุษย์ผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์ธรรมดาไม่ใช้อำนาจไม่ใช้ฤทธิ์เดชนะฮะต้องเป็นมนุษย์และมนุษย์ผู้นี้ก็คือบุตรมนุษย์และพระองค์นะครับจะเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอลหรือกษัตริย์ของชาวยิวในฐานะของมนุษย์ของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะและเมื่อพระเยซูชนะการทดลองผ่านการทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระองค์จึงเริ่มออกเดินทางไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราชอาณาจักรและพระองค์นะครับในฐานะของกษัตริย์เนี่ยก็ไปตามหาประชากรของอาณาจักรนะครับและใครที่ติดตามพระเยซูในเวลานั้นก็มีโอกาสที่จะได้เป็นประชากรของอาณาจักรและเมื่อถึงบทที่5นะครับพระเยซูเริ่มก่อตั้งรัฐธรรมนูญใหม่เป็นรัฐธรรมนูญของอาณาจักรสวรรค์อาณาจักรของพระเจ้าอาณาจักรที่พระเยซูจะครอบครองและเมื่อก่อตั้งรัฐธรรมนูญใหม่กฎหมายใหม่สำเร็จนะครับพระเยซูก็สรุปนะครับในบทที่7นะฮะว่าใครที่จะได้เข้าไปในราชอาณาจักรต้องมีคุณสมบัติยังไงต้องมีชีวิตแบบไหนนะฮะเมื่ออาณาจักรสวรรค์นะครับถูกยึดจากชนชาติอิสราเอลและพระเจ้ามอบอาณาจักรนี้ให้คนต่างชาติทั่วโลกได้มีโอกาสได้เป็นประชากรแห่งราชอาณาจักร
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับพระเยซูกล่าวในมัทธิวบทที่13ข้อที่11ข้อที่13ข้อที่17และ19นะฮะพระองค์ตรัสว่าอาณาจักรเป็นข้อลึกลับซึ่งถ้าหากเป็นข้อลึกลับก็คือเป็นความลับถ้าหากเป็นความลับนะครับก็คือพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ที่ทราบไม่มีใครรู้นะครับเหมือนกับถ้าหากเรามี Facebook ใช่ไหมหรือว่ารหัสของอีเมลเราคนเดียวเท่านั้นที่รู้คนอื่นรู้ไม่ได้นะครับและถ้าหากเราไม่บอกใครเขาก็ไม่สามารถที่จะรู้และใช้รหัสของเราได้เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าเราจะอ่านเราจะเห็นในพระคัมภีร์นะครับที่บอกว่าอาณาจักรแต่เราจะเข้าใจไม่ได้ถ้าหากพระวิญญาณไม่เปิดตาเราให้เข้าใจนะครับเพราะว่าพระเยซูตรัสว่าเขามีตาแต่เขาไม่อาจเห็นได้เขามีหูเขาฟังแต่เขาไม่อาจเข้าใจได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะซึ่งเราจะต้องใช้ความถ่อมนะครับความถ่อมใจการเปิดใจการยอมรับการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่เรานะครับที่จะใช้ความสามารถสติปัญญาของอาดัมที่มันตายแล้วนะฮะซึ่งเป็นไม้นะครับถ้าหากเราใช้ไม้นี้นะครับมากเท่าไหร่ในการค้นหาขุดค้นแสวงหาถ้อยคำของพระเจ้าที่ซ่อนเร้นอยู่ในพระวจนะคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์มันจะกลายเป็นไม้ที่ใหญ่ขึ้นเป็นไม้ทั้งท่อนเลยนะครับบังตาเรานะฮะและเราไม่สามารถที่จะเห็นข้อลึกลับข้อล้ำลึกของพระวจนะของพระเจ้าได้และเมื่อเราไม่เห็นเราก็เดินหลงทางนะครับสาเหตุที่พี่น้องคริสเตียนมากมายทุกวันนี้เดินหลงทางก็เพราะว่าเขาใช้สติปัญญาของอาดัมคิดว่าคงไม่มีอะไรซ่อนเร้นคงไม่มีปริศนาคงไม่มีข้อลึกลับอะไรคงจะแบบว่าง่ายๆใช่ไหมและเราก็เสียเวลาตลอดชีวิตเลยนะครับเราหลงทางแต่พระเจ้านะครับมีพระประสงค์ที่จะให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ขณะนี้เลยนะฮะเดี๋ยวนี้เลยทุกวันนี้เลยเป็นสวรรค์บนดินเริ่มจากที่นี่แล้วนะครับซึ่งพระเยซูสัญญาใช่ไหมว่าพระองค์จะประทานสันติสุขให้เราสามารถมีสันติสุขได้ทุกวันทุกเวลาทุกนาทีได้ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่4นะครับกล่าวว่าจงชื่นชมยินดีทุกเวลาเถิดใช่ไหมแล้วก็การชื่นชมยินดีการอยู่ในสันติสุขเนี่ยก็คือการรักษาสับาโตใหม่ของพระเยซูนะครับคือการชื่นชมยินดีเนี่ยเป็นหนึ่งในกฎหมายใหม่ของพระเยซูนะฮะถ้าหากเราขาดสันติสุขไม่มีความสุขดำเนินชีวิตขึ้นลงสุขทุกข์เราละเมิดกฎพระบัญญัติใหม่ของพระเยซูนะฮะโอเคนะครับสรุปนะฮะก็คือหนังสือมัทธิวเป็นข่าวประเสริฐเรื่องราชอาณาจักรนะครับการที่จะเข้าใจหนังสือมัทธิวหรือพระคัมภีร์มัทธิวเนี่ยคือเราอ่านในฐานะของประชากรแห่งราชอาณาจักรและเราอ่านในลักษณะของหนังสือมัทธิวเป็นข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักรนะครับซึ่งอาณาจักรนี้เริ่มจากที่นี่คือคริสตจักรเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อนะครับคืออาณาจักรและเป็นอาณาจักรสวรรค์ในยุคนี้ที่พระเยซูเป็นกษัตริย์แล้วนะเป็นแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันที่เราเชื่อพระเยซูนะครับคือกษัตริย์ที่เข้ามาอยู่ในจิตใจของเราในชีวิตของเราเพื่อครอบครองชีวิตของเราในสภาพของกษัตริย์และเรานะครับควรจะเป็นประชากรของอาณาจักรเริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยนะครับคือทุกวันเราดำเนินชีวิตขอพระเจ้าเปลี่ยนเราขอพระเจ้าช่วยเราให้เราเนี่ยเข้ามาถึงชีวิตที่เป็นผู้ชนะได้เป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้กฎหมายใหม่ของพระเยซูในมัทธิวบทที่5บทที่6และบทที่7และไม่ใช่เรานะครับที่จะทำให้พระเจ้าทำแทนเรานะฮะในหนังสือมัทธิวพระเยซูประทานพระบัญญัติให้เราแต่ในหนังสือยอห์นนะครับพระเยซูประทานผู้หนึ่งนะครับก็คือพระองค์เองที่จะมาในลักษณะของพระวิญญาณเพื่อเข้ามาอยู่ในเราเพื่อรักษาพระบัญญัติแทนเรานะฮะและการรักษาพระบัญญัติของพระองค์ไม่ใช่ว่าพระองค์จะฝืนพยายามอดทนอดกลั้นไม่ครับพระบัญญัติคือธรรมชาติของพระเยซูคริสต์นั่นเองนะฮะสิ่งที่พี่น้องคริสเตียนมากมายไม่รู้และไม่เข้าใจคือในหนังสือมัทธิวนะฮะพระเยซูตรัสถึงผู้เชื่อ2แบบแต่คริสเตียนเรานะครับมักจะเข้าใจผิดคิดว่าพระเยซูตรัสถึงผู้เชื่อและคนที่ไม่เชื่อที่เป็นชาวโลกนะฮะแต่แท้ที่จริงนะครับพระเยซูตรัสถึงส่วนใหญ่นะครับพระคัมภีร์นะครับจะกล่าวถึงผู้เชื่อ2แบบนะฮะก็คือผู้ชนะและผู้ไม่ชนะอย่างเช่นนะฮะเกลือก็คือผู้เชื่อทุกคนคือคริสเตียนทุกคนนะฮะที่เป็นประชากรของอาณาจักรเนี่ยและถ้าหากเกลือที่ไม่มีรสเค็มก็คือผู้เชื่อที่ไม่มีชีวิตใหม่ไม่มีจิตใจใหม่ไม่มีคุณสมบัติของพระเจ้าและตะเกียงนะครับตะเกียงที่ไม่ส่องสว่างก็คือคริสเตียนที่ไม่มีชีวิตใหม่ไม่มีการทำดีที่เป็นผลของพระวิญญาณคือไม่มีพระวิญญาณทำแทนเขาไม่มีผลของพระวิญญาณเกิดขึ้นภายในชีวิตจิตใจของเขาและทางคับประตูแคบนะครับเป็นเรื่องของชีวิตคริสเตียนที่เข้าไปในทางคับแคบทางคับประตูแคบก็คือการดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้กฎหมายใหม่ของพระเยซูในมัทธิวบทที่5บทที่6และบทที่7สรุปนะครับก็คือหนังสือมัทธิวเนี่ยพูดถึงคริสเตียน2ประเภทคริสเตียน2แบบคือผู้ชนะและผู้ไม่ชนะ
และหนังสือมัทธิวพูดถึงเรื่องอาณาจักรสวรรค์ซึ่งเป็นอาณาจักรหรือคริสตจักรในยุคนี้และเป็นอาณาจักรที่พระเยซูจะนำลงมาตั้งอยู่ในโลกนี้ในยุคหน้านะครับและพระเยซูนะครับใช้คำว่าได้เข้าไปในบ่อยมากคำว่ารอดเนี่ยอาจจะมีไม่กี่คำเท่านั้นนะครับเราจะเห็นนะครับว่าการได้รอดในวันสุดท้ายไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าความรอดในวันสุดท้ายเป็นของขวัญที่พระเจ้าประทานให้เราผ่านทางความเชื่อโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะครับทรงชำระเราให้กลายเป็นคนชอบธรรมบริสุทธิ์แล้วต่อพระพักพระเจ้าเราได้รอดแล้วเราเป็นบุตรพระเจ้าแล้วพระเจ้าไม่ทิ้งเรานะฮะแต่นะครับการที่จะได้เข้าไปในอาณาจักรสวรรค์หรืออาณาจักรในยุคหน้าที่พระเยซูจะนำลงมาเพื่อให้เรามีส่วนในการครอบครองกับพระองค์มีเกียรติมีตำแหน่งเราจำเป็นนะครับที่จะต้องแสวงหาการเปลี่ยนแปลงพระเยซูนะครับตรัสว่าจงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนการแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าคือการได้พบอาณาจักรในหนังสือมัทธิวหนังสือมัทธิวเป็นคำตอบของการแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและหนังสือยอห์นนะครับเป็นคำตอบของการได้พบความชอบธรรมของพระองค์นะฮะเพราะว่าหนังสือยอห์นนะครับเป็นหนังสือที่พระเยซูเป็นหนังสือที่เปิดเผยว่าพระวิญญาณนะครับพระเจ้านะครับจะเข้ามาอยู่กับเราพระบิดาเข้ามาอยู่กับเราพระคริสต์เข้ามาอยู่กับเราพระเจ้าทั้ง3พระภาคนะครับเข้ามาอยู่ในเราว่าอาณาจักรสวรรค์แตกต่างไปจากแผ่นดินสวรรค์อย่างมากมายแผ่นดินสวรรค์ก็คือสวรรค์ชั้นฟ้าที่ประทับของพระเจ้าที่เขาคิดว่านะครับถ้าหากคริสเตียนนะครับตายไปแล้วก็จะไปอยู่กับพระเจ้าที่สวรรค์ใช่ไหมแต่นะครับยังมียุคหน้าที่รอเราอยู่นะฮะและการก่อชีวิตของเราถ้าหากเราก่อชีวิตไม่เป็นเรารับใช้ไม่เป็นนะครับเราก็จะสูญเสียผลงานสูญเสียทุกอย่างเรารอดนะครับแต่รอดเหมือนรอดผ่านไฟนะฮะผลงานเหล่านั้นที่เราสร้างเนี่ยเราจะไม่สามารถได้รับรางวัลเพราะว่าตัวเราเองนะครับไม่มีจิตใจใหม่เรายังเปลี่ยนไม่ได้เรายังไม่สุกงอมนะฮะเป็นข้าวที่ไม่สุกงอมมีพี่น้องบางท่านนะครับบอกผมว่าถ้าเราจะแปลคำว่าอาณาจักรสวรรค์หรืออาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยเป็นคำว่าแผ่นดินสวรรค์หรือแผ่นดินของพระเจ้าเราก็แปลได้เพราะว่ามันก็มีความหมายคล้ายๆกันไม่ครับผมไม่ครับเราจะเห็นว่าสมัยก่อนใช่ไหมที่มนุษย์โลกนี้ปกครองเขตแคว้นแผ่นดินของเขาในสภาพของอาณาจักรและมีกษัตริย์เป็นผู้ครอบครองเป็นผู้ปกครองและพระเยซูนะครับตรัสถึงอาณาจักรเป็นสิ่งที่ทุกคนในสมัยนั้นเข้าใจนะฮะคืออิสราเอลก็รอการปกครองของพระเจ้าที่จะมาเป็นกษัตริย์อิสราเอลก็รออยู่นะฮะชาวยิวรออยู่และถ้าหากเราจะแปลว่าแผ่นดินสวรรค์หรือแผ่นดินของพระเจ้ามันเป็นความหมายที่กว้างมากคือก็เป็นแผ่นดินแล้วก็เป็นแผ่นดินใช่ก็ของพระเจ้าแต่นะฮะเราไม่เข้าใจเรื่องการครอบครองการปกครองเพราะว่าการครอบครองจะต้องมีกษัตริย์และถ้าหากมีกษัตริย์ก็ต้องมีอาณาจักรสิครับถ้าหากมีกษัตริย์เราจะเรียกว่าแผ่นดินไม่ได้ต้องเรียกว่าอาณาจักรหรือราชอาณาจักรซึ่งเป็นที่ที่กษัตริย์เป็นผู้ครอบครองปกครองนะฮะในคลิปก่อนนะครับผมพูดถึงการแปลที่ผิดเพี้ยนของพระคัมภีร์หลายฉบับแต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อนะฮะเราขอบพระคุณพระเจ้าที่พี่น้องเหล่านั้นเมื่อก่อนมีเป้าหมายที่ต้องการให้พี่น้องคริสเตียนเรามีพระคัมภีร์ใช้แต่ปัญหานะครับก็คือเขาแปลผิดนะฮะและถ้าหากแปลผิดเราก็จะเดินหลงทางเราก็เชื่อผิดเราก็วางเป้าหมายชีวิตของเราผิดเพราะว่าทุกวันนี้เราคิดว่าเป็นแผ่นดินสวรรค์ก็คือเราจะไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์นะฮะทำให้เราไม่สามารถเข้าใจเรื่องอาณาจักรเราไม่รู้ว่าอาณาจักรคืออะไรและเราก็ไม่แสวงหานะครับเพราะว่าเราคิดว่าเราพบสวรรค์แผ่นดินสวรรค์แล้วใช่ไหมและปัญหานะครับปัญหาของพระคัมภีร์ฉบับที่แปลผิดเนี่ยก็คือเขาแปลแผ่นดินสวรรค์ในหลายๆที่แต่ถ้าหากว่าคำไหนนะครับที่มีคำว่าอาณาจักรคำเดียวเขาไม่เปลี่ยนเป็นคำว่าแผ่นดินแต่เขายังใช้อยู่นะครับคำว่าอาณาจักรเนี่ยเขายังใช้อยู่ผมจะยกตัวอย่างในบางข้อเท่านั้นนะฮะคือบทที่4ข้อที่8เขายังใช้คำว่าอาณาจักรอยู่นะแต่บทที่3ข้อที่2บทที่4ข้อที่17เขากลับใช้คำว่าแผ่นดินนะฮะบัสอิลเอียเนี่ยเขาใช้ที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเขาไม่ยอมใช้นะครับนี่คือปัญหานะฮะถ้าหากจะแปลข้อนี้ก็ต้องแปลทุกที่สิครับทำไมต้องใช้คำว่าแผ่นดินอยู่ที่หนึ่งแล้วอีกข้อหนึ่งใช้คำว่าอาณาจักรอันนี้เป็นการใช้คำที่ผิดนะฮะราศีที่จะมาภายหลังนะครับคุณสมบัติประการสุดท้ายนะครับประการที่9ก็คือ rejoice ก็คือจงชื่นชมยินดีถามว่าปัญหามันอยู่รอบข้างเราชีวิตเราก็ไม่ค่อยจะราบรื่นการงานก็ไม่ดีเงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่อาจจะไม่พอกินด้วยซ้ำนะครับบางคนนะฮะคือชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหมายไว้
การเรียนก็เหมือนกันการทำงานก็เหมือนกันครอบครัวก็เหมือนกันนะฮะแล้วเราจะมีความสุขได้ยังไงคำว่า rejoice ของพระเยซูนะครับมีฤทธิ์เดชมีฤทธิ์อำนาจคำว่า rejoice คำว่าจงชื่นชมยินดีเถิดของพระเยซูนะครับถ้าเราเชื่อเราก็จะได้รับเพราะว่าพระเยซูสัญญานะครับในยอห์นบทที่4ข้อที่14และในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่4และอีกหลายข้อนะครับคือสันติสุขที่เราให้เนี่ยไม่เหมือนโลกให้และบ่อน้ำพุที่อยู่ในตัวท่านจะไม่กระหายอีกเลยและพระเจ้าตรัสผ่านอาจารย์เปาโลนะครับว่าจงชื่นชมยินดีทุกวันเวลาเถิดนะครับถ้าหากเราเชื่อเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอนะครับว่าชีวิตต้องราบรื่นก่อนประสบความสำเร็จในการงานก่อนในการเงินก่อนมีบ้านหลังใหญ่คือจ่ายผ่อนรถหมดก่อนเรียนจบก่อนมีครอบครัวที่อบอุ่นก่อนไม่ครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะไหนสภาพไหนถูกข่มเหงมากมายแค่ไหนทุกข์ยากไม่มีเงินใช้จะเป็นยังไงก็ตามนะครับเราสามารถมีสันติสุขได้สันติสุขเนี่ยเป็นของแถมเป็นรางวัลเป็นพระพรเป็นของขวัญที่พระเจ้าให้เราเมื่อเราเชื่อพระเยซูนะครับพี่น้องคริสเตียนมากมายทุกวันนี้ไม่รู้นะว่าเราสามารถมีสันติสุขได้นะครับซึ่งเป็นของขวัญให้เราฟรีๆเนี่ยเพียงแต่เราเชื่อนะครับเชื่อทุกวันว่าโอ้ขอบพระคุณพระเยซูขอบพระคุณที่ข้าพงมีแล้วในจิตใจในวิญญาณของข้าเนี่ยมีบ่อน้ำพุเป็นแหล่งเป็นบ่อน้ำพุที่อยู่ในข้าพระองค์ซึ่งก็คือพระองค์เองที่มาอยู่ในข้าพระองค์และกลายเป็นบ่อน้ำพุให้ข้าพระองค์ได้กินได้ดื่มได้รับจากพระองค์กระจายขยายเข้ามาสู่จิตใจให้ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะครับถ้าหากเราเชื่อทุกวันเราสามัคคีธรรมสนิทในพระคริสต์มากเท่าไหร่เราก็จะสามารถสัมผัสได้เห็นสันติสุขนี้ได้นะครับถ้าหากพี่น้องฝึกฝนลองทำดูนะครับอธิษฐานมาขอบพระคุณพระเยซูข้าพระองค์เป็นคนใหม่แล้วข้าพระองค์เป็นคนชอบธรรมแล้วและพระองค์อยู่ในข้าพระองค์และพระองค์มีบ่อน้ำพุอยู่ในข้าพระองค์และข้าพระองค์จะไม่กระหายอีกพระองค์สัญญาแล้วข้าพระองค์ต้องได้นะครับพระเจ้าสัญญาพระองค์ไม่เคยผิดสัญญานะคือพระเจ้าเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระองค์สัญญาว่าจะทำอะไรพระองค์ก็จะทำสิ่งนั้นให้เราและเมื่อพระเยซูฟื้นคืนพระชนพระองค์เข้ามาอยู่กับเราพระองค์เป็นบ่อน้ำพุอยู่ในเราและเราสามารถกินดื่มได้ทุกวันเวลาเราไม่กระหายอีกเลยพี่น้องมีปัญหาเรื่องการฝึกคุยกับผมได้นะครับผมจะแนะนำและจะช่วยให้พี่น้องได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการฝึกที่ถูกต้องและการดำเนินชีวิตในวิญญาณในพระวิญญาณในฝ่ายวิญญาณที่ถูกต้องและเพื่อพี่น้องจะสัมผัสสันติสุขได้ทุกวันทุกเวลานาทีโลกนี้จะกลายเป็นสวรรค์บนดินสำหรับพี่น้องนะฮะส่วนเรื่องการเติบโตการเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นเรื่องที่2เป็นงานที่2ที่พระเจ้าจะทำต่อไปสิ่งแรกนะครับก็คือเลิกกลัวพระเจ้าและมีสันติสุขทุกวันเวลาได้ก่อนนะครับสรุปนะครับก็คือคุณสมบัติ9ประการของประชากรแห่งราชอาณาจักรสวรรค์ที่เราควรจะเป็นควรจะมีนะครับก็คือ1ยากจนในวิญญาณและเราก็จะได้รับราชอาณาจักรสวรรค์เป็นของเรานะและประการที่2นะครับก็คือเศร้าสลดใจคือเราเห็นคริสเตียนไม่เป็นคริสเตียนครอบครัวไม่เป็นครอบครัวคริสตจักรไม่เป็นคริสตจักรเหล่านี้นะฮะคือเชื่อแต่คำพูดแต่การกระทำไม่มีเราอธิษฐานเผื่อเขาและเราเศร้าสลดใจได้นะครับเศร้าสลดใจได้ขณะที่ใจอีกส่วนจิตใจอีกส่วนหนึ่งนะครับเรามีสันติสุขอยู่กับพระเจ้าอยู่ในความสงบสุขกับพระคริสต์ทุกเวลาแต่อีกส่วนหนึ่งเราแบ่งมาเศร้าสลดใจในเรื่องเหล่านั้นเพราะว่าโลกนี้หันหลังให้พระเจ้าซาตานครอบครองโลกนี้ไม่ได้เดินไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและแผนการบริหารงานของพระเจ้าทำให้พระเจ้าเสียพระทัยพระนามของพระเจ้าถูกดูหมิ่นพระวิญญาณถูกดับพระเยซูคริสต์ถูกปฏิเสธนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเศร้าสลดใจได้นะครับและประการต่อไปนะครับก็คือ meek ก็คือไม่ตอบโต้ไม่ต่อสู้ใครเราเป็นคนที่ต่ำถ่อมยอมเสียเปรียบนะฮะไม่ใช่อ่อนโยนสุภาพนะครับในข้อนี้ไม่ใช่และต่อไปนะครับก็คือหิวและกระหายความชอบธรรมก็คือคนเราคิดว่าเราเนี่ยมีปัญหาเราคิดว่าเรานะครับจิตใจเรามันป่วยเราคิดว่าเราเนี่ยไม่ดีพอไม่มีอะไรดีที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้เมื่อเรายอมจำนนเมื่อเรายอมรับความจริงนี้เราขอความชอบธรรมของพระเจ้าเข้ามาเป็นความชอบธรรมของเราเราขอพระคริสต์เข้ามาทำแทนเราก็จะได้อิ่มบริบูรณ์นะครับอิ่มครบเนี่ยก็คือการที่พระเยซูทำแทนเราให้เกิดผลแห่งพระวิญญาณในกาลาเทียบทที่5ข้อที่22ถึง23แล้วนะครับและต่อมาความรักฟิเลโอของเราก็จะกลายเป็นความรักอักเปในที่สุดนะฮะซึ่งการดำเนินชีวิตของคริสเตียนนะครับเป็นเรื่องที่จะต้องใช้เวลามากนะฮะต้องใช้เวลานะครับผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าต้องใช้เวลานะฮะคือเราจะล้มลุกบ่อยมากจนในที่สุดเรามาถึงการเติบโตได้นะครับพระเจ้าต้องให้เราล้ม
เพื่อเราจะเห็นคุณค่าของความยิ่งใหญ่ความรักของพระเจ้าประการต่อไปนะครับก็คือความเมตตาคือพระเยซูเน้นที่การยกโทษให้ผู้อื่นเพราะว่าพระองค์ใช้คำว่าผู้นั้นก็จะได้รับพระกรุณาตอบก็คือถ้าหากเรายกโทษให้ผู้อื่นพระเจ้าก็จะยกโทษให้เรานะครับถ้าหากเราไม่ยกโทษให้ผู้อื่นเรารอดในวันสุดท้ายแน่นอนนะครับแต่เราจะไม่มีโอกาสได้รับการยกโทษจากพระเจ้าให้เข้าไปในอาณาจักรสวรรค์นะครับการเข้าไปในอาณาจักรสวรรค์เนี่ยต้องยกโทษให้ผู้อื่นก่อนประการต่อไปนะครับก็คือ pure in heart ก็คือใจเดียวไม่หลายใจนะครับเรารักพระเจ้าเราใจเดียวเรามีจิตใจให้พระเจ้าเราใจเดียวเราจดจ่อที่พระวิญญาณจดจ่อที่พระเจ้าเรามีใจเดียวไม่แบ่งใจให้สิ่งอื่นนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นพระเจ้านะฮะประการต่อไปนะครับก็คือสร้างสันติไม่ก่อเรื่องไม่ทะเลาะวิวาทไม่ถกเถียงใครนะครับเขาจะพูดอะไรมาเรายอมแพ้นะฮะถ้าเขาจะถกเถียงเราไม่จบไม่สิ้นสักทีเนี่ยคือฉันจะต้องชนะให้ได้นะครับเราก็ยกพระคัมภีร์มาใส่คือต่างคนต่างยกพระคัมภีร์มาถกเถียงกันทะเลาะกันใหญ่เลยนะครับอันนี้เป็นการที่ไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นการที่ไม่สร้างสันตินะครับในที่สุดเราก็มองหน้ากันไม่ได้นะฮะถ้าหากเราทำได้พระเจ้าก็จะเรียกเราว่าเป็นบุตรเป็นผู้ใหญ่นะครับยอมรับเราว่าเป็นบุตรที่รักของพระองค์นะฮะประการต่อไปนะครับก็คือการที่เรายอมถูกข่มเหงเราเข้าใจว่าโอ้ชีวิตในโลกนี้ไม่ใช่จะต้องมีพระพรฝ่ายร่างกายแต่การดำเนินชีวิตที่แท้จริงเนี่ยเราจะต้องถูกข่มเหงการเป็นผู้ชนะนะครับต้องมีการข่มเหงตามมาไม่มากก็น้อยนะครับและการข่มเหงนี้เป็นสิ่งที่จะนำเราเข้าสู่การได้รับรางวัลบำเหน็จการครอบครองร่วมกับพระเยซูคุณสมบัติประการสุดท้ายนะครับก็คือการที่เราชื่นชมยินดีอยู่ทุกวันทุกเวลานาทีนะครับขณะที่เรามีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องการเงินการงานเรื่องอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาสู่ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยเราก็สามารถมีสันติสุขได้เพราะว่าสันติสุขนี้เรารับจากภายในไม่ใช่รับจากภายนอกไม่ใช่ว่าเห็นอะไรที่เรามันถูกตาถูกใจเราก็มีความสุขอันนั้นไม่ครับคือชื่นชมยินดีสันติสุขในที่นี้ก็คือการรับสันติสุขจากพระวิญญาณที่อยู่ในวิญญาณของเรากระจายมาสู่จิตใจนะครับและเราก็ชื่นชมยินดีมีสันติสุขอยู่ในการสนิทกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอนะฮะต่อไปนี้เป็นความเชื่อที่ผิดเพี้ยนของกลุ่มมอร์มอนนะครับที่เป็นกลุ่มที่เขาอ้างตัวเขาว่าเป็นคริสเตียนแต่แท้จริงเขาไม่ใช่คริสเตียนนะฮะอย่าไปหลงเชื่อนะครับและตอนนี้กลุ่มนี้กำลังระบาดไปทั่วโลกเลยนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นเขาอยู่ที่อเมริกานะฮะต่อไปนี้นะครับคือความเชื่อที่ผิดเพี้ยนของเขานะครับก็คือข้อหนึ่งเขาเชื่อว่ามีพระเจ้ามากมายหลายล้านองค์อยู่บนสวรรค์และแต่ละองค์นะครับก็ครอบครองจักรวาลหรือโลกแต่ละโลกและข้อที่2นะครับก็คือพระเจ้ามีเมียหลายคนได้และมีลูกๆนะครับเต็มไปหมดในสวรรค์นะฮะข้อ3นะครับพระเจ้าองค์ที่มาทำงานกับโลกของเรานี้นะฮะโลกใบนี้ก็คือพระเจ้าองค์เล็กๆองค์หนึ่งในสวรรค์ที่ชื่อว่าเอโลฮิมซึ่งพระเจ้าเอโลฮิมนี้นะครับเมื่อก่อนเคยเป็นมนุษย์และพัฒนาขึ้นใช้ชีวิตที่บริสุทธิ์ชอบธรรมตายเพื่อไถ่บาปมนุษย์ในโลกก่อนนะฮะแล้วก็ต่อมาก็ได้รับการสถาปนานะครับขึ้นไปอยู่บนสวรรค์และกลายเป็นพระเจ้าองค์หนึ่งคือพระเจ้าเอโลฮิมเนี่ยแล้วทีนี้นะครับพระเจ้าองค์นี้ก็มีภรรยาและมีลูกๆเต็มไปหมดในสวรรค์และมี2คนนะครับที่เป็นพี่น้องกันในท่ามกลางลูกๆของเขาก็คือพระเยซูและลูซิเฟอร์ก็คือซาตานเขาสอนว่านะครับซาตานกับพระเยซูเป็นพี่น้องกันในท่ามกลางลูกๆหลายคนของพระเจ้าเอโลฮิมเขาสอนว่านะครับซาตานเป็นพี่ชายและพระเยซูเป็นน้องชายนะครับก่อนที่พระเยซูจะเสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็คือในคณะกรรมการของสวรรค์ตกลงกันนะครับว่าจะโหวตให้ใครลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อไถ่บาปโลกนี้ซาตานอาสาสมัครลงมาแต่ในที่สุดกรรมการของสวรรค์นะครับก็ตกลงให้พระเยซูเสด็จลงมาแล้วซาตานก็โกรธแค้นนะครับก็เลยลงมาทำลายโลกนี้ขัดขวางการทำงานของพระเยซูและมอร์มอนยังสอนอีกนะครับว่าพระเจ้าเอโลฮิมเนี่ยลงมายังโลกนี้และมีเพศสัมพันธ์กับนางมารีและนางมารีนะครับก็ตั้งครรภ์บังเกิดเป็นพระเยซูนี่เองมอร์มอนยังสอนอีกนะครับว่าพระเยซูประสูติที่กรุงเยรูซาเล็มไม่ใช่บ้านเบธเลเฮมและหลังจากนั้นเมื่อพระองค์โตนะครับก็มาอยู่ที่บ้านเบธเลเฮมเท่าที่ผ่านมาก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมโอเคนะครับข้อต่อไปนะฮะก็คือเมื่อมนุษย์ทำดีเชื่อฟังพระเจ้านะครับวันหนึ่งเขาตายไปเขาก็จะได้เลื่อนขั้นนะครับเลื่อนชั้นให้เป็นพระเจ้าองค์หนึ่งในสวรรค์นะฮะอันนี้คือคำสอนเพียงของเขานะครับ
และข้อต่อไปก็คือเราอยู่ในโลกนี้เพื่อนำคนมาเชื่อพระเจ้าและเราที่เป็นคนเขาบอกว่าเขาเป็นมอร์มอนเนี่ยคือมีภรรยาหลายคนได้มีเมียหลายคนได้นะครับและข้อต่อไปนะฮะก็คือเมื่อพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดใช่ไหมและการดำเนินชีวิตของมอร์มอนจะต้องเชื่อพระเยซู1นะครับและ2ก็คือรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์รักษาพระบัญญัติเชื่อฟังพระเจ้าจนถึงที่สุดและเมื่อชีวิตบริสุทธิ์เนี่ยก็จะได้รับการพัฒนาสถาปนาให้กลายเป็นพระเจ้าเมื่อเขาตายไปแล้วและสำหรับคนที่รอดนะครับก็คือคนที่เข้าโบสถ์มอร์มอนเท่านั้นที่เชื่อในกลุ่มเขาและคนที่เชื่อพระเยซูและเข้ากลุ่มคริสเตียนกลุ่มอื่นๆนะครับก็ไม่มีโอกาสที่จะรอดได้นะฮะกลุ่มมอร์มอนยังสอนอีกว่าถ้าสามีภรรยานะครับไปแต่งงานกันที่พระวิหารนะฮะและโดยเฉพาะเป็นพระวิหารในอเมริกาซึ่งเป็นพระวิหารที่ใหญ่ที่สุดก็จะอยู่ร่วมกันอยู่บนสวรรค์ชั่วนิรันดร์และจะเป็นพระเจ้าที่ไปครอบครองโลกอื่นอีกต่อไปนะครับสำหรับกลุ่มมอร์มอนนะฮะสอนว่าห้ามดื่มกาแฟห้ามดื่มโซดาหรือน้ำโคลานะครับและห้ามดื่มเหล้าหรืออะไรก็ตามที่มีแอลกอฮอล์นะครับกลุ่มมอร์มอนถ้าหากว่าได้เข้าเป็นสมาชิกที่ถาวรของเขาคือสมบูรณ์แล้วนะครับเขาจะเรียกร้องให้ถวาย10 ลดและเขาจะเตือนนะครับเป็นระยะถ้าหากไม่ถวายนะฮะก็จะต้องถูกไล่ออกจากกลุ่มและการที่ถูกไล่ออกจากกลุ่มเนี่ยก็คือการถูกสาปแช่งเลยนะคือไม่มีโอกาสที่จะได้รอดชีวิตของเขาจะต้องตกอยู่ภายใต้คำสาปแช่งของกลุ่มนี้ตลอดไปและเชื่อว่าเป็นคำสาปแช่งที่มาจากพระเจ้าด้วยนะครับกลุ่มมอร์มอนนะครับยังสอนอีกว่าเราสามารถบัพติศมาให้คนที่ตายไปแล้วได้คือสมมุติว่าถ้าหากเรามีญาติมีเพื่อนมีคนในครอบครัวนะครับที่ไม่เชื่อพระเจ้าและเขาเสียชีวิตนะฮะแต่เราเนี่ยผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่และอยู่ในกลุ่มมอร์มอนเราสามารถบัพติศมารับบัพติศมาแทนคนนั้นได้เพื่อให้เขาได้ขึ้นสวรรค์หรือได้รอดพ้นนะครับสำหรับความเชื่อของมอร์มอนนะครับคือมนุษย์นะครับก่อนที่จะมาบังเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยแท้ที่จริงก็คือวิญญาณที่อยู่บนสวรรค์วิญญาณที่อยู่บนสวรรค์นะครับมี2ประเภทนะฮะคือวิญญาณของผู้ดีและวิญญาณของผู้ไม่ดีคือผู้ร้ายนะครับและวิญญาณของผู้ดีเนี่ยก็คือคนที่ลงมาบังเกิดอยู่ในโลกนี้และดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าเชื่อพระเยซูรักษาพระบัญญัติให้ครบและอยู่ในกลุ่มของมอร์มอนและเมื่อตายไปนะครับเขาก็ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์และรับร่างกายที่สมบูรณ์ครบถ้วนส่วนวิญญาณผู้ร้ายนะฮะก็คือคนที่ลงมาในโลกนี้และไม่เชื่อพระเยซูและไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ใต้พระบัญญัติของพระเจ้าอันนี้คือผู้ร้ายที่มาจากสวรรค์ที่มาบังเกิดนะครับสำหรับเรื่องราวในพระคัมภีร์มอร์มอนนะครับเราจะเห็นว่าแผนที่ชื่อเมืองชื่อกษัตริย์ชื่อเผ่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับที่อยู่ในหนังสือมอร์มอนของเขาเนี่ยจะไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรยืนยันเหรียญเงินเหรียญทองที่เขาใช้กันอาวุธที่เขาใช้แล้วก็โจเซฟนะครับเขียนหนังสือมอร์มอนเนี่ยเขาบอกว่าที่อเมริกาสมัยก่อนที่พระเยซูเสด็จมาเพื่อประกาศตอนนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คัมภีร์มอร์มอนของเขานะครับกล่าวว่ามีแต่แท้ที่จริงไม่มีนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่สมัยเริ่มแรกม้าก็ยังไม่มีและสัตว์อีกหลายชนิดก็ไม่มีพืชผักข้าวอยู่ในอเมริกานะครับหลายชนิดยังไม่มีแต่เขาอ้างว่ามีหมดนี่เป็นสิ่งที่ยืนยันนะครับว่ามอร์มอนเนี่ยเขาสอนเขาเขียนหนังสือไว้แล้วเขาอ้างว่าพระเจ้าเปิดเผยพระเจ้าแปลให้เขาเขียนหนังสือแผ่นทองคำซึ่งเขาอ้างว่าเป็นหนังสือของอับราฮัมที่เขียนเรื่องราวของพระเจ้าไว้แต่แท้ที่จริงแล้วทุกสิ่งที่เขาเขียนนะครับในหนังสือมอร์มอนเนี่ยไม่มีหลักฐานไม่มีพยานไม่มีชื่อเมืองไม่มีชื่อคนไม่มีชื่อเผ่านี้เผ่าโน้นที่เขาเขียนไว้ไม่มีอะไรเลยนะครับแม้แต่ชิ้นเดียวเหรียญเงินเหรียญทองเครื่องใช้อาวุธสัตว์ที่เขาอ้างว่ามีในหนังสือมอร์มอนของเขาที่อยู่ในสมัยก่อนๆอยู่ในประเทศอเมริกามันไม่มีนะครับและนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสูญเสียสมาชิกในแต่ละปีนะครับเขาเสียสมาชิกอย่างมากมายหลายพันหลายหมื่นหลายแสนคนนะฮะที่ออกมาจากกลุ่มมอร์มอนแต่ก็ยังมีคนที่หลงเชื่อเข้าไปร่วมกลุ่มเขาแต่ละปีเพราะว่าเขาขยันมากนะครับในการประกาศข่าวประเสริฐนะฮะและตอนนี้นะครับเขาไปตั้งโบสถ์อยู่ทั่วโลกนะฮะและอ้างตัวเขาใช้พระคัมภีร์ของเรานะครับคือพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่แต่เขาใช้พระคัมภีร์มอร์มอนเป็นหลักนะครับเมื่อคนใดคนหนึ่ง
เข้ามาอยู่ในกลุ่มของมอร์มอนเขาจะใช้พระคัมภีร์แบบปกตินะฮะคือพระคัมภีร์ของที่คริสเตียนใช้แต่เมื่อนานเข้านะครับเขาจะเน้นที่หนังสือมอร์มอนหรือพระคัมภีร์มอร์มอนของเขาและรูปนะครับรูปที่บ้านของกลุ่มมอร์มอนเนี่ยและเขาจะเห็นให้ความสำคัญของโจเซฟสมิธเนี่ยมากกว่าพระเยซูเสียอีกสาเหตุก็เพราะว่าเขาขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้โจเซฟสมิธมาเปิดเผยข่าวดีอยู่ในประเทศอเมริกานี้และพระเยซูนะครับไม่มีความสำคัญเท่ากับโจเซฟสมิธนะฮะถามว่าผมเอามาจากไหนเมื่อก่อนผมเคยเป็นมอร์มอนผมเคยเข้ามอร์มอนในช่วงระยะหนึ่งและผมเคยค้นเคยเรียนรู้เคยแสวงหาเคยขุดค้นนะครับเพราะว่าความเชื่อของเขาเนี่ยมันแปลกมากๆมันไม่เหมือนกับความเชื่อของคริสเตียนเราและถ้าหากว่าพี่น้องสนใจอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ใน YouTube นะครับให้พี่น้องเขียนว่า Mormon Expose คือ Mormon Expose นะครับพี่น้องดูที่จอนะฮะและพี่น้องจะพบว่ามีคนเขียนหลักฐานพยานเต็มไปหมดเลยที่พูดถึงเรื่องการเชื่อผิดของมอร์มอนเพื่อเปิดเผยในสิ่งที่เขาสอนผิดเนี่ยให้ชาวโลกได้รู้และสมาชิกกลุ่มมอร์มอนนะครับเขาหนีออกมาเพราะการช่วยเหลือของพี่น้องที่ทำเป็นหนังสือเขียนหนังสือแล้วก็ลง YouTube ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับเขาพยายามช่วยเหลือสมาชิกกลุ่มเหล่านี้ให้ออกมาและพระเจ้าก็ใช้สิ่งเหล่านี้นะครับให้เกิดผลเขาสูญเสียสมาชิกมากมายแต่น่าเสียดายนะครับที่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนหลงเชื่อเข้าไปร่วมกลุ่มเขาเมื่อพระเยซูกล่าวถึงคุณสมบัติ9ประการของประชากรแห่งราชจักรเสร็จสิ้นลงนะครับในมัทธิวบทที่5ข้อที่13นะครับพระเยซูตรัสต่อไปอีกว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกแต่ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มอีกอย่างไรได้แต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรมีแต่จะทิ้งเสียออกไปข้างนอกสำหรับคนเหยียบย่ำพี่น้องคริสเตียนมากมายไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงเกี่ยวกับมัทธิวบทที่5ข้อที่13นี้นะครับความหมายก็คือพระเยซูตอนนั้นนะฮะพระองค์ตรัสกับสาวกทั้งหลายที่สมัครใจเป็นศิษย์พระเยซูและเดินตามพระเยซูไปทุกหนทุกแห่งและเมื่อพระองค์ทรงกล่าวในข้อนี้นะครับในข้อที่13ว่าท่านทั้งหลายคือพระเยซูพูดถึงสาวกเหล่านั้นและมีผลถึงเราทั้งหลายที่เป็นสาวกในยุคนี้ในทุกยุคทุกสมัยเลยนะฮะท่านทั้งหลายในที่นี้ก็คือผู้ที่เชื่อผู้ที่ติดตามพระเยซูผู้ที่ยอมอาสาสมัครใจเป็นศิษย์เป็นสาวกของพระเยซูนะครับก็คือผู้เชื่อทุกๆคนนะฮะคำว่าเป็นเกลือนะครับท่านทั้งหลายเป็นเกลือในที่นี้นะฮะก็คือผู้ที่ถูกเลือกผู้ที่ได้รับการชำระผู้ที่พระเจ้านะครับนำเข้ามาและทำให้ชีวิตของเขานะครับขาวสะอาดเป็นเกลือคือการได้เป็นผู้เชื่อแล้วได้บังเกิดใหม่แล้วเป็นบุตรพระเจ้าเป็นประชากรของพระเจ้าแล้วซึ่งเวลานั้นนะครับยังไม่มีผลแต่การที่ได้บังเกิดใหม่เป็นเกลืออย่างแท้จริงนะครับก็คือช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและฟื้นคืนพระชนม์3 วันต่อมาการยกโทษบาปก็เกิดขึ้นการประทานชีวิตใหม่ก็ตามมาเขาได้กลายเป็นเกลือแล้วนะครับคำว่าแห่งโลกล่ะคืออะไรท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกก็คือทุกวันนี้นะครับชีวิตมนุษย์คุณสมบัติต่างๆที่สำแดงออกมาผ่านมนุษย์ทุกคนเนี่ยคือเขาสำแดงชีวิตของอาดัมที่ตายแล้วเป็นชีวิตที่มีตัวบาปอยู่ข้างในเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความหยิ่งพยองพองตัวความโกรธความรักโลภกิเลสตัณหาโลภกดหลงทั้งหลายนี่นะครับคือมันแพร่เต็มทั้งโลกไปเลยและทำให้โลกเสื่อมสลายนะครับโลกนี้เสื่อมแล้วภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า corrupt ก็คือเสื่อมสลายถูกลงโทษถูกพิพากษาแล้วนะฮะและถ้าหากว่าไม่มีคริสเตียนที่มีคุณสมบัติของพระเจ้าอย่างแท้จริงสำแดงออกมาเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตที่มีความรักความสว่างความจริงนะฮะความชอบธรรมและความบริสุทธิ์นะครับถ้าหากไม่มีคริสเตียนกลุ่มผู้ชนะที่สำแดงคุณสมบัติของพระเจ้าออกมาโลกนี้ก็จะถูกทำลายไปแล้วแต่เนื่องจากว่ายังมีคริสเตียนเหล่านี้ที่ดำเนินชีวิตอยู่และเป็นเกลือที่มีรสเค็มจริงๆนะครับรสเค็มที่มีคุณสมบัติของพระเจ้า4ประการเนี่ยสำแดงออกมาในแต่ละวันนะครับทำให้พระเจ้าไม่อาจที่จะทำลายล้างโลกนี้ได้พระเยซูตรัสว่านะครับถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วหมายความว่ายังไงแสดงว่าเกลือนี้เมื่อก่อนเนี่ยเคยเค็มอยู่ใช่ไหมเคยมีรสเค็มใช่ไหมครับพระเยซูตรัสว่าแต่ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วหมดรสเค็มในที่นี้หมายความว่ายังไงคือพระเจ้านะครับ
ประทานชีวิตหนึ่งให้เราเป็นชีวิตที่เป็นเกลือที่บริสุทธิ์ขาวสะอาดต่อพระพักพระเจ้าเป็นคนที่ชอบธรรมแล้วสวมชีวิตของพระคริสต์นะฮะเป็นคริสเตียนเป็นผู้ที่ตามพระเยซูนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องของคนที่ไม่เชื่อนะฮะเป็นเรื่องของคริสเตียนและพระเจ้านะครับให้ชีวิตคริสเตียนนี้มีชัยชนะมีรสเค็มมีคุณสมบัติของพระเจ้ามีชีวิตที่สามารถสำแดงพระเจ้าให้โลกเห็นได้มี love light righteousness and holiness love ก็คือรัก light ก็คือความจริงหรือความสว่าง righteousness ก็คือความชอบธรรม holiness ก็คือความบริสุทธิ์นะฮะเป็นคุณสมบัติเป็นกิริยาอาการเป็นมารยาทเป็น character ของพระเจ้านะครับและคำพูดกิริยาอาการต่างๆเนี่ยคือพระเจ้าเป็นคนที่สำแดงทำแทนเราไม่ใช่เราเองนะครับไม่ใช่เราแต่พระเจ้าเนี่ยให้เราเป็นคนที่สุขุมรอบคอบเป็น gentleman มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอาการการพูดจามีลักษณะที่ถ่อมใจถ่อมตนซึ่งชีวิตนี้นะครับที่มีความเค็มรสเค็มที่เป็นคุณสมบัติของพระเจ้าที่สำแดงผ่านเราแต่เนื่องจากว่าคริสเตียนมากมายทุกวันนี้ไม่รู้ว่าพระเจ้าประทานคุณสมบัติเหล่านี้ให้เราอยู่ข้างในนี้แล้วนะครับคือพระเจ้าให้เราเป็นเกลือและให้มีรสเค็มอยู่ข้างในแต่รสเค็มมันหมดก็คือเรานะครับหล่นจากพระคุณตกจากพระคุณนี้เองคือแทนที่เราจะค้นหาว่าชีวิตของเราภายในเราเนี่ยมีใครอยู่มีใครสถิตอยู่ในเราและเป็นผู้ที่จะสำแดงคุณสมบัติกิริยาอาการมารยาทการนั่งเดินไปมาการพูดจาของพระเจ้าผ่านเราแต่เรานะครับกลับพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเราคิดว่าการพูดจาแบบนี้ไม่ดีเราก็เปลี่ยนเราคิดว่าการเดินการนั่งการแต่งกายแบบนี้ไม่เหมาะเราก็เปลี่ยนพยายามเปลี่ยนซึ่งเป็นการเปลี่ยนของตัวเก่าตัวอาดัมให้ดีขึ้นนะครับให้พูดจามีมารยาทมากกว่าเก่ามากกว่าเดิมให้เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงจากการเป็นคนไม่ดีมีกิริยาอาการมารยาทคุณสมบัติไม่ดีให้กลายมาเป็นคนดีทั้งที่ไม่เข้าใจว่าเราเป็นคนดีแล้วเราเป็นคนที่มีรสเค็มแล้วก็คือให้พระเจ้าเนี่ยสำแดงความเค็มออกมาบอกว่าพระเจ้าสำแดงเถิดพระเจ้าคุณสมบัติเป็นของพระองค์ความรักเป็นของพระองค์การอยู่ในความจริงความสว่างเป็นของพระองค์การดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เนี่ยเป็นของพระองค์เป็นการงานเป็นการกระทำกิจของพระองค์ที่อยู่ภายในตัวข้าพระองค์ทำเถิดนะครับนี่คือการไม่หมดรสเค็มแต่การที่หมดรสเค็มก็คือไม่รู้ว่าพระเจ้าอยู่ข้างในเราไม่รู้ว่าพระคริสต์อยู่ในเราไม่รู้ว่าเราเป็นเกลือแล้วเป็นแล้วนะครับในพระคัมภีร์ข้อนี้นะฮะพระเยซูตรัสว่าท่านทั้งหลายเป็นพระองค์ไม่ได้บอกว่าจะเป็นใช่ไหมหรือว่ากำลังจะเป็นหรือจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้เดือนหน้าปีหน้าไม่ครับพระเยซูตรัสว่าท่านทั้งหลายเป็นนะครับเป็นก็คือเราได้เป็นเกลือและเรามีรสเค็มพร้อมอยู่แล้วที่จะให้รสเค็มนี้สำแดงออกมาผ่านตัวเราซึ่งรสเค็มนี้ไม่ใช่ของเราแต่เป็นของพระเจ้านี่คือปัญหาของคริสเตียนครับซึ่งพวกเราไม่รู้ว่าเราเป็นเกลือที่มีรสเค็มแล้วและเรานะครับกลับพยายามผลิตรสเค็มของเราเองซึ่งเป็นรสเค็มของอาดัมมันใช้ไม่ได้นะครับเกลือเป็นคนที่เกิดใหม่เป็นคนที่อยู่ในพระวิญญาณเกิดในพระวิญญาณแต่เรากลับมาใช้รสเค็มของตัวอาดัมเป็นตัวเก่าที่ตายแล้วทำให้เรานะครับหมดรสเค็มของพระเจ้าพระเจ้าไม่สามารถที่จะสำแดงคุณสมบัติคาแรคเตอร์กิริยาอาการของพระเจ้าเนี่ยออกมาได้พระเจ้าจะพูดแทนเราไม่ได้คำพูดที่ถ่อมนอบน้อมสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานอะไรก็ตามนะครับพระเจ้าทำไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนพยายามเปลี่ยนตัวเราเองเปลี่ยนคำพูดเราเองเปลี่ยนกิริยาอาการของเราเองนะฮะนี่คือความหมายของคำว่าหมดรสเค็มนะครับซึ่งพระเจ้าแต่งตั้งชีวิตหนึ่งที่มีเป็นเกลือและมีรสเค็มอยู่แล้วแต่เรานะครับไม่รู้เมื่อเราไม่รู้เราก็คิดว่ายังไม่เค็มยังไม่มีรสเค็มเรายังไม่ดีพอคุณสมบัติก็ไม่ดีการพูดจาก็ไม่ดีเราเปลี่ยนนะฮะคำว่าเราเปลี่ยนเนี่ยคือการเปลี่ยนตัวเดิมตัวเก่าเรียกว่าหล่นจากพระคุณหรือตกจากพระคุณนะครับและพระเยซูตรัสนะครับว่าจะทำให้กลับเค็มอีกอย่างไรได้สาเหตุนะครับก็คือเมื่อเราพยายามทำให้ตัวเองเราเนี่ยมีรสเค็มให้ได้และเราไม่เคยเรียนรู้เราไม่ถ่อมใจไม่แสวงหาว่าจะทำยังไงถึงจะมีรสเค็มของพระเจ้ามีกิริยาอาการของพระเจ้ามีคุณสมบัติของพระเจ้าได้เราไม่แสวงหาและทำให้เราเนี่ยไม่สามารถกลับมามีรสเค็มได้อีกนะฮะและในที่สุดนะครับพระเยซูตรัสว่ามีแต่จะทิ้งเสียออกไปข้างนอกคำนี้นะครับพระเยซูตรัสถึงคำว่าออกไปข้างนอกใช่ไหมและพระเยซูตรัสหลายครั้งใช่ไหมว่าได้เข้าไปข้างในได้เข้าไปข้างในนะครับ
เราจะเห็นนะครับว่าหนังสือมัทธิวเนี่ยพูดถึงคำว่าได้เข้าไปข้างในและถูกโยนออกไปข้างนอกร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอยู่ในที่มืดและใช้หนี้ให้ครบใช่ไหมครับและเราจะเห็นว่าในบทต่อๆไปนะฮะพระเยซูจะตรัสถึงคำว่าอยู่ข้างในเข้าไปข้างในได้เข้าไปข้างในและถูกโยนออกไปข้างนอกบ่อยนะครับแต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรมีแต่จะทิ้งเสียออกไปข้างนอกสำหรับคนเหยียบย่ำการทิ้งเสียออกไปข้างนอกนี้จะมีก็ต่อเมื่อยุคหน้ามาถึงตอนนี้ยังไม่มีข้างในข้างนอกนะครับคือเรากำลังฝึกฝนชีวิตของเราให้พร้อมสำหรับอาณาจักรของพระเยซูที่กำลังจะลงมาจากสวรรค์นะครับมาตั้งอยู่บนโลกนี้และพระองค์จะครอบครองเป็นเวลา1,000 ปีตอนนั้นนะครับจะมีข้างในและข้างนอกนะฮะและพระเยซูตรัสว่ามีแต่จะทิ้งเสียออกไปข้างนอกก็คือเขาไม่มีโอกาสได้เข้าไปข้างในนะครับพี่น้องจำได้นะครับว่ามีคริสเตียนนะครับจำนวนมากมายที่ยังรับใช้อยู่มีผลงานมากมายนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ขับไล่ผีรักษาโรคประกาศข่าวประเสริฐทำงานรับใช้พระองค์ในพระนามของพระองค์ไม่ใช่หรือพระเยซูตรัสว่าเราไม่เคยรู้จักเจ้านะครับสาเหตุก็เพราะว่าเขาเป็นเกลือแต่ไม่มีรสเค็มของพระเจ้าไม่มีคุณสมบัติของพระเจ้าเขาใช้คุณสมบัติของตัวเองรสเค็มของตัวเองซึ่งเป็นรสเค็มที่ตายแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อพระเยซูเสด็จมาเขาจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปข้างในมีแต่จะโยนทิ้งออกไปข้างนอกให้ผู้คนเหยียบย่ำสำหรับคนเหยียบย่ำนะฮะคำว่าคนเหยียบย่ำในที่นี้ก็คือเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าอะไรทั้งนั้นเลยถึงขนาดว่าผู้คนนะครับเหยียบย่ำก็คือดูถูกเหยียดหยามนะฮะชาวโลกที่อยู่นอกอาณาจักรในเวลานั้นนะครับในยุค1,000 ปีเนี่ยยังจะมีชาวโลกที่มีชีวิตอยู่รอดตายจากช่วง7 ปีแห่งความทุกข์ทรมานและเขาจะมีชีวิตอยู่เหมือนเดิมนะครับเมื่อตายไปลูกหลานก็สืบต่อลูกหลานตายไปเหลนก็สืบต่อนะครับจนครบ1,000 ปีนะฮะและผู้คนเหล่านี้นะครับเมื่อมองคริสเตียนที่อยู่ข้างนอกเขาก็ดูถูกเหยียดหยามผู้คนก็จะถามกันนะครับคนที่เกิดใหม่ก็ถามว่าเนี่ยพวกนี้เป็นใครพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็บอกว่าเนี่ยพวกนี้เป็นคริสเตียนเขาเชื่อพระเจ้านะลูกแต่เขาไม่มีปัญญาได้เข้าไปข้างในเพราะว่าเขาเป็นเกลือแต่ไม่มีรสเค็มของพระเจ้าเขาใช้รสเค็มที่ตายแล้วของเขาเองนะครับเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ให้ผู้คนเนี่ยเห็นคุณสมบัติของเขาเห็นความอ่อนโยนนอบน้อมถ่อมตนที่สำแดงอยู่แต่เฉพาะในโบสถ์ส่วนมากใช่ไหมครับแต่ปกติแล้วเนี่ยความเค็มรสเค็มของเขาไม่ค่อยจะสำแดงที่บ้านหรือที่ทำงานอันนี้ผมไม่ได้ตัดสินใครนะครับคือเราดูจากเนื้อผ้าใช่ไหมคือชีวิตคริสเตียนทุกวันนี้นะครับรสเค็มของเราเนี่ยใช้สำแดงแต่เฉพาะในเวลาที่อยู่ต่อหน้าพี่น้องคริสตจักรต่อหน้าพี่น้องคริสเตียนในคริสตจักรนะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่จะเป็นเกลือแล้วแต่เราควรจะรู้วิธีการให้รสเค็มเนี่ยสำแดงออกมาคือคุณสมบัติของพระเจ้า4 ประการนะครับรักความจริงความสว่างความชอบธรรมและความบริสุทธิ์เนี่ยให้ปรากฏออกมาให้โลกเห็นไม่ใช่ใช้คุณสมบัติกิริยาอาการมารยาทการพูดจาของเราเองของตัวเก่านี่นะครับพระเจ้าไม่รักนะฮะพระเจ้าไม่ต้องการให้ใช้แต่พระเจ้าต้องการให้เรานะครับให้พระองค์เป็นผู้สำแดงความเค็มรสเค็มของพระองค์ออกมาผ่านเรานะครับอีกครั้งนะฮะพระเยซูตรัสว่าท่านทั้งหลายนะครับก็คือสาวกคือผู้เชื่อทุกคนผู้ที่ติดตามพระเยซูคือพวกเราทุกคนนะครับเป็นเกลือก็คือเป็นคนที่มีcondition หรือมีสภาพใหม่แล้วนะครับเราได้บังเกิดใหม่เราเป็นเกลือแล้วนะครับแห่งโลกก็คือทุกวันนี้ถ้าหากไม่มีเราคริสเตียนจำนวนหนึ่งนะครับที่มีคุณสมบัติของพระเจ้าที่แท้จริงที่เป็นความเค็มของพระเจ้าเนี่ยสำแดงออกมานะครับโลกนี้นะครับก็จะถูกทำลายไปแล้วนะฮะแต่เนื่องจากว่าขอบพระคุณพระเจ้าที่มีพี่น้องคริสเตียนจำนวนหนึ่งที่เป็นคริสเตียนผู้ชนะที่สำแดงคุณสมบัติของพระเจ้าจริงๆซึ่งไม่ใช่คุณสมบัติของอาดัมเนี่ยออกมาให้โลกเห็นและพระเจ้าได้รับเกียรติและคุณสมบัติของพระเจ้านี่นะครับสามารถค้ำจุนและรักษาโลกนี้ไว้ไม่ให้ถึงขนาดต้องมีการทำลายเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วนะครับก็คือถ้าหากเราไม่รู้ว่าพระเจ้าใส่ความเค็มในเกลือของเรามีรสเค็มแล้วเรียบร้อยพร้อมนะครับเตรียมพร้อมที่จะสำแดงความเค็มกิริยามารยาทอาการคุณสมบัติการพูดจาของพระเจ้าเนี่ยออกมาผ่านเราไม่รู้และเราแสวงหาความเค็มรสเค็มของเราเองซึ่งเป็นตัวเก่าใช้ตัวเก่าและพยายามเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นอันนั้นใช้ไม่ได้ครับเป็นรสเค็มที่ตายแล้วนะฮะและแต่นั้นไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเราไม่สามารถที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ใช้เป็นประโยชน์ให้พระเจ้าไม่ได้มีแต่จะทิ้งเสียออกไปข้างนอกสำหรับคนเหยียบย่ำก็คือผู้ที่ไม่เชื่อนะครับคนที่ไม่เชื่อชาวโลกเนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่ในช่วงยุค1,000 ปี
เขาก็จะดูถูกเหยียดหยามชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนหลายชั่วคนเลยนะฮะบอกว่าเนี่ยนะคริสเตียนอะไรเชื่อพระเจ้ามีพระเยซูแต่ไม่มีปัญญาเข้าไปข้างในนะครับนี่คือการดูถูกเหยียดหยามคือการให้คนเหยียบย่ำเป็นคริสเตียนอะไรเชื่อพระเจ้ามีพระเยซูแต่ไม่มีปัญญาเข้าไปข้างในสำหรับเรื่องการแสวงหาราชอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนไม่ใช่เรื่องของความรอดในวันสุดท้ายนะครับแต่เป็นเรื่องของบำเหน็จรางวัลเป็นเรื่องของการที่พระเจ้า